วัฒโนเนี่ยอาจารย์เพิ่นอยู่วัดสันเมืองประชารามเนาะญาติโยมชาวเหนือคนใดสามารถรับชมรับฟังสามารถติดกันเทศพระอาจารย์ท่านได้นะฮะอีกท่านหนึ่งนี่เป็นนักเทศเรียกว่าตั้งแต่เป็นสามเณรธรรมะทองรุ่นแรกเป็นพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่1วัดโลกโมลีไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะธานานุกรมของปรมาจารย์นักเทศแห่งประเทศไทยคือพระราชธรรมวาทีวันนี้ท่านพระครูปรัชทีนวัตยานสิทธิวาทีวัดโลกโมลีจะมาเรียกว่าเดินทำนองให้ญาติโยมได้สดับกันนะฮะทุกคนทุกท่านนักเทศอีกท่านหนึ่งพระอาจารย์คำสุขพิมมสอนรองผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอัมมรพระท่านองค์นี้อยู่ที่สปป.ลาวนะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับมีอีกท่านหนึ่งนะฮะอันนี้คือพระนันทวัฒน์กิติวรวินยูนะฮะก็คือวัดสิริทรงธรรมจังหวัดขอนแก่นญาติโยมใครเป็นชาวอีสานนะอยากฟังเทศแหล่แบบอีสานต้องฟังพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับวันนี้ฮะมีอีกท่านหนึ่งนะครับพระอาจารย์เสานันทิโยตอนนี้เนี่ยท่านก็อยู่ที่เชียงตุงเป็นนักเทศฝีปากเอกแห่งเมืองเชียงตุงนะมีตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดพระสิงห์หลวงหัวกาดเมืองเชียงตุงนะครับก็ติดกันเทศให้ท่านนะครับและอีกท่านหนึ่งตอนนี้ญาติธรรมคนใดที่เป็นชาวภาคใต้ต้องได้ยินเสียงเรียกว่าเสียงแหล่ของท่านเนี่ยแผดกังวานไพศาลแน่นอนวันนี้ทั้งเทือกเขาบรรทัดตั้งแต่ภาคใต้เนี่ยจะรดภาคเหนือยันเชียงตุงจะต้องได้ยินเสียงท่านเทศและท่านพระประหลัดสุริยะเมธีปิยธรรมโมด็อกเตอร์นะครับดีกรีเป็นปริญญาเอกด้วยนะท่านเจ้าวาดวัดโคกพยอมสุการามจังหวัดสงขลานะญาติโยมถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะต้องติดกันเทศให้ท่านนะครับที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนักเทศเสียงหวานดีกรีปรริญญาธรรม3ประโยคเป็นนักเทศนักบรรยายธรรมะทองด้วยนะฮะตำแหน่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยเลขานุการศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีพระมหาสมเกียรติกิตติทีโรนะญาติโยมเคยฟังกันแล้วหลายท่านก็ได้เรียกว่าสนอเพราะพริ้งกับเสียงของท่านพระเดชพระคุณนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนี่ยอาตมาภาพในนามของผู้ดำเนินรายการขอเช็คนะฮะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับว่าเสียงชัดไหมฮะรับฟังทางวิทยุวัดฝายหิน104.40 เมกะเฮิรตซ์นะครับเสียงเป็นจะได้ผ่องได้ยินชัดเจนก็ครับแล้วก็ไผก็ได้ที่อยู่ที่ภาคเหนือหรือภาคอีสานภาคกลางใต้หรือต่างประเทศที่ใดนะสามารถพิมพ์สาธุให้พระอาจารย์ได้ฟังนะได้เห็นได้ชื่นใจนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะช่วงนี้เรายังพอมีเวลาเดี๋ยวเราจะไปแนะนำดีกว่าแนะนำไม่ใช่แนะนำนักเทศนะฮะแต่เราจะไปแนะนำในเรื่องของเวลาแล้วก็เราจะได้อัญเชิญนิมนต์เรียนเชิญท่านพระมหาวรเชษฐ์ขึ้นมาด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปนิมนต์พระมหาวรเชษฐ์นี่ท่านเป็นลูกหลานชาวเมืองยองนะญาติโยมท่านก็เสียงดีทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ญาติโยมใครที่เกาะหน้าจออยู่ได้ยินแต่เสียงอาตมาไม่เป็นไรอาตมาพยายามจะขึ้นจอให้เต็มเพื่อให้ญาติโยมนั้นได้เห็นว่าเรามีนักเทศคนใดแล้วสามารถช่วยนักเทศให้ไม่คอแห้งคอแหกวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นการเติมน้ำให้ชุ่มคอชุ่มใจแล้วก็เติมน้ำใจให้แก่ชาว International ธรรมะทีม Organization หรือทำเป็นทีมสากลนะครับสมุดปราการนะฮะสมุดปราการชัดเจนเจ้าค่ะอนุโมทนาสาธุนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ผู้ดำเนินรายการนะฮะวันนี้นะครับอาตมาภาพพระไทยอิสระธรรมโมนะเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้นะครับช่วงประมาณ 5 โมงครึ่งประเทศไทยนะครับเราจะเริ่มเทศกันแรกคือการทศพรนำโดยพระอาจารย์บุญสมนะฮะนำโดยพระอาจารย์บุญสมนะฮะเดี๋ยวท่านนี้ท่านจะมาแน่นอนพระอาจารย์บุญสมปุญญวัฒโนเนี่ยท่านก็จะมาเทศกันทศพรนะญาติโยมอยากจะได้อานิสงส์กันทศพรไปรู้ไปดูไปเห็นนะฮะว่าทศพรทะสะแปลว่า10พรก็คือพร10ข้อเนี่ยนะว่าเขาขอพรอะไรอยากจะฟังอยากจะรู้จะต้องไปฟังนะครับเพราะฉะนั้นกันแรกในพระอาจารย์บุญสมจะมาเทศนะฮะก็คือวัดสันเหมืองประชารามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่นะครับกันที่2เนี่ยจะเป็นการช่วงเวลาประมาณขออภัยช่วงเวลาประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเย็นถึง6 โมง 10 นาทีเนี่ยจะมีการอธิบายการหิมพานต์และแนะนำนักเทศให้เทศอีกนะญาติโยม
ไม่รู้ว่าญาติโยมจะฟังทันไหมเอาเป็นว่า5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มไปเลยนะฮะ5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มเราจะเทศน์ทศพรหิมพานต์ชูชกจุลพลมหาพลกุมารมัตสีญาติโยมถ้าอยากจะฟังกันเอกกันทองของพระเวสสันดรชาดกต้องฟังกันมัตสีทีนี้ญาติโยมจะต้องไปฟังมัตสีโดยเสียงแหลกของใครเสียงแหลกของท่านพระครูประหลัดทีนวัตรยานสิทธิวาที20:20เป็นต้นไปนะฮะ2 ทุ่มคืนนี้ได้ฟังเสียงของท่านพระครูประหลัดอย่างแน่นอนนะฮะดีกรีนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงนะฮะรุ่นที่1วัดโลกโมลีนะฮะแล้วก็เป็นธนานุกรมระดับปรมาจารย์การเทศก็คือท่านพระราชธรรมวาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะการมัดซีนะประมาณ20:30เกาะขอบเวทีขอบจอฟังได้เลยนะฮะแล้วก็เราก็ไปเทศกันต่อในการสักกบัพกันฉอกษัตริย์และสุดท้ายช่วงประมาณ4 โมงขออภัย4 ทุ่มถึงประมาณ5 ทุ่มเนี่ยเราก็จะมีการสรุปและขอบคุณอนุโมทนาบุญด้วยทุกกำลังบุญทุกกำลังใจทุกแรงใจแรงเงินแรงเชียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติโยมช่วยกันในวันนี้นะฮะจะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งสิ้นนะฮะหนึ่งแชร์ก็เป็นการถวายกันเทศให้พระอาจารย์ด้วยนะครับเราขอคนละ1แชร์ดีไหมช่วงนี้ขอคนละ1แชร์นะฮะขอคนละ1แชร์นะฮะขอทีมงานเดี๋ยวปิดรูปก่อนเนาะปิดรูปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ญาติโยมมาฟังเสียงแล้วยังเห็นเสียงเป็นแบ็คกราวด์อยู่ข้างหลังอาจจะไม่เห็นหน้าพระอาจารย์ได้ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้เราจะไปนิมนต์ขอกราบรัตนานิมนต์ท่านพระมหาวรเชษฐ์นะฮะมหาวิริโยนะครับเป็นคนที่ไหนอย่างไรวัดอะไรเดี๋ยวท่านญาติโยมทุกคนทุกท่านลองไปฟังเสียงของท่านนะครับท่านจะเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกันกับอาตมานะครับขอเจริญพรขออารัธนานะครับอารัธนานะครับสาธุนมัสการท่านอาจารย์ไทยแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับขอเจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลายซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่เราจะได้ร่วมกันศึกษาวัฒนธรรมประเพณีแต่ละแห่งไปซึ่งอาตมาภาพเองก็พื้นเพเดิมก็เป็นคนยองโดยตรงนะเป็นคนยองโดยตรงก็เราตอนนี้ก็อยู่ที่ลำพูนนะครับอยู่ลำพูนก็ได้มาศึกษาเรียนที่ลำพูนนะนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมกับครูบาอาจารย์ก็ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเองมากๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ก็มีลูกหลานจากเมืองยอมาด้วยซึ่งอาจารย์คือจะขอแนะนำก่อนเนาะแนะนำอาจารย์บุญโสมเมื่อกี้อาจารย์บุญโสมก็คือท่านเนี่ยบวชตั้งแต่เป็นเนนน้อยอาจารย์ไทยบวชตั้งแต่เป็นเนนน้อยมาแล้วก็ตอนที่ท่านอยู่เมืองยอค่อนข้างจะมีชื่อเสียงพอสมควรคือในเมืองยอนี่จะถือว่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนบุญตนบุญหรือว่าเป็นคนที่บำเพ็ญบารมีตั้งแต่เล็กๆครับอาจารย์แล้วก็มีการที่ความเคารพนับถือและความเชื่อถือความศรัทธาในตัวท่านในเมืองยอนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับคือถือว่าสุดยอดครับอาจารย์แล้วก็ท่านก็ได้ปลีกตัวมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มาที่เชียงใหม่ของเราครับอาจารย์ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็อยู่ที่แม่ริมเนาะอาจารย์เนาะเมื่อกี้ตามที่ข้อมูลอยู่ที่แม่ริมแต่ท่านก็ได้คือนิมนต์ท่านมาเทศแบบทำนองแบบยองๆไปเลยนะครับคือเพราะเราต้องการทราบต้องการรู้ว่าอย่างเมืองยองเชียงตุงลาวไทยลาวภาคแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเอาทำนองมาเทศให้พี่น้องญาติโยมทั้งหลายที่รับฟังอยู่นี่ฟังดูเนาะซึ่งก็ตอนนี้ท่านก็เข้ามาแล้วนะท่านก็เข้ามาแล้วแต่ว่ารอสักครั้งนึงซึ่งที่จริงแล้วเรื่องการเทศมหาชาติในพระอาจารย์ไทยมันค่อนข้างที่จะมีถือว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเชื่อถือว่าถ้าสมมติว่าฟังต้องฟังให้จบนะฟังตั้งแต่เช้าจนเย็นหรือจนเที่ยงคืนนั่นนะฮะถึงจะได้อานิสงส์มากดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ก็ต้องถ้ามีศรัทธาวิริยะแรงกล้ามากก็ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ทัศพรนะจะได้อานิสงส์มากซึ่งพร10ประการนั้นที่อาจารย์ไทยพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็ญาติโยมทั้งหลายคงจะรู้ข้อมูลบ้างแล้วนะพระอาจารย์ไทยนะครับอาจารย์ไทยพอจะให้ข้อมูลญาติโยมได้ไหมพร10ประการถ้าให้เดี๋ยวถ้าให้หมดเนี่ยเดี๋ยวโยมจะฟังกันไม่จบนะฮะเพราะฉะนั้นโยมไปฟังเนาะทศพร10ประการที่ขอจากพระอินทร์ขออะไรไปบ้างไม่แบบญาติโยมคงจะขอไงท่านมหาครับญาติโยมคงจะขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้นั่นให้นี่เดี๋ยวไปฟังก่อนว่าเขาจะขอนะเขาขอแบบโยมหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้ว่าโยม สาธุสา โย ธุ มเกษินีโยมกรพัฒน์โยมส้มปล่อยนะขออย่างไรนะ ขอแบบทศพรหรือเปล่า10 ข้อหรือเปล่าเนาะ นะ นะครับ ร่วมกัน แล้วที ส่ง นี้ผม กำ ข ลั อง ย้อน ใจ ที่พระอาจารย์ไทยหนึ่งเรื่องที่จริงแล้วมีความเป็นมาเป็นไปพอสมควรนะเรื่องมหาชาตินี้ประวัติการเทศมหาชาติเนี่ยมีหลักฐานปรากฏไว้สมัยสุโขทัยนะพระอาจารย์ โอ้ มา ครับ ใครสุโขทัยคือซึ่งจากศิลาจารึกด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งว่าท่านจารึกไว้ในจารึกสุโขทัยภาคที่1หลักที่14นะครับอันนี้คือมันหายไปช่วงหนึ่งครับอาจารย์หายไปช่วงหนึ่งแล้วทีนี้ก็มีมันก็เริ่มต้นจากสุโขทัยของเราเนี่ยได้จารึกแล้วก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นคือท่านจะจารเป็นทำนองหลวงนะพระอาจารย์เป็นทำนองหลวงครับแล้วก็ทีนี้ก็คือมีการจารมีการเผยแพร่มีการสืบทอดมีการถ่ายทอดมาซึ่งก็ในล้านนาของเราเองก็เพราะว่ามาปรากฏมาค้นคว้าเจอทีนึงคือล้านนาของเรานี่เจออยู่150สำนวนนะครับแรกๆมีแค่สำนวนเล็กๆน้อยๆไม่น้อยนะครับ ครับแต่ทีนี้พอได้รับความนิยมมากขึ้นก็มีการจารมีการถ่ายทอดมีการสืบสานประเพณีมาจนกระทั่งปัจจุบันครับอาจารย์ไทยครับ ครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ญาติโยมมากท่านที่เข้ามาตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะกินข้าวกินปลาก็เปิดโทรศัพท์เปิดจอทิ้งเอาไว้นะฮะญาติโยมที่สำคัญเสียบแบตที่ชาร์จเอาไว้ด้วยเพราะว่าแบตจะหมดแน่นอนนะครับเราจะเทศตั้งแต่ 5:30 น. นะฮะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราญาติโยมจะได้พบกับนักเทศนะครับไปถึง 5 ทุ่มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอญาติโยมว่าอย่าเพิ่งไปไหนแล้วที่สำคัญไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรไม่สะดวกโอนไม่เป็นไรแต่ขอกดไลค์และกดแชร์สักคนละ10 แชร์เพื่อถวายเป็นกำลังใจให้แก่ท่านผู้ดูท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกช่องทางในวันนี้นะครับส่วนเจ้า FM วัดฝายหินนะครับถ้าว่าวันนี้บ่แน่ใจวันนี้บ่แล้วใจอยากจะปะนักเตะนะสามารถมาพอนักเตะได้เลยนะครับที่รายการนะสามารถกดไปเลยกดไปติทำเป็นทีมแล้วก็เซิร์ชพอดูนะครับแล้วก็จะพบกับนักเทศมากมายเลยนะครับถ้าบางคนอยากจะฟังแต่เสียงเนี่ยรู้สึกว่าไม่แล้วใจต้องฟังแล้วให้เห็นรูปด้วยนะฮะอาจารย์นะฮะก็จะได้แบบแช่มชื่นใจชุบชูใจแล้วก็สนุกเรียกว่าแซ่บในรถพระธรรมนะครับช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่เราจะไปแนะนำนักเทศแล้วก็ท่านจะขึ้นมาเทศนะฮะขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์บุญสมเตรียมตัวเรื่องด้านเทคนิคฮะด้านภาพด้านเสียงเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะอาราธนานิมนต์ท่านขึ้นมาเทศนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านพระมหาวรเชษฐ์ครับก็ที่จริงแล้วก็เวลาใกล้เข้ามาแล้วอาจารย์ถ้าสมมุติว่าอาจารย์บุญสมพร้อมสัญญาณเสียงระบบเสียงพร้อมทุกอย่างก็คงจะได้เวลาครับเพราะว่า1ครับเผื่อเวลาไว้ด้วยนะพระอาจารย์ไทยนะเผื่อเวลาที่จะนั่นด้วยเพราะว่าถ้ากินเวลาไปก่อนเราจะต้องคงอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะเกิดครับทีนี้ท่านบุญสมพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วก็นิมนต์นะครับขอนิมนต์ท่านบุญสมเลยเนาะอย่างนั้นก็ขอรัตนานิมนต์นะฮะพระบุญสมนะฮะก็คือเป็นนักเทศกันทศพรญาติโยมกันแรกเลยของมหาชาติเวสสันดรวันนี้เราเทศกันนะฮะเวสสันดรชาดก4 ภาค 3 ชาติเพราะฉะนั้นกันแรกคือทศพรนำโดยพระอาจารย์บุญสมปุญญวัฒโนถูกต้องไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นท่านจำมาเทศให้ฟังนะขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดกันเทศให้ท่านตามกำลังสมควรเนาะแล้วก็แชร์ไปให้เต็มที่แชร์ให้ทุกคนได้ฟังคนที่อยู่ที่ไหนถ้าเขามีอินเทอร์เน็ตเขามีโทรศัพท์เขาจะได้ฟังนะครับวันนี้ขอถวายความเคารพนะครับท่านพระอาจารย์บุญสมนะครับถวายความเคารพกับพระอาจารย์บุญสมครับนมัสการครับได้ยินไหมครับโอเคได้ยินชัดเจนครับได้ยินชัดเจนครับเอาญาติโยมวันนี้คอมอยู่ไกลไม่ค่อยได้ยินเสียงพระอาจารย์เลยครับผมเพราะฉะนั้นญาติโยมอยากจะเทสเสียงพระอาจารย์นิดหนึ่งกดสาธุมารัวๆเลยนะว่าเป็นอย่างไรนะครับได้ยินเสียงพระอาจารย์บุญสมชัดเจนนะฮะญาติโยมท่านพระอาจารย์ลองเทสนิดหนึ่งนะครับสาธุพระอาจารย์เริ่มเลยใช่ไหมครับอาจารย์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะญาติโยมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะแบบสดๆอย่างนี้พร้อมกันทุกช่องทางทั้ง8ช่องทางบน Facebook บนYouTube แล้วก็บน FM
วัดฝายหินด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขออาราธนานิมนต์นะฮะท่านพระอาจารย์บุญสมได้เทศเลยนะครับกับอาราธนาครับขออนุญาตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นเก้าหมู่อรหันตาเจ้าก็อาศัยซึ่งเมืองตีนั้นแล้วตนแก้วอยู่สำราญในป่ามีกาตะวันก็มีแล้วยามนั้นยังมีพญาตนหนึ่งอยู่ที่ไกลเบาไกลก็ใจของปากมาถวายแก่พญาปันทุมาติราชชื่อว่าแก่นจันแดงหอมขนาดกับตั้งดอกไม้อาจคำแดงสนว่าพญาปันทุต้นนั้นใสก็บังเกิดได้ลูกหญิงสองสาวมีลักษณะงามขาวยอดเยี่ยมเสมอดังผู้จาราหาพระจิตเตรียมรูปเทวดาก็มีแล้วราชาตัดตัวส่วนว่าพญาตนพ่อนั้นก็หือแกนจันแดงหือแก่นางผู้ปีหือดอกไม้กี่คำแดงแก่นางผู้น้องหันแล้วโอโพสุอันว่านางตั้งสองปีน้องอยู่ในห้องต้องตีนอนจากกำวอนข้าคอยวาราตั้งสองบอกคนจักยองพระดับตุนโดยของหอมและดอกไม้ราตั้งสองจงเอาไปไว้บูชาแก่พระแก่นไทยสัพพัญญูเตอว่าอันแล้วนางตั้งสองก็แต่งแล้วก็ใส่ข้าวแก้วนำไปนางตั้งสองก็มีใจใสศรัทธาลำเลิศก็นบไหวพระเจ้าตนพระเสด็จบูจาก็ได้รายพายังสุกันธาเกียนจันแดงหอมรสเราก็กุมคาบไหวพระเจ้าแล้วก็ตั้งกรรมพัฒนาว่าพันเตขาแดสัพพัญโยตนพระเสดโดยเตจาพลบุญข้าน้อยได้หือแก้มจันแดงงานลำเลิศนิปินตานขอจงหือข้าได้ปินแม่แห่งสัพพัญโยตัญญานเสมอดังเจ้ากูตนพระเสดอันจังเกิดมาเป็นพาไปนานิเตดีว่าอันแล้วภากินีปันนาปันดังนางผู้น้องก็ได้บูชาพระเจ้าเวปัสสีตุนอยู่ห้องวิหารนางก็นามาสักการข้าไว้จ้าใจตั้งกรรมพัฒนาว่าโดยเตจาพลบุญอันข้าได้โนบข้าไว้บูชาโดยดอกไม้เครื่องพาดำองค์นี้ขอยาคือข้าได้ตรงถอยจากจงหือมาพาดับต้นแห่งขาดตุงจัดจติมีจัดนี้ปิ้นเก่าทับต่อเต้าขาได้ถึงมักกะพละเลิศแล้วข
ขอข้าขอหือข้าได้ไว้นาเข้าสู่วิ่งเกี่ยวยอดนิพพานแด่เตือว่าอันก็มีแล้วตีนันสัทธาอันว่าสัพพัญญูตัญญานตนผ่านเพียวตนเกี่ยวจริงอนุโมทนาทานกำโดยสององค์คานน้อยนาดว่าเอวังหนตุสัมปติสามิสามิตังตุมหากังโดรานังตั้งสองปีน้องอันติดของโดยสูงในจันฟ้าและนิพพานจงมาบูชานามสการกุภาตถากตนมไว้ จ้าใจพัฒนาเอาก็จงสมเด็จที่แก่นั่งตั้งสองเตอว่าอันก็มีแล้วสาส่วนว่านางตั้งสองปีน้องกันว่าตายจากห้องเมืองกุลก็ได้เอาตนมือเกิดในจันฟ้าเลิศตีพระเสดได้สวยสูงในแหลงลาคงบุญ กันว่าตายจากตีนั้นก็ได้เอาตนมาเกิดในเมืองกุลใจก็บ่ได้เกิดตีไรสักทีคือว่าอบายภูมิตั้งจัดบนแก้วหากรักษาเอกนาวติกัปปาทับต่อเต้าเสียงแห่ง90กับก็มีแล้วกานิทาปันนาปันดังนางผู้น้องกุศลานาบุญอันกี่เตรียมตุนเตียนยอมได้มาเกิดเมืองคนและเป็นเทวดาอยู่ใจในเมื่อเสียง90กำลำไปแล้วก็ได้มาเป็นแม่ออกเกี่ยวแห่งพาตัทธากตาพากลได้ชื่อว่าสีมหามายาตนพระเสดบัดนี้นางก็ได้เปลี่ยนชาติเกิดเป็นใจบัดนี้แลภากินีปันดังนางผู้น้องตนเตียวห้องสงสารนางนงคานตนลำเลิศก็ได้เกิดมาเป็นลูกหญิงสาวพญาตนหนึ่งชื่อว่ากิงกีสราจาก็ได้มาพบศาสนาแห่งพระพุทธเจ้ากัสสปะพากลได้ชื่อว่าอุตราจันตานุ่มเนามีองค์งามจืนจ้อยผิวคำก็มีแล้ว ในเมื่อนางมีอายุได้16 ขวบเขานางก็ได้ไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วนั่งกายฟังธรรมยามนั้นกุศลานาบุญกำนำรอดนางเกี่ยวก็ได้ถึงยอดโสดาไปล้นก็ได้ถึงสกิตากาและอนาคาล้นได้ถึงอรหันตามกาภาลตนพระเสดแล้วก็ได้เอาตนเข้าสู่วิ่งแก้วยอดอมตะมหานิรพานก็มีแล้ว กิงกีสราจาอันว่าพญานันใสก็บังเกิดได้ลูกหญิง7 สาวมีรูปลักษณะปึงเป้าขาวงามมงอาจผู้หนึ่งชื่อว่าสามณีจัดแก้วราชกัญญาผู้หนึ่งชื่อว่าสมณโกตมีงามหนุ่มน้อย ผู้หนึ่งชื่อว่าภิกขุณี
ภิกขุณีงามงามจื่นจ้อยโสภาผู้หนึ่งชื่อว่าธรรมราชาธิดาน้อยนาถผู้หนึ่งชื่อว่าสุธรรมางามล้นจาดกัลยาผู้หนึ่งชื่อว่าสังฆทาสีงามดังเตียมสียอดเยี่ยมสุวรรณาก็มีแล้ว นางตั้งหลายฝูงนั้นก็ได้เกิดมาปมศาสนาพระเจ้าโกตมาแห่งเรานี้ใสผู้หนึ่งชื่อว่านางหนุ่มน้อยเขมาผู้หนึ่งชื่อว่าอุปราวันนางามสะอาดผู้หนึ่งชื่อว่าปฏิกาลาน้อยนาดผิวใสผู้หนึ่งชื่อว่าโกตมีใจอ่อนอ่อนผู้หนึ่งชื่อว่านางธรรมตีงามหนุ่มน้อยใจบ้านผู้หนึ่งชื่อว่าสีวิสาขางามเจียงคานหนุ่มนอผู้หนึ่งชื่อว่าสีมหามายาคือเป็นแม่พระเจ้าแห่งเราบัดนี้แล ส่วนว่านางผู้ปีอันใดเหือแกนจันแดงเป็นตันมือก่อนนางก็เบาหอนจักได้ตุงตองในจตุราอบายกันว่านางตายจากเมืองคนก็ได้เอาตนเมื่อเกิดเมืองฟ้าใจใจก็ได้เป็นนากามาเหสีเทวีแห่งพญาอินทราธิราชพาคนใดชื่อว่านางน้อยนาถสุดธรรมานางก็ตั้งอยู่ในตาว่าติงสามึนนานนักแล้วนางแก้วก็จักได้ลงมาเกิดเมืองกุลกันว่าพญาอินทร์ตนบุญรู้แจ้งแล้วก็จริงโจทย์ก็จริงจักจนนางเกี่ยวไปสู่อุญญาณเจ้าก็เหินนางสีนุ่งคานอยู่ในกูแก้วอาสนะดีส่วนว่าตนพญาอินทราธิราชนั่งอยู่ไกลก็กล่าวเป็นกาถาว่าพติดูลานางเทวีเฮยน้องรักปีอันปีอันเป็นตีรังของในใจบ้านนางจงถือเอาก่อนสิมภาการในสำนักกูปีแล้วนางแก้วจงลงไปสู่เมืองกุลกุนเตอว่าอันก็มีแลตุนแก้วก็จึงกล่าวกาถาว่าพุสติวราวนาเพติราสุสตาวเรทัพยาจารุภุปังกิยังตุมหังนามาโสปิยันติโดรานังยังวารังอันวาปอนอันใดแลปินติตามใจนางมังเลิกจงถือเอาก่อนสิภาการในสำนักแห่งเรานี้แล้วนางแก้วจึงลงไปเกิดเมืองกุนกุนเตอสาพุสติอันว่านางพุสดีก็บ่อาจจักรู้ยังตนอันจักตายก้อยกาดจากตาว่าติงสานางก็กล่าวเป็นกาถาว่าเทวราชานาโมเตทุกิงปาปังกตังนายารัมมาจาเวสิมังทนาวาโตวาทารณีรุนหันติ ข้าแด่มหาราชาเจ้าตนเปิงเก่าจอมขวัญยังโตสังอันว่าโตดอันใดและมีแก่ข้าจังเหือกาจากฟ้าสุลงไปสู่จุมพูไต
พำปิ้นดังไม่รังไรด่านดาวอันลมปันเหือลมเตาสำเนือดินนั่นจาตีนั้นพญาอินรู้แล้วอันนางอยู่ธรรมาตุนเกี่ยวก็สัตว์กว่าท้าวานาเจวะเมกตังปะปังนาจะเมตัวมาสีอภิยาปุญญัญจติปะเลกินังเยนาเตนาวตามิหังสันติเกมารนังตุมหังวินาภาโวภาเวสติปฏิกันหติเมตตาสวะเรอันวานังอันดูรานังตดอันใดก็บ่มีแก่เจ้านางก็บ่ได้กระทำกรรมอันบุญเศร้าแก่กูปีสักอันนางก็เป็นคุณนางก็บ่เป็นคุณจังกูปีสักญาติเต่าว่าอายุของนางหาก้อยกาดเสียงเสียแล้วนางเกี่ยวก็จักได้พากูปีแล้วตายไปปอนอันใดและปินอันพึงใจแก่นางแล้วขอเหือน้องเกี่ยวแก่นไทยเจ้ารักปีน้องจึงคือเอาอย่างปอนอันดีอันนั้นคือมันแล้วนางแก้วจงลงไปเกิดเมืองกุนปุนเตอว่าอันแล้วนางแก้วได้ยินคำอันนั้นก็รู้ว่าตนจะตายนางก็มีตนนั้นสายและอันสันและสายว่าวาดน้ำตาหยาดไหลตกนางจึงยอมมือคาบไว้ขอแต่ไต่ขอพ้นว่าวรเมอาตุสกัมปาหุตานามิสาราจาสปะสภาปันติตัทธาอัสนิเกหิเนเทวะคาเดมหาราชาเป็นเจ้าตุนเปิงเก่าเกสีหาตังอันว่าความสะสดีจงมีแก่พระราชาเจ้าเตออะหังอันว่าข้าก็จักกุมนาคาขอป้อนงาม10 สิ่งเอาไว้เป็นเกี่ยวยิ่งเต็มใจจงเหือข้าอยู่ในพระศาสตร์ในเวงสีวิราชใหญ่กว้างข้าได้เป็นเจ้าจ้างงางอนเป็นนครหลวงลมฟ้าข้าศึกสัมยามีเป็นราชาเทวีตนจอบพระกอบโดยสินธรรมแดเตอบัดธรรมังวรังเป็นบอนดีบทเก่าข้าก็ขอซึ่งตุนยอดเจ้าอินตานี่แลกาสาวข้าแด่มหาราชาเจ้าตุนเปิงเก่าเกษานิลาติตานิลานิตาขอเหือข้ามีตาเขียวงามเสมอดีเป็นดังตาลูกเนื้อปุ่นไฟวิงวอนเหือมีตาใสจนงอนดังเกี่ยวงามเลิศแล้วจึงคานตาเขียวบันยามีหมอกแหลงแจงตุงศอกหันไกแดเตอตุติยังวรังเป็นพ้นดีทวนสองยิ่งย่อยข้าน้อยจริงขอเอานี่แหละสากัสสะข้าแด่มหาราชาเจ้าตุนผาเงาของสวรรค์นิลาภามุงขอเหือมีเขียวพันงามใสสวงกิ้วก้อมกองกลมงามปินตีรังยิ่งใจรามลมฟ้าข
ขาเป็นหนาใสยังใสลิมปากแดงวิเศษคิ้วก้อมเฟดใสงามอันนี้เป็นป้อนดีทนสามสิ่งข้าน้อยจึงขอเอานี่แหละ ผู้สติผู้สติผู้สติติว่าขอจงให้ข้ามีชื่อว่าผู้สดีดังเก่าชื่ออื่นชื่ออันอื่นเราข้าบ่ปึงใจขอให้ชื่อผู้สดีใสจืนจ้อยขอซึ่งพายอดสอยคุณนาแดเติบ จตุทังวรังเป็นป้อนดีทวนสีเหือรู้ตีมึงคนแดเตอวาสตุข้าแดมหาราชาเป็นเจ้าตุนเปิงเก่าจอมกวันวราปุตตุขอจงเหือมีลูกใจผู้พัสเสดแก่ข้า ในแหลงลาเมืองคนเป็นดังต้นพระเสดบังเกิดโดยปัญญาสัดดาทานังตะตัวเตียนยอมมังเหือตานโยใจใจเป็นดังสัพโพเลสนอไตปุทางคุณก็มีแล ปัญจโมวโรเป็นป้อนดีทนหาขอเหือรู้ตีในเลียงลาเมืองคนแดเตอปุรินตะโตข้าแดมหาราชาเจ้าตุนเปิงเก่าบุญโหอาลุนลาตะโตยาเหือมีต้องอันใหญ่ แม่นมีกำพร้าก็อย่าใดต้องไกลสักอันขออย่าเหือมีผิวเลืองลากขอเหือมีต้องอันเก่งลาบเสมอดีสัทธาโมวโรเป็นป้อนดีทนหงนี้เราข้าน้อยจริงขอซึ่งพระเจ้ายอดพระเจ้าฟ้ายอดอินตานี่แล เทวานามินโตข้าเดมหาราชาเจ้าตุนเปิงเก่ายอดผมดำอาลัมปะทนานิโตยาเหือข้ามีนุ่มอัญญานยอนเต้าเหือมีเต้านมอ่อนดูดีเกิดมาในกลางอกแห่งข้า แม่นมีลุงทนหาทนหงก็อย่าเหิดนมยานแดเตอสัตมโมวโรเป็นป้อนดีทนเจนดียิ่งย่อยข้าน้อยหาขอเอานี่แลเทวราชาข้าได้มหาราชาเป็นเจ้าตุนพาเงาคงสวรรค์กิสาอันว่าผมแห่งขาก็อย่าเหืองอกถึงเท่าอย่าเหืองอกสิวหูแดเตอเตคากิสาอันขอเหือมีผมดำยาวย่อนผมเริ่มอ่อนเขียวดำเป็นป้อนดีทนแปดขอแกดไว้กับตุนแดเตอสวีอันหนึ่งจงเหือมีผิวหนังดีขาวปอดใสงามติงเต่าตีกำเสายาเหือมีไหนขอเหือมีผิวใสเป็นดังคำแดงและเกี่ยวงามเลิศแล้วต่อตา หาปุกลาจันเพกเต็มบ่ใดไต่ลมฟ้ายอมลือซานาวาโมวาโรเป็นป้อนดีทนเก่าข้าขอซึ่งพระเจ้าคงบุญนี่แลป
ปัญจโนอันหนึ่งขอข้าได้ปล่อยพวงคนนั้นถูกขอกกังกาแล้วจงเจิญตามใจเลิงถึงสุขพ้นจากตุงแก่สัตตโลกลมฟ้าแม่นว่าตันจังข้าก็ได้พ้นต่างตายเมตตาข้าอภัยโพดได้พ้นจากโทษตั้งมูลแด่เตอตาสมโมวโรเป็นป้นดีทน10 สิ่งข้าน้อยจริงขอเอานี่แลสกุอันว่าพญาอินตาเจ้าฟ้าก็ไว้หน้าตอบเทวีว่าตาสัมโมวโรอันว่าปอนดีสิมเยิงไว้เป็นเครื่องสงสารก็จงสมดิษฐิแก่นางวงคานน้อยนาดอันจังได้ก้อยกาดจากลงไปแด่เตอว่าอันก็มีแล้วตามทังปะกาสินโตสัทธาอาหาสัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนนำสัตตาลงเข้าสู่นิรปานก็เตสนาว่าอิตังวะตวานามาคาวาเทวราชาสัสสุจัมปาติอนุโมเตทวาวาโสดังนี้ภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายอันว่าพญาอินทร์ตนเป็นเจ้าแก่เทวดาตั้งหลายมาขาวาตนใดขาวาดเป็นตันสุจาปฏิตนเป็นโพนังสุจาดาอสุรากัญญาเลิศแล้วก็ปนแก้ว10 ประการแก่นางเทวีก็อนุโมทนาจมจืนยินดีเบาแล้วก็ทรงนางแก้วลงไปสะพอซึ่งนางมัตตราชอันเป็นราชาเทวีอยู่ในห้องพระศาสปุรีนางเมืองมัตตราชก็โกนสนุกจมจืนเริงราชไปป่าอาจลงไปจ้างปังปายมีมากเกี่ยวเว้นหากหลายสันก่อกองกันหลายหลากเข้าเปิดกันถ้าหากมีหลายเงินคำหาเบาไรมีไว้อยู่ตุงภาการในสันทานวิ่งมัตตราชนางก็ได้ไปสู่พระสัตเกี่ยวเมืองคนนางก็ตั้งปฏิสนกำเนิดเขาเกิดในต้องนางแก้วโดยสวสดีอันเป็นอากามเหสีอันเป็นอากามเหสีราชาเทวีแห่งพญามัตตราชมียศอาจลือซาก็มีโดยภาการดังเก่ามานี่แลตัสสะวารานิธิตังกิยาสังวนานาวิเศษจาห้องเหตุสัพมนอันพาดำไปโดยคาถาตั้งหลายว่าใด19คาถาก็สาเด่นโบละมนกาละโกนเต่านิก่อนแลการทศพรจบไปเนาะสาธารณชนทั้งหลายคืออาจารย์บุญสมเนาะอาจารย์บุญสมนี่ก็มาจากเมืองยองนะจากเมืองยองก็ได้เทศนาธรรมแบบทำนองของพี่น้องเตยองเมืองยองคืออยู่รัชฉานที่ตะวันออกทางภาคเหนือของเมืองพม่าดังนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าวันนี้เราได้ฟังก็ได้รับฟังได้รับความเมตตาจากท่านนะก็มาแสดงมาโปรดเมตตาธรรมในการนำการทศพรมา
แสดงให้พวกเราได้ฟังก็ซึ่งเป็นทำนองที่ไพเราะที่เราก็ได้ฟังอีกทำนองหนึ่งที่เรายังไม่เคยได้ฟังมาซึ่งโดยปกติเราก็จะฟังแบบบ้านเราเนาะดังนั้นก็วันนี้ก็ได้แสดงจบไปใช้เวลาประมาณดีมากครับ30นาทีพอดีเป๊ะเลยนะฮะซึ่งก็ในทางทีมงานก็ตกลงกันว่าแต่ละกันต้องใช้เวลา30นาทีนะเพราะว่าวันนี้เราจะเริ่มเปิดเริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาไปถึง5 ทุ่มนู่นนะฮะญาติโยมทั้งหลายดังนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายก็โปรดติดตามนะให้ติดตามตั้งแต่17 นาฬิกาไปเนาะดังนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์บุญสมด้วยเนาะซึ่งท่านตอนนี้ก็ท่านก็ได้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราก็นั่นก็ถือว่าเราได้รับเมตตาจากท่านแล้วก็โอกาสต่อไปนะโอกาสต่อไปก็คงจะได้ถึงการที่2นะครับท่านพระอาจารย์ครับแล้วก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ได้พักผ่อนสบายเลยพระอาจารย์นะครับเนาะก็แต่ถ้าเราได้ฟังไปแล้วก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ของพวกเราทั้งหลายนะครับเนาะแล้วก็อาจารย์ก็ถือว่าเราได้ใช้เวลาไปพอสมควรนะดังนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับยังไงบ้างพอฟังออกไหมฟังพอเข้าใจไหมนะครับลองกดไลค์กดแชร์มาดูเนาะลองพิมพ์มาดูนะตอนนี้ก็อาจารย์พิรพัฒน์เข้ามาแล้วครับคือต่อไปอาจารย์พิรพัฒน์ก็จะมาต่อกันต่อไปซึ่งอาจารย์พิรพัฒน์ก็จะมาพูดถึงเรื่องทำกันต่อไปว่ามีความเป็นมาอย่างไรอย่างก็ที่นี่ก็ขอนิมนต์อาจารย์พิรพัฒน์ด้วยเนาะนะครับซึ่งก็นิมนต์พระอาจารย์พิรพัฒน์ครับผมซึ่งก็ตอนนี้ท่านก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนมัสการพระอาจารย์ครับนะครับเนาะครับถวายคำเคารพครับแล้วครับอาจารย์ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวครับผมนิมนต์อาจารย์ต่อเลยครับไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าครับชัดเจนอาจารย์ชัดเจนโอเคชัดเจนครับญาติโยมได้ไม่ทราบว่าทางบ้านได้ยินชัดเจนไหมเสียงอาจารย์ของอาจารย์พีรพัฒน์ครับถ้าไม่ชัดเจนก็ลองส่งข้อความมาเนาะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะเพื่อจะได้ปรับนะครับรอสักครู่เนาะญาติโยมทั้งหลายที่รับฟังอยู่ก็ตอนนี้กำลังเช็คระบบนะครับระบบในการสัญญาณเสียงของเรานะครับเพื่อจะให้มันดีที่สุดนะครับอันนั้นรอสักครู่หนึ่งนะกับเมื่อกี้นี่ก็คือเราได้ฟังทำกันแรกไปคือทศพรก็มีนางพุทธดีนี้ไปขอพรจากพระอินทร์10ประการเนาะ10ประการก็มีอะไรบ้างเนาะ1ขอให้พระนางได้ประดับในปราสาทพระเจ้าศิริราชข้อที่2พรข้อที่2คือขอให้ดวงพระเนตรทั้ง2นี่มีสีดำตลอดประดุจดังตาเนื้อทรายเนาะเนื้อทรายพรข้อที่3คือขอให้พระขนงเขียวตลอดนะครับอย่างเช่นสร้อยคอนกยงข้อที่3คือขอให้มีนามพุทธดีแล้วข้อที่5ขอให้มีพระรถทรงเกียรติที่ยิ่งกว่ากษัตริย์ทั้งหลายนะแล้วก็มีพระราชทานในการกุศลคือในขอให้ได้ทำความดีข้อ6ขออย่าให้พระคันปรากฏดุจดังสตรีสามัญนะข้อ7ขออย่าให้พระถันทั้งคู่ดำในเวลาทรงครรภ์นะหรือเมื่อประสูติพระโอรสเรียบร้อยแล้วข้อที่8ขอให้พระเกศดำคือมันเรียกเกศาเนาะผมของเราเนี่ยดำเป็นมันดุจปีกแมลงครอบทองข้อที่9ให้มีพระชวิวันคือผิวเนาะละเอียดดังทองคำธรรมชาติแล้วก็ข้อสุดท้ายคือข้อสุดท้ายคือข้อที่10ขอให้ทรงมีอำนาจปล่อยนักโทษประหารชีวิตให้พ้นโทษไปนะฮะอาจารย์ครับซึ่งก็เป็นเป็นพร10ประการที่นางพุทธดีไปทูลขอพระจากพระอินทร์เนาะพระอาจารย์ครับนี่ก็คือกันแรกเลยนะต่อทศพรครับผมก็หลังจากที่ท่านบุญสมเนาะได้เทศไปก็คือเป็นการทศพรเนาะเป็นทำนองทางเมืองยองนะทุกท่านญาติโยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายเนาะต่อไปก็คือหลังจากที่พระอาจารย์มหาวรเชษฐ์ก็ได้เล่าความเป็นมาต่างๆของทศพรแล้วก็มากันที่2นี้ก็คือเป็นการของหิมพานต์นะหิมพานต์นี่มีความเป็นมาอย่างไรญาติโยมทั้งหลายนะท่านใดที่เข้ามานะฝากแชร์ได้นะโยมทั้งหลายทุกๆท่านนะก็
ฝากแชร์นะคนละคนละ10 แชร์นะโยมนะก่อนที่จะบูชากันละ10 แชร์นะ ญาติโยมทั้งหลายเนาะก็เป็นการบูชากันเทศนะสำหรับในวันนี้นะทุกท่านนะสำหรับกันของหิมพานต์นะว่าด้วยเรื่องของเทพธิดาลงมาเกิดนะเป็นลูกของกษัตริย์ของมัทธราชนะโยมแต่จึงได้ชื่อว่าพุทธดีนะพออายุได้16 ปีเนี่ยก็ได้แต่งงานกับพระเจ้ากรุงสนชัยนะที่เมืองศรีพีนะพอเกิดมีครรภ์เนี่ยครบ10 เดือนพอดีนะพระนางพุทธดีนั้นก็คลอดพระโพธิสัตว์นามว่าพระเวสสันดรนั้นออกมาก็มีช้างคู่บารมีนะชื่อว่าปัจจยนาเคนนะพออายุ16 ปีนะก็แต่งงานกับพระนางมัตสีนะก็มีลูกน้อยนะญาติโยมทั้งหลายนะมีลูกน้อยชื่อว่าชาลีแล้วก็กันหานะทั้งสองหน่อเนื้อของพระองค์นะพอต่อมาเนี่ยเมืองกาลิงคาระเนี่ยก็เกิดข้าวยากหมากแพงนะญาติโยมทั้งหลายชาวเมืองก็มาขอช้างนะมาขอช้างจากพระเจ้าเวสสันดรนะพระองค์ก็ให้ทานคือช้างนะคือช้างทำให้ชาวเมืองนั้นไม่พอใจนะไปขอพระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยให้ในประเทศนะก็คือขับไล่พระเจ้าเวสสันดรเนี่ยออกไปจากเมืองนะไปอยู่ที่เขาวงกฏนะญาติโยมทั้งหลายนะอันนี้เป็นกันที่สองทุกคนสาธุชนทั้งหลายทุกท่านนะกันหิมพานต์นะ หิมพานต์จบแล้วนะกันหนึ่งนะญาติโยมทั้งหลายนะ ก็มาแนะนำกับทุกท่านนะก่อนที่จะเป็นการต่อไปนะเป็นการของวรรณประเวทนะกันหิมพานต์แล้วนะมากันที่3นะญาติโยมทั้งหลายเนาะเพราะว่าอาตมามีเวลา10 นาทีเนาะตอนที่ท่านผู้ในเทศที่จะเข้ามาสู่ในกันวรรณประเวทนะกันวันที่3นั้นชื่อว่าทานกันนะโยมทานกันคือการที่ให้ทานให้อะไรเป็นทานเนี่ยว่าด้วยพระมารดาไปขอร้องขออาภัยจากพระเจ้าเวสสันดรขออภัยโทษนะพระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยเพื่อที่จะอภัยโทษให้แก่พระเจ้าเวสสันดรแต่ปรากฏว่าผิดหวังนะญาติโยมทั้งหลายนะผิดหวังพระเจ้าเวสสันดรนั้นก็ให้ทานใหญ่นะก่อนที่จะอำลาไปนะเพราะฉะนั้นในธนาการเนี่ยก็หลายคนหลายท่านก็ที่จะนิยมให้ทานกันเนาะก่อนที่พระเจ้าเวสสันดรจะออกจากเมืองไปอย่างนี้นะทุกคนทุกท่านนะก็เจริญพรทุกท่านนะท่านใดที่ได้เข้ามาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะก็ขออนุญาตนะก็ทุกท่านที่ได้เข้ามาเนาะก็โยมอนุรัตน์ธรรมธัญญาโยมหนูด้วงอุ่นจิตนะจากอุบลราชธานีนะโยมเอ็มออนพองซักจากจังหวัดเชียงใหม่เนาะอนุโมทนาตัวเนอเนาะโอ้วันนี้เชียงใหม่มาหลายท่านเนาะอำเภอสารปีเนาะโยมเอ็มออนนะโยมอนุรัตน์นะจากเชียงใหม่เหมือนกันเนาะโอ้สาธุตัวเนอจากแม่ริมเนาะก็ได้เข้ามาอนุโมทนาตัวเนอทุกคู่ทุกท่านนะที่ได้เข้ามาณที่นี้นะโยมสุภาวดีตันนอกเนาะโยมแม่ของท่านมหาสมเกียรติเนาะจากเพชรบุรีนะอนุโมทนาตัวเนออนุโมทนาด้วยนะต้องว่าเป็นภาษาโคราชเนาะเพื่อนเป็นคนโคราชเนาะอนุโมทนานำเด้อทุกท่านนะทุกที่ได้เข้ามาณที่นี้เนาะตอนนี้ก็คือทางพระอาจารย์ก็ได้ใช้เครื่องอุปกรณ์นะโยมนะเหลืออีก2 นาทีนะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในกันที่4ต่อไปนะกันที่4คือวรรณประเวทนะวรรณประเวทแปลว่าป่านะญาติโยมทั้งหลายนะป่านี้เข้าป่าอย่างไรนะทุกท่านนะเวลาป่านี้เจออะไรบ้างนะเดี๋ยวพระอาจารย์พระมหาสมเกียรติจะมาเทศให้นะเทศให้ฟังนะโยมเรนูการนะสาธุครับพระอาจารย์บุญสมสาธุนะก็มีหลายท่านนะเชียงตุงคนไต้ขืนนะได้มาด้วยเนาะพระอาจารย์จันแสงนะบอกว่ากราบสาธุนะถวายความเคารพด้วยนะอันนี้ก็คือจากศิษยานุศิษย์เนาะทางวัดพระธาตุสายเมืองก็ได้มาอยู่ร่วมกันนะทุกท่านโยมนิชาภาด้วยนะโยมสุดาพรด้วยนะทุกท่านที่ได้เข้ามาเนาะกับถวายความเคารพพระครูวิมลกิจจาภรณ์นะโยมชนายบัวหอมได้นะที่
ที่ชัยนาทนะโยมนิชาภาด้วยนะแล้วก็โยมคำหอมนะจากเชียงตุงนะโยมทุกคนทุกท่านนะที่ได้เข้ามาในที่นี้นะที่อาตมาได้เอ่ยชื่อหรือไม่ได้เอ่ยก็ตามนะก็ขออภัยทุกคนสาธุชนทุกท่านนะแต่ก็คือยังจำทุกคนทุกท่านได้อยู่นะแต่ก็คือเดี๋ยวจะมาอ่านในภายหลังนะทุกท่านนะเพราะว่าเวลามีจำกัดตอนนี้ได้เวลาแล้วนะก็จะได้นิมนต์พระอาจารย์สมเกียรตินะพระอาจารย์สมเกียรตินี่ญาติโยมทั้งหลายเนาะก็จะเป็นพระรูปหนึ่งนะที่เป็นพระหนุ่มไฟแรงนะตอนเป็นสามเณรนะสามเณรเนี่ยเป็นสามเณรพระราชทานนะญาติโยมทั้งหลายนะพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่หนึ่งนะรุ่นที่หนึ่งแล้วก็เป็นสามเณรธรรมาสทองธรรมาสทองได้รับพระราชทานนะจากพระเทพนะญาติโยมทั้งหลายนะจากพระเทพและปรริญญามหาปรริญญาด้วยนะปรริญญาทำ3ประโยคนะแล้วก็ปริญญาตรีนะปริญญาตรีก็เพิ่งจบมานะทุกคนทุกท่านนะก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะที่เป็นนักเผยแผ่ในทางเพชรบุรีนะทุกท่านนะทางสายเพชรบุรีทุกคนทุกท่านนะจะได้ฟังเสียงท่านว่าเสียงหวานอย่างไรนะจะได้นิมนต์ท่านนะถวายความเคารพครับพระอาจารย์สมเกียรติครับไม่ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านอาตมาภาพพระมหาสมเกียรติกิติธีโรวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ผู้ดำเนินรายการในวันนี้พระอาจารย์มหาพีรวัตรทิตธรรมโมวัดนอกชลบุรีณโอกาสนี้ครับถวายความเคารพครับจะได้นิมนต์พระอาจารย์เทศในการเข้าป่านะฮะนิมนต์ญาติโยมทั้งหลายเข้าไปป่าใช่เข้าป่าว่ามีชมอะไรบ้างในป่านั้นเจออะไรบ้างจะเจอกล้วยไม้ไหมหรือว่าอย่างไรหรือว่ากล้วยด่างไหมครับผมครับก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านทั้งด้วยธรรมภาพนั้นยังเป็นผู้มีความรู้น้อยและด้อยความสามารถด้อยการศึกษามีสิ่งอันใดก็ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านร่วมกันชี้แนะแล้วก็ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านโยมอันนี้แหละนักเทศเขาถ่อมตนโยมรอฟังนะของจริงเท่าไหร่ล่ะครับอาจารย์นิมนต์ครับ30 นาทีนะครับผมไม่เกินนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปฏิปะเทอาคาตฉันเตมโนเจทิสวางกูหิงวังกตปัปพะโตติ
กันที่ 4 วรรณประเวทซึ่งมีพระคาถาทั้งสิ้น57พระคาถาเนื้อความนี้ได้นำมาชี้แจงแถลงไขในเนื้อหาของทำนองหลวงมหาชาติพระเวสสันดรชาดกเนื้อหาและเนื้อความจะเป็นอย่างไรโปรดญาติโยมนั้นตั้งจิตให้เป็นกุศลดุจดังภาชนะทองคอยรองรับพระธรรมเทศนาในช่วงระยะเวลาอันสั้นนี้ก็จะได้เข้าสู่เนื้อหาในกันที่ 4 สืบต่อไป แต่คติยานว่ากษัตรากษัตรีทั้งสี่พระองค์คือสมเด็จพระบรมคติยพงศ์พิชิตโมลีศรีสุริยวเรศเวสสันดรปากมือสารเดชนิราชพระนครดุอนาถทรงอุ้มประชาลีแล้วลีลาดไปโดยมัคคมรคาย้อนกัลยาเยาวมานมาดมัดเสียงประกรก็อบอุ้มนางแก้วกันหานารีราชธิดาสีกษัตริย์เสด็จลีลาหลวงลำเนาพนัดปนาเวทมิเคยเสวยทุเรแรมรางพระพารางมนุษย์เศรษฐิสวาเท้าเธอก็ทอดทฤษฎีโดยลำดับวิธีแถวเถื่อนทุเรศประเทศทางหลวงเห็นรานิกระทั้งปวงเดินดานดาดผ่านนาดแดนดงตรงพระพักจึงมีสุนทราโชวาทประพาสทักถามอยู่บนละเหตุวางกาตาปาพะโตอันว่าคนเขาสีคาเรศคิริยวงกฏท่านยังรู้แน่กำหนดอยู่ทางใดมรคานั้นอย่างใกล้ไกลจงแจ้งอาจฝูงชนจึงทูลแด่บรมกษัตริย์ศรีวิราชวงศ์ว่าหนทางที่จะดันดงไปวงกฏทุเรศาจะกำหนดระยะพรายยังไกลกันดานนักขอพระจอมจากจงทราบพระญาณในกาลังบัดนี้เถิดหลังจากพระองค์
เวสสันดรถูกปรับภาชนียกรรมแล้วก็อยากที่จะสร้างบารมีในการที่3ก็ได้พระราชทานสัตตสดกมหาทานช้างม้าโคตึกมฤคีทาสีทาสาราชรสทั้งหลายอย่างละ700 700 7อย่างด้วยกันแล้วก็ตั้งจิตจำนงมุ่งตรงเข้าสู่เขาวงกฏนะพร้อมด้วยอีกทั้ง3กษัตริย์มัตสีแล้วก็กันหามัตสีได้เป็น4กษัตริย์เดินดงในตอนนี้ก่อนที่จะถึงคิรีวงกฏได้พบกับเมืองเจตราชนครได้เข้าไปพำนักพักพิงที่บรรณศาลาข้างเมืองนะที่1คืนโดยการจัดเตรียมของพญาเจตราชเจ้าเมืองพญาเจตบุตรพญาเจตราชซึ่งเป็นกษัตริย์เมืองเจตราชนครตอนรับอย่างดีนะแล้วก็ได้เดินทางในวันรุ่งต่อไปทั้ง4กษัตริย์ก็เดินดงตรงนี้มีแหล่นอกนะเป็นแหล่4กษัตริย์เดินดงได้จะแหล่เป็นตัวอย่างพอสังเขปให้แก่ญาติโยมได้ฟังพอได้อัธรสนะญาติโยมนะดังด้วยเวลามีจำกัดนะญาติโยมนะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นทำนองหลวงนะก็พอได้ฝึกนะพอได้ฝนมาบ้างนะญาติโยมนะก็ญาติโยมต่างจังหวัดก็อาจจะได้คุ้นชินอาจจะยังไม่เคยฟังนี่แหละเป็นทำนองของทางภาคกลางก็จะนิยมเทศทำนองหลวงกันเรามาดูทางต่างจังหวัดหรือว่าทางภูธรก็จะนิยมมีแหล่4กษัตริย์เดินดงนะลองฟังตรงนี้แกเป็นนะครึ่ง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 ครึ่ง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 นะโอเป็นนะว่าเป็นสีกกษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดินดงประเวศสันดรสุขเลี้ยงวงเท้าเธอองค์พ่อชาเลียโฉมนางมัดสีแก้วกันลายาแก้วกันนะฮะกุมารีออกตามเสด็จพระสามีเดินจอละลีมันนายพลายที่พากอนลงอ่อนอับที่พากอนลงอ่อนอับไว้เย็นตระเย็นอะไรยับลงไรฉันนี้น้อยนี่มันก็อีกิ่งไม้ร้องรำวิไลอยู่บนยอดยางเสียงมันคลางเสียงมันคลาลังอยู่กระเล่นแม่ว่าเสียงคลาลังอยู่คลื่นกระเล่งร้องคืนกระเล่งอยู่ลอยสำอ้อยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนรำนะพี่ลายร้องเรียกผัวว่าแน่ว่าผัวว่าแน่ว่าผัวโอ้โว้ยผัวทำไมไม่โหโอ้ยให้เมียชื่นใจโนดเล่าลิงข้างนะเล่าลิงข้างโอบางลิงลมมาบังก็ลอยกลิ้งกลลอยกลิ้งกลมตามลมพระพายมาจับตังโกตะเกียกตั้งกายตะเกียกนะตะกายแล้วหอกหายลาเหตุลอยเหมือนเราทั้งสี่มาเดินไพรไม่เห็นจะมีผู้ใดมาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำแล้วยังเป็นกรรมมาพลอยสัตว์ให้เลื่อนลอยออก
จะพารากันหาเอ้ยเห็นว่านอนนั่นนี่มันลูกอ่อนยังแนบอุราเปรียบเหมือนบิดอนและมารดาแก้วกันหาและชาลีนะเมื่อแรกเราอยู่บุรีรัตน์นะเคยเป็นเอกกาชาติหล่อนนารีเคยปลอมปโลแม่ชมสีแล้วชวนชี้ให้ลูกชมวางหมัดสิเอ้ยนกสาลิกามันส่งเสียงจ้าช่างน่าฟังสาลิกาที่ไหนหวังนี่ส่งเสียงดังดูหวานเย็นนกในวังมันพูดภาษาคนได้คุณทองไพรพูดไม่เป็นยิ่งคิดขึ้นมาน้ำตากระเด็นฉะไหนนะจึงได้เห็นคุณทองราวว่าพระเวทสันดรเป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมมาพลอยซัดให้เลื่อนลอยออกจากภาราที่พากรลงอ่อนอับนาว่าเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยับลงไรสีกระสัดตราก็คลาใครเข้าสู่พงไพพนาดอนเอสี่กษัตริย์ได้เดินดงไปแล้วมีพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกันหาก็ยังไม่รู้ว่าทิศเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไรท้าวสักกะรับสั่งให้ท้าววิษณุกรรมได้เนรมิตพระอาสมหรือว่าบรรณศาลาหลังใหญ่หลังหนึ่งหลังเล็กหลังหนึ่งสองหลังเอาไว้เมื่อองค์พระเวสสันดรเสด็จเนี่ยล่วงลำเนาเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพรเสวยความสุขในป่ามะพร้าวชมนกชมไม้นกข้างลิงนกสาลิกานกแก้วนกขุนทองทั้งหลายก็อนุญาตให้ชาลีและกันหาได้เที่ยวชมความสวยงามในป่ามะพร้าวเมื่อพบบรรณศาลาได้ตรวจดูรอบๆบริเวณนี้ก็ทราบโดยพยานวิถีว่าไม่มีใครอยู่ก็เลยตัดสินใจพำนักที่คิริยวงกฏที่บรรณศาลานี้ตั้งจิตตั้งใจที่จะบวชเป็นฤาษีนะผู้ชายเรียกว่าดาบทส่วนผู้หญิงเรียกว่าดาบสินีได้ถือศีลพรตกันก็ได้บวชเป็นฤาษีพระเวสสันดรเลือกหลังใหญ่มัตสีไปอยู่หลังเล็กพร้อมกับลูกๆทั้งสองก็ได้ตั้งปณิธานกันไว้ว่าถึงเวลากลางคืนจะไม่คบค้าสมาคมดังเชิงชั้นฉันก็คาราวาสเวลากลางคืนเราจะไม่มาออกคุยกันปฏิบัติธรรมของเราไปบำเพ็ญจิตภาวนาของเราให้ราบรื่นซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะว่าหน้าประตูป่าทางเข้าหิมพานต์นู่นนะปลอดภัยไร้ศัตรูในขณะที่เสด็จออกมาลาเจ้าเมืองเจตราชพระองค์ทรงแต่งตั้งนายพรานไว้หนึ่งนายชื่อว่าพรานเจตบุตรมีสุนัขเป็นบริวารเฝ้าหน้าประตูป่าถ้าหากว่าใครเข้ามาก็ให้ห้ามยับยั้งเสียหรือว่าฆ่าให้ตายเดี๋ยวจะเป็นการไปรบกวนการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกันหาได้เนี่ยก็เลยทั้งสี่กษัตริย์เสวยความสุขอยู่ในป่าดงพงไพหิมพานต์ลืมบ้านลืมเมืองโดยความเหนื่อยล้าก็เลยได้พักผ่อนนางมัตสีเข้าไปทูลขอพระราชานุญาตให้พระองค์นั้นอนุญาตให้หม่อมชั้นนี้มัตสีทำหน้าที่ภรรยามเหสีที่ดีให้ออกไปหาผลหมากลากไม้ในตอนเช้าพระองค์ก็อนุญาตให้มัตสีคอยไปหาผลหมากลากไม้ของเกี้ยวของเสวยเพื่อมาเลี้ยงสามกษัตริย์โดยหลังจากที่รับพระราชดำรัสพระบรมราชานุญาต
จากองค์พระเจ้าเวสสันดรเรียบร้อยนางมัตสีก็กลับไปยังอาสมแล้วก็หาวิธีที่จะบอกลูกๆนะว่าให้เชื่อคำพ่อนะถ้าหากว่าแม่ไม่อยู่เป็นอย่างนี้ลองดูว่าพระนางมัตสีสอนลูกอย่างไรในตอนที่ไร้มารดาเวสสันตรราชาอันว่าสมเด็จพระเวสสันดราราชฤาษีทรงประสาทพระพรให้แก่พระมัตสีแล้วจึงตรัสประพาสเล่าวางพัดเทดูกรังพระเยาวายอดขัตติยากันยังเรานี้สิทรงบรรพชาเพศอันอุดมผิดเวลาแล้วอย่าได้มาสู่พระอาสมพระมัตสีก็น้อมสีโรดลงบังคมรับสั่งสารแล้วก็อุ้มสองดรุณราชชักกุมารเข้าสู่พระอาสมทรงเจริญจตุพรหมเมตตาฌานเสวยสุขสำราญในพระอาสมนิราชสภัยอรุณุขมเนครันพระสุริโยไทยเธอส่องแสงจำราดรุ่งวโรภาสส่วนสมเด็จพระมัตสีสีรัตนราชกัญญาพระนางก็ทรงจัดหาน้ำชัยและน้ำชันไม้สีประทนถวายบรมบาทแล้วก็แผ่วกวาดพระอาสมบังคมลามาประโลมพระลูกเราจูบกระหม่อมจอมกล้าวแล้วรับขวัญว่าเจ้าแม่เอ๋ยแม่ ลูกได้เห็นหน้ากันเมื่อยามอยากประชนนี้จะจากเจ้าเข้าไปปางแก้วกันหาอย่าเล่นให้ไกลพี่พอชาลีจงระวังน้องอย่าละให้ขะนองเล่นแต่ลำพังครั้นตรัสสั่งพระลูกทั้งสองแล้วนางแก้วก็จัดหาสาแร่และขอขานกระเช้าสารทรงหาบเสวยพระสุชนลาภิลาภเข้าสู่ป่าพระหิมพานต์เที่ยวสอแสวงหาโมลังพลาหาในเมื่อวัน
ครั้นเวลาสายานก็กลับมายังประสมปลอบประโลมให้พระลูกเสวยนมแล้วก็ลีลาดพาสองดารุณราชลงทรงพระคงคางประดับประดาพระลูกทั้งสองแล้วก็พาพระลูกแก้วเข้าสู่อาสมสถานสีกษัตริย์เสวยมูละพลาเลี้ยงพระชนมาชีพคอยวัฒนาในบรรณศาลานั้นแลภิกขเวดูกระทรงผู้ทรงศีลสมาธิปัญญาเวสสันตโรราชาอันว่าประจอมจากพาลพิภพสีปีปัญจาศีลานิทรงรักษาเบญจางกิกพิธีศีลาจารย์ทรงเจริญจตุพรหมวิหารแสนสุขวิเศษบรรดาสรรพสัตว์ทั่วทั้งขอบเขตก็สิ้นพยาบาทชวนกันอภิวาทถวายพระพรทั้งปักษาที่ชากรก็ส่งเสียงสรรเสริญพระบารมีเตจาตารโรคติยาอ่านว่าพระมกษัตริย์กษัตรีทั้งสี่พระองค์ทรงบรรพชาเพศนายเมาเวทวงโกฏศาสตร์ตัมมาเสก็กำหนดได้7 เดือนไม่เคลื่อนคลายอิติมออิมินาปากาเรนะด้วยประการดังแสดงมาในกันนี้จบแล้ววันนับประเวสนกันดังนิติตังรับประทานวิสัชนาในพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกในกันที่4นี้57พระคาถาสมสมัยได้เวลาขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ขอทุกคนโยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจสบายใจคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังสมหวังสมหวังกันทุกท่านทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ก็ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์นะครับพระมหาสมเกียรติเป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาเทศถือว่าโอ้ผมไพเราะมากนะครับตั้งแต่ผมได้ฟังมาสดับรับฟังมานะครับถือว่าเป็นมีทั้งทำนองหลายทำนองครับทำนองหลวงทำนองภาคกลางอันนี้เข้ามาเป็นต้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
นะครับญาติโยมที่กำลังรับฟังอยู่นะก็ถือว่าสุดยอดมากนะพระอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างมากเลยนะครับนะก็เกี่ยวเรื่องของวนาประเวทนะครับเข้าป่านะครับนะเข้าป่าเนาะพระอาจารย์เนาะเข้าป่าเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับนะเข้าป่าก็คือหลังจากที่พระเวสสันดรเนี่ยฮะได้ถวายนะครับช้างได้ถวายรถม้าต่างๆนานาแล้วก็เข้าป่าก็ไปเจอกับเรียกว่าในป่าเนี่ยมันก็มีทั้งสิงสาราสัตว์แล้วก็จะไปเจอกับนานาต่างๆเกี่ยวกับต้นไม้เขาก็จะพรรณนานะในพระเวสสันดรเนี่ยต้นไม้นี่คือคนที่เขาเขียนนะพระอาจารย์นะพระอาจารย์สมเกียรติครับคนที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับในการแต่งประพันธ์เนี่ยผมว่าสุดยอดมากเลยครับทั้งสัตว์สิงสาราสัตว์ก็ดีเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยครับนานาชนิดนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับซึ่งในการต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการว่าด้วยของเรื่องของนะครับวนาประเวศแล้วก็ชูชกชุลพลมหาพลนะครับชูชกเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราไม่มีคนมาเทศนะฮะที่จริงมันสนุกนะพระอาจารย์เนาะชูชกก็สนุกนะครับถือว่าเป็นการที่สนุกกันนะครับเป็นการอะไรนะครับชูชกนี่เป็นการที่เรียกว่าเรียกเงินหนึ่งก็ได้ตัวโกงการเรียกเงินด้วยเรียกว่าการเรียกเงินนะครับการชูชกเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยครับคือธรรมเนียมของคนที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเป็นชูชกนะพระอาจารย์นะครับก็คือจะถ้าถูกจับได้ชูชกเนี่ยต้องมีถุงนะครับหรือว่าออมสินในการที่จะร่วมทำบุญเนี่ยใครอยากจะร่วมทำบุญกับหนูบ้างใครจะร่วมทำบุญกับผมบ้างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับก็คือเอาไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยเป็นขอทานมายกถวายให้กับพระเทศหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับใช่ไหมครับเป็นขอทานวันนี้พกก็เลยมีวาทศิลป์ในการที่ใช้ศิลปะในการที่สามารถเรียกคนทำบุญได้ครับนะถือว่าสุดยอดมากนะครับตอนนี้พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับนันทวัฒน์ซึ่งก็เป็นนะครับพระนักเทศนะครับแหล่จากภาคอีสานครับก็มารอแล้วล่ะพระอาจารย์ครับผมครับนะเพราะฉะนั้นผมในนามของธรรมะเป็นทีมแล้วก็ภาคีเครือข่ายครับต้องขอบพระคุณพระอาจารย์สมเกียรติครับกิติธีโรนะครับที่ให้เวลามีค่าแล้วก็ได้มาเทศให้กับญาติโยมได้ฟังครับถือว่าเป็นสิ่งที่ไพเราะแล้วก็ผมว่าในอนาคตนะครับก็หวังว่าพระอาจารย์เนี่ยจะได้เจริญในพุทธศาสนาแล้วก็จะได้เรียกว่านำความรู้ความสามารถนะครับทำมาเผยแผ่กับญาติโยมนะครับถ้าได้รับทราบต่อไปนะครับเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราท่านทั้งหลายก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ท่านเป็นอย่างสูงครับผมเพราะฉะนั้นก็ลำดับต่อไปก็จะขอนิมนต์นะครับพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับพระอาจารย์นันทวัฒน์เนี่ยจะมาเทศของเรื่องของจุลพลกับมหาพลนะครับนะขอนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับนะซึ่งก็ถือว่าก่อนที่จะเทศนะครับอาจารย์นะครับก็ผมจะได้แนะนำนะครับประวัตินิดนึงนะครับสำหรับพระอาจารย์นันทวัฒน์เองนะครับซึ่งเป็นภาคอีสานนะแหละท่านเป็นอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะคุณโยมทุกท่านนะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะพระอาจารย์นันทวัฒน์กิติวรวินยูนะครับเป็นวัดท่านอยู่วัดสิริทรงธรรมจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เป็นนะครับเป็นก็คือท่านเนี่ยเป็นนิสิตอยู่นะนิสิตนักศึกษานะครับที่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพระอาจารย์ชันชัยนะพระอาจารย์สมเกียรติแล้วก็พระอาจารย์นันทวัฒน์ครับพระอาจารย์ชันชัยคือซึ่งเป็นคนอีสานเบ้าอีสานแต่ผมเบ้าอีสานผมเป็นนะครับผมเบ้าแต่เหนือนะครับเนี่ยที่จริงมันต้องเป็นเสียงอีสานนะครับเสียงอีสานนะครับนะเสียงอีสานมาเบ้าแต่ผมไม่เคยเบ้าไม่เป็นนะครับก็ใช้ภาษากลางไปก่อนนะครับนะซึ่งทำนองของอีสานก็น่าฟังครับซึ่งมีหลายทำนองครับที่ผมรู้เนี่ยมีทำนองเรียกว่าทำนองแหล่อีสานนะครับหรือว่าแหล่เขาเรียกว่าแหล่ทำหรือแหล่อะไรหลายอย่างครับมีพยาเนาะพระอาจารย์มีพยามีอะไรบ้างนะครับพระอาจารย์ลองแซมเปิลก่อนนะว่าในอีสานเนี่ยพระอาจารย์ครับมันมีหลายทำนองยังไงบ้างครับก่อนที่เราจะเข้าไปในจุลพลกับมหาพลซึ่งในการที่ก่อนนี้ก็คือเป็นชูชกนะชูชกก็คือว่าด้วยเรื่องของพราหมณ์เนี่ยนะครับไปขอตามหมู่บ้านต่างๆใช่ไหมไปขอมีเงินตามหมู่บ้านต่างๆแล้วก็เก็บเงินเอาไว้ครับเก็บเงินเอาไว้ละไปฝากเพื่อนไว้นะครับไปฝากเพื่อนไว้แต่ว่าเพื่อนนี่เป็นไงเพื่อนบอกว่าหายไปหลายปีหลายเดือนแล้วเกินไม่มาแล้วคงจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งอย่างนี้นะก็เลยเอาไปใช้ก่อนสุดท้ายนี่พามกลับมานะครับพามกลับมาแล้วมาทวงเงินนะครับต้องให้อะไรครับมาทวงเงินแล้วต้องให้ลูกสาวนะต้องให้ลูกสาวเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่านางอมิตตาโอ้โหสวยงามมากนะถ้าสมัยก่อนก็คือเรียกว่าเป็นว่านางงามเลยนะครับนางงามเลยเนี่ยลูกสาวนางงามเลยนะไปให้เป็นภรรยากับชูชกนะครับพราหมณ์ชูชกก็จะนำไปนะครับนำไปแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของท่านนะไปอยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ก่อนทีเนี้ยนางอมิตตาก็คือต้องการที่จะเรียกว่า
ไม่ต้องการที่จะอยู่นานเนาะคือไม่อยากจะเป็นใหญ่สุขสบายก็เลยออกอุบายให้พราหมณ์ชูชกเนี่ยไปเอาค่าใช้บริพารหรือว่าเอาคนใช้เลยต้องไปขอพระเวสสันดรอยู่ที่ในป่าแต่ว่าก่อนที่จะขอเนี่ยคือชุนพลกับมหาพลเนี่ยโอ้เดินทางไปนี่เจออะไรอุปสรรคมากมายเนี่ยซึ่งในที่นี้แหละพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับจะมาให้แล้วก็จะมาให้ความรู้กับเราแล้วก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมในตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นพระอาจารย์รูปไหนเนาะพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์มาเนี่ยเทศพระเวสสันดรกันนครครับผมอันนี้เป็นมาจากสปปลาวครับสปปลาวนะพระอาจารย์คำสุขนะครับโอ้ถือว่าท่านก็วันนี้เนี่ยเรามีอะไรหลายอย่างนะคุณโยมเนาะที่กำลังเข้ามาเนี่ยฟังตั้งแต่5 โมงเย็นครับจนถึงปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมีความเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเราก็สามารถที่จะเป็นการสนับสนุนนะครับทำให้เป็นทีมก็ได้หรือว่าเป็นการสนับสนุนถวายการเทศของท่านได้นะครับตามกำลังศรัทธานะตามที่ได้แสดงไว้ในตรงนี้หรือเปล่านะฮะนะลองดูนิดนึงนะครับนะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์145-244-700 ถึง 8นั่นก็เป็นของบัญชีนะครับรวมของธรรมะเป็นทีมเครือข่ายธรรมะเป็นทีมนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอนิมนต์ครับพระอาจารย์นันทวัฒน์แล้วก็ได้เริ่มนะครับในการที่จะเทศกันนะครับจุลพลกับมหาพลเป็นลำดับต่อไปในทำนองของภาคอีสานครับภาคอีสานก็เนาะมีแต่ว่าท่านอยู่ขอนแก่นนะแต่ว่าก็คือรวมทั้งหมดเลยภาคอีสานครับผมขอบพระคุณครับพระอาจารย์สมเกียรติครับผมขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถระทุกรูปนะครับ ก่อนที่จะได้เริ่มในการเทศน์แหล่อีสานในกันจุลพลและก็มหาพลนะครับก็จะขอเกริ่นก่อนว่าในภาคอีสานนะครับจะมีทำนองเทศหลายทำนองหลากหลายทำนองนะครับก็จะมีทำนองหลักๆก็คือทำนองขอนแก่นทำนองอุบลทำนองกาฬสินธุ์ทำนองสารคามแล้วก็ทำนองชัยภูมินะครับมีหลายทำนองมีทำนองกาเต้นก้อนทำนองล่มพัดเผาพัดไผ่นี่ไหมครับทำนองมันจะมีหลายทำนองคือมันรวมชาติพันธุ์อยู่ในภาคอีสานหลายทำนองทำนองภูไทยก็มีครับทำนองย้อก็มีทำนองโซ่ก็มีนะครับก็จะได้ขออนุญาตเริ่มในการจุลพลนะครับการจุลพลนี้นะครับประดับประดาไปด้วย35พระคาถานะครับการจุลพลนี้กล่าวถึงตอนที่พราหมณ์ชูชกนะครับได้นางอมิตตานะครับมาเป็นภรรยาแล้วนะครับกลับมาอยู่ยังบ้านของพราหมณ์ชูชกแล้วนะครับนางอมิตตานี่ขอบรรยายเป็นภาษาอีสานนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวมันตกภาษาอีสานนะครับสุดยอดแล้วครับทำนองครับผมครับนางอมิตตานี่มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านน้ำพราหมณ์สู้โศกแล้วมาอยู่แล้วบัดที่นี่นางอมิตตานี่ไปตักน้ำไปเฮ็ดกิจเป็นแม่ชีบ้านชีเรือนนะครับหมู่พราหมณ์ทั้งหลายนะครับเห็นนางอมิตตานี่เฮ็ดให้พราหมณ์สู้โศกนี่ดีคักดีก็เมียเจ้าของกลับไปเฮือนก็เลยไปด่าไปขามเมียเจ้าของอยู่เฮือนพอตกมื้อใหม่มานางอมิตตาก็เฮ็ดคือเก่าไปรับใช้ปฏิบัติพราหมณ์สู้โศกคือเก่าแต่ว่าซุ่มเมียของพราหมณ์ทั้งหลายนั่นก็มาถ่านางอมิตตาอยู่ริมทาน้ำรอตอนนางมาตักน้ำแล้วก็มาลุ่มด่าลุ่มขาลุ่มว่านางว่าผู้บ่าวสำน้อยบ่มีบ่จังไดจังมาเอาผู้บ่าวเฒ่านางก็เลยหายขึ้นมาบ้านไปหาพราหมณ์สู้โศกพราหมณ์สู้โศกก็ถามว่านางเป็นหยังน้อจังไดหายขึ้นมานางก็เลยว่าไทบ้านไทเมืองเขาขาเขาตีเขาด่าต่อแต่นี้นั่นข่อยสิบ่ไปเฮ็ดให้เจ้าอีกแล้วพ่นนะข่อยสิเมื่อเฮือนพราหมณ์สู้โศกก็เลยถามนางว่าเอ้าเจ้าคือสิว่าจังซั่นเฮ็ดจังไดเจ้าจังสิบ่เมื่อเฮือนเมื่อซ่านเจ้านางอมิตตาก็เลยว่าให้เจ้าไปขอทาสาทาสไสสาพราหมณ์สู้โศกว่าเอ้าข่อยสิไปขอน้ำไผนะครับแล้วนางอมิตตาก็เลยว่าไปขอน้ำองค์พงเพชรเวสสันดรอยู่ป่าคิริวงกฏเด้อเพิ่นเป็นผู้มักท่านเพิ่นเป็นผู้ให้ท่านนะครับก็จะได้เริ่มในกันจุลพลเป็นลำดับสืบไปพ่อแต่นางอมิตตาว่าจังสันแล้วก็เลยแต่งของให้พราหมณ์สู้โศกนะครับแต่งของให้พราหมณ์สู้โศกเป็นลำดับสืบไปก็สิได้ขึ้นเป็นลำนำคำก่อนเด้อครับบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตันสัมพังขาวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปก็จะได้เข้าในกันจุลพลนะครับ ตอนพราหมณ์ชูชกจะเดินออกจากบ้านทนวิทย์ของตนนะครับกาทอหางสันด้วยใบตาลใส่ของสมของหวานของโบดของเนาไผ่ขึ้นแล้วมาเฮาเป็นเส้นเป็นสายจากว่าดำเลอไหลพองเสียวพองแหลกับตั้งแสไหลแห้งไหลกายามันบินลงมาเล่นทองเล่นยามบังประแดกว่างามกว้างได้ว่าป่ายนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยในกันเนี่ยเสียเป็นกันจุลพลเสียได้เดินไปสนต่อไปภายหน้าพามมานาออกจากบ้านเขตยานทุนนาเวทเขตนาเมียยานเขาร้อนดอกวังหลังผวังนาเบียดใส่ปลาลากวางปะเสใส่เสิร์ฟข้าวว่าพาเวทเจ้าหันเดินเข้าป่าไผ่มันก็บ่ได้สาเข้าป่าไผ่สนพนะไม่ใหญ่จนว่าไปหอดดาราไปหอดพันเจตโบสเจตสะโดดทันที่อยู่ป่าดงพงนาว่ามาบางดำคาบสนน้องอีแดงจองพุ่งลายพามยันตายเต้นหอยต้นน้อยนั่นก็โคนขึ้นต้นสนนั่นก็หักเลยเปลี่ยนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวมาบาเสนาเสนาเสนาโอ้ยนายพานเอายังนาขาธนูขึ้นกองและแสนตรงแล้วเฮ้ยก็เลยได้ว่าสิยิงมึงละบัดนี้แน่ใส่กระบุงตาพามกะเฮหาเสียงว่าอย่ายิงเด้อเท้าโกนี่เป็นเศร้าเสือนะสิเพนักกะเล็ดไปซื้นพาเวทเจ้าให้กับเขาโซนาควันนะมึงอย่าเฝ้าเล็บร้อนยิงก้อนหิบมาโดมาลาปูกะลานเอ้ยลานเอ้ยกะพยายามทุ่งพิมนายพันฟังดีแล้วก็หลงล้มพัมแก่ว่าแม่นจริงแท้ก็เลยวายทานพามแล้วจึงจัดข้าวน้ำโภชนาอาหารให้ตาพามรับประทานนั่นเดียมนำสำลานแล้วนะอันนี้จังแม่นดีใจแล้วแนวคนทุกทีนักเล่งความผู้ไล่ก็ย่อมได้ง่ายได้จนละพุ่นเขตคายเสียยังต่อมาหาพุ่นนะครับกันจุลพลนะครับมีบรรยายไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นการเดินป่าของอิตาพามชูโชคนะครับออกจากบ้านทนวิทย์เสร็จแล้วนะครับมาเจอนายพานเจตบุตรนะครับผู้เฝ้าทางเข้าเขาคีรีวงกฏที่องค์พงเพศเบสสันดรประทับอยู่นะครับอยู่หน้าเขาคีรีวงกฏ
นะครับมาเจอพอตาพามมาเห็นนะครับก็โดนหมาของนายพรานนะครับโดนสุนัขของนายพรานนี่ลุมกัดลุมเห่านะครับตาพานก็วิ่งขึ้นไปบนต้นไม้นะครับนายพรานเจตบุตรได้ยินเสียงนะครับพรานเจตบุตรได้ยินเสียงก็เลยย่างมาเบิ่งโอ้ยแม่นไผเนาะแม่นโจรบ่เหรอมาเฮ็ดให้หมาเห่าอยู่นี่ก็เลยมาแล้วเตรียมธนูสิยิงพามสู้โศกคิดในใจโอ้ยเป็นจังไดน้อสิมาตายย้อนธนูอันนายพรานเจตบุตรนี่บ่ก็เลยว่อนหาคุณปานองค์พระเวสสันดรวาสาตุเด้อผู้ฆ่าคันผู้ฆ่าสิตายอย่าให้ตายย้อนนั้นอันธนูของนายพรานเจตบุตรเด้อผู้ฆ่าสิเฮ็ดจังไดน้อจังสิบ่ตายก็เลยคิดพ่อบั้งประแดกเจ้าของที่นางอมิตตาห่อให้ก่อนสิออกจากบ้านก็เลยเอามาตัวนายพรานเจตบุตรว่าโยดเด้อนายพรานเฮานี่เป็นพราหมณ์จากเมืองศรีพี่นคเรศเฮานี่ได้รับพระราชสารจากพระเจ้ากรุงสนไส้ให้มาเชิญองค์พงเพศเวสสันดรเข้าเมืองเพราะว่าเฮามีในเมืองศรีพี่นครมีเฮาผู้เดียวที่เก่งกล้าสามารถย่างเข้าป่าเขาคีรีวงกฏได้สิเป็นน้ำบุญน้ำกำซอยสิเป็นน้ำเทวดาซอยอยากให้องค์พงเพศเวสสันดรได้ทำท่านสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ก็เลยโดนจี๊ดโดนใจให้นายพรานเจตบุตรนี่เสือพร่ำสู้โศกว่าพร่ำสู้โศกนี่เป็นคนของเมืองศรีพี่นคเรศไปเชิญพระเวทเจ้ากับเขาสู่นครก็เลยโอ้ยตอนรับพร่ำสู้โศกเป็นอย่างดีหาเข่าปลาอาหารหาเข่าน้ำซ้ำปลาให้พร่ำสู้โศกนี่กินก็เลยถามมาโอ้ยเจ้านอนน้ำข่อยจะขึ้นพอเนี่ยพร่ำสนอกพร่ำสู้โศกกับว่าโอ้ยผู้ขานอนน้ำขึ้นเดียวนี่ลาตื่นเมื่อเช้าก็สิเฝ้าไปมันสิบ่ทันเวียกงานการสร้างสนอกก็เลยถามทางน้ำนายพรานเจตบุตรถามทางน้ำนายพรานเจตบุตรนายพรานเจตบุตรก็สิบอกทางว่าเจ้าย่างไปนี่เด้อสิมีสิพ่อฤาษีพระฤาษีองค์หนึ่งชื่อว่าอายุตฤาษีนะครับก็จะได้เริ่มในกันมหาพลเป็นลำดับสืบไปจนละพล35คาถานี้ก็เลยจบมหาพลพันพบกะทันเลือเสียเท่านะชมลำเนาพนาไม่มีจันใดอันจันดังพวงกานาไข่เนาอบเอาแม่นโยดอยบ่สนาแต่สิคนได้โคดก่อนออกมาจามีสัตว์สาเสือสิงข้างเลี้ยงกะทิ้งสางงูจงอ่างเรือมอควายอ่อแล้วงัวป่าหลายออกจนตายว่าตับผ้าดุงกองห้องเสียงกองแม่นตานีนกกดโปดวานีนกกะเตเตเวโอ้ยเดนอพามแห่งโหนห้วยเขตดอกหอดเมียโกเดออกเสเพทลายลมยินเสียงลมดอกผัดเบอเสียงมันดังเบิดเบอเบิดเบอโกนอนี่หวังเมียโอว่าแสนอ่อนเพียส่งเมื่อยสัตว์ดองพบฤาษีหนึ่งองค์ได้ลงเล่นลงรวยเตือนลงเช้าแสงดวงขอบฟ้าหน้าผาดนจากฤาษีเวียนวนได้รู้ที่ทางไปทางเป็นวังใสใหญ่เมียน้อยคอยแพงคิดมาแล้วแสนแพงในอกเอาเงาสว่างนะน้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยมาหาพ้นแม่นป่าใหม่พันนาป่าใหม่ใหญ่มาหาพ้นแม่นป่าใหม่หันทางเข้าป่าเขาพามมันลูกแต่เศร้าได้จ่าต่อพระฤาษีได้บอนองค์โมนีให้บอกเที่ยวทางดาวจนไปถึงขอบขันนิมวันพระเวทยุมพระฤาษีบอกโหจาแจ้งโสปการพระฤาษีก้าวตานสิบอกมาค่าทางต่อแต่นี่มีผู้พาแวดระวังเวียนล้อม
มีแต่ตอมหอมหวยตันตานั้นเนกอนันตังเหมือนเกลือเต็มไปด้วยดอกมนเห็นพร้อมไปด้วยเหวหวยเลิกเดียลาดาโดดังเป็นทางลาดเสียดันดงดอยมาแอมศาสตร์ในภายมีสร้างก็มีเมยละมอมมังมีนาประหลาดหลังกะงูเลื่อยกระเดือดคานมีพี่ผู้ใหญ่หวยรักษาด้านแดนดงไผ่บอกเคยเที่ยวลงเสียเจว่ามวยบอนภูเขานั้นเป็นหวยลาชุนกะกำฟังกวางฟันมันมังประสงค์ใส่แม่นสองเกียนเด่นระยะวังนั้นนั้นขาดผู้สัญจรบ่มีคนเที่ยวทางอยากกะใจสิเดินใดมีแต่สาขาใหม่กะไพวันเบิดหมอกมีลังเทือสอดเกี่ยวมัวกะดังคำไผไปเห็นกะมันขามควันสันสยดยองมองบ่เห็นสุริโยกะเบิดมนบ่มีแจงเหิมมาลงบ่มีแห่งปัทภีสิ้นสมโมไม่ตาตนสงสันแม่นสอสันโดดสงามเลิศลำสิหมอกงวงห้อยหามยามมาว่าอยู่ผ่านสิวันอ่อนเอ็นยอมสากนะมันมีโซเสียนอนคอยเคียงผู้กูนี่นอบาดเสียเก่าป่าไม่อันไปกวางผู้เดียวลัดเลี้ยงเลี้ยวสามแยกเยือนงงกว่าจากลงทางเดินแยกกว่าเลี้ยวซ้ายตาสิ้นใจไปนาตามทางนอแสนซื้อคือเสียงสมมาตรแมงมโนตังเที่ยงตองไปฮอดทรงเขตติภูผาอรัญญาแนวไผ่อยู่ป่าดงพงนาทานเธอนันสู้สังโกเพียงคันตาว่าไปแล้วลันเยยังปาลูกขานว่าต้นไม้สุมทุมพมเนเมนทางดอยหน่อยและดอยสูงเข้าเมิดมุงในป่าภาพมาหน้าเดินเดใจหอนนี้เดินจรหน้าไพร้อนป่ากวางดอยอันเนียนเสวาดอยกิริยาวงกฏเป็นหนทางโคตรไปนานหอดมีทั้งกะตายตีกะหังดองสุมโมสาโกนาเสนาเจ้านายพายทุกประเทศของเขตดาวพามกาดันแม่นดงไปเข้าป่าไม่เขตยานวงกอดก็มีมูสเสียงข้างเลี้ยงกะเตียงสางขันกูไปวันนี้มาเสียนั่งบ่ทันทอดเดินเมื่อเศร้าจังเดินเข้าดงคอพอว่าแล้วกลับไปนอนในธรรมป้าพระตัวลันสองดึงสร้างงานการไข่ตาพำเท่ากะเล่านอน
ยินเสียงพร่ำกลกองหมูสัตว์ป่าอยู่ในดงแตกมาเลิดเจิดเจิงแม่นบ่ยังพ่อน้อยน้อยกะเห็นอาธรรมเสียงพึมพำตาพำจมน้อยกะกนก็เกกดังกองแม่นทั่วภูมิพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยในตอนนี้พามโซซอก็ได้ฮอดที่เขตเทวงกฏเส้นได้อวสานลาไปดอกเพียงนี้ขอคุณโยมน้อทุกท่านสำลานใจตวนเทอาตมาเสียลานี่คือพระอาทิตย์ลับกว่าฟ้าไปแล้วจังเต้ามาแสงตาเว้นเสียลาลาพังหน้าผาพายฟ้าอาตมาเสียลาทานสาตาทำกะยมทานกลับขึ้นเมื่อโสบานสถานห้องโยประจำก่อนสิจากพลกรรมของฝากบ่ติดมือเงินคำฉันกวากเถือแต่โยมือมีน้อยมีแต่เสียนทำคอยที่นำมาเผยแพร่ให้แก่โยมพี่น้องของคำเจ้าข้าคุณอันฉันจากไปพ้นอย่าลืมวัดกระทำทานคนเฮาเที่ยวสงสารได้เกิดตายบ่มีแล้วตายให้มีแนวคำทำบุญเด้อจังสิแม่นอย่าคิดโศกคิดแค้นกะไหลถอนเรื่องมั่งมีจังว่าดีและให้กะตายอย่างเดียวกันทางสวรรค์นิรพันธ์เจ้าอย่าลืมไม่จำไว้พวกที่เป็นคนเฒ่าอย่าใจเบาเขียดง่ายอันพาเว้นให้เจ้าง่ายพาจังอันให้เจ้าตั้งอย่าไล่ทิมวาดว่านั่นคือโทษฟ้าเจ้าอย่าลาลืมลงเด้อทางพระสงฆ์สามเณรผู้ที่เป็นสาพันแก้วพาเฮาแจวเลือกขามว่าตะวนในผลเอาบ่ให้สาวอยู่เรื่องกะในจอมออบายอีกบ่นานกะสิใหญ่กะดับชีพมรณากายชราสมโสดอ่อนแห้งบ่เป็นกาวบ่คือไว้สาวหากายชรากะแปะเปลี่ยนขอร้องเรียนทุกท่านให้เศร้ามัวดอกตัวกันวัดอยู่ได้พ่อบ้านได้สู้ซอยปะพวงซอยบำรุงหวางแหนบ่ขาดแค้นดอกของใส่ยาสุไหลเริ่มเทมวังเฉยสิแป่นเป่าบัดสิเบิดโปเฝ้ากะยมเจ้าบ่ลำแลพายวัดสิเกิดแย่สิอดอยากแนวชานเกิดเป็นวันได้ทนทุกข์ได้นั่งสู้หิวลาหน่อยกะลาเนี่ยสัมมาลงทำกามบ่ว่ากุฏิกว้างต่อกว้างเพิ่นไปจ้อยบ่หวงภายเฮาละน้อแม่ใหญ่มหาพุน80ปะคาถาเนตตาสิเศร้าไว้คอยฟังไปกันกันกุมารทั้งพระอาจารย์ทั้งเชียงตุงเพิ่นสิต่อจนลาพุนกับมหาพุนเอาแต่เพียงย่อพอแล้วเสียวก่อนแล้วละเด้อมาคุณกันมหาพลไป
ประดับประดาไปด้วย80พระคาถากันมหาพลนี้ย้อนกล่าวถึงอิตาพามชูชกเมื่อได้ออกจากเจตบุตรในพานเจตบุตรมาเรียบร้อยแล้วเข้าป่าเขาคิรีวงกฏมาอีกก็มาเจอกับพระอจุตฤาษีซึ่งนั่งอยู่ทางเข้าอาสมบทศาลาขององค์พงเพศเวสสันดร เมื่อพามชูชกมาถึงอจุตฤาษีก็รู้ทันพามชูชกว่าจะมาขอ2กุมารว่าจะมาขอกันหาชาลีกับองค์พงเพศเวสสันดรองค์พระอจุตฤาษีก็เลยได้ตวาดชูชกกลับไปนะว่าเจ้าสิมาขอเฮ็ดหยังแต่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ทุกข์ก็ยากพอแห้งแล้วเจ้ายังสินำเอาความทุกข์ความยากไปเพิ่นยังสิมาขอลูกขอเต้านำเพิ่นไปอีกอยู่ พามสู้โศกก็จนว่าหน้าจืดไม่ลายพุ่นแล้วพามสู้โศกก็เลยไปบ่เป็นคือกันก็เลยโอ๊ยเสียดจังไดเนาะเสียดจังไดเนาะฮะนี่ก็เลยคิดพ่อว่าเจ้าของเคยตัวนายพันจิตบุตรได้ก็เลยจกบังปลาแดกบังเก้าเจ้าของนั่นล่ะขึ้นมาตัวพาจุตฤาษี เกิดมาตัวพาจุตฤาษีว่านี่เป็นกระบอกสารจากพระเจ้ากรุงชนไส้มาให้เชิญองค์พงเพศเวสสันดรกับสู่เมืองศรีพีนคราชพ่อพาจุตฤาษีนี่ก็จักว่าสิคิดจังไดสิแม่นเทพเจ้าเล่าพระเทวดาทั้งใดดลใจก็บ่จักเสือพามชูศก เลยก็เลยบอกทางเขาอาสมบทศาลาขององค์พงเพศเวสสันดรให้แก่พามชูศกเจ้าย่างไปหอมนี่เด้อให้เจ้าเลี้ยวซ้ายไปจักน้อยแล้วก็เลี้ยวขวาย่างไปอีกจักน้อยก็ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกทางสู้ศกไปสู่อาสมบทศาลาขององค์พงเพศเวสสันดรเมื่อสู้ศกไปถึงหน้าอาสมบทศาลาขององค์พงเพศเวสสันดรแล้วเห็นพระนางมัตซี่อยู่กับลูกก็เลยคิดว่าโอ้ยสิเข้าไปขอเดี๋ยวนี้ก็คือสิบ่ได้ดอกพระนางมัตซี่อยู่แนวผู้หญิงนี่ใจเบาเครียดง่ายคันหาไปขอ2กุมารนี่ก็คือสิบ่ให้ดอกก็คือสิบ่ได้ก็คือมาเสียเที่ยวซื่อๆพามสู้ศกก็เลยคิดจังซั่นแล้วก็เลยไปนอนในถ้ำซะก่อนตื่นเมื่อเช้าท่าพระนางมัตซี่ไปหาผลหมากรากไม้ในป่ามาเพื่อมาถวายองค์พงเพศเวสสันดรพามสู้ศกก็จังสิเข้าไปขอก็เป็นนำมาโจบลงในกันมหาพลมหาพนะกันดังประดับประดาไปด้วย80พระคาถานิธิตานะครับจบไปแล้วนะครับในกันจุลพลกับมหาพลจุลพลประดับประดาไปด้วย35พระคาถามหาพล80พระคาถาจุลพลนี่ทางภาคอีสานเขาจะเรียกป้าไม้น้อยมหาพลนี่เขาเอิ้นป้าไม้ใหญ่นะครับจุลแปลว่าน้อยนะครับพนะกับป่าไม้ธรรมดาแล้วนี่แหละครับครับผมพระอาจารย์ครับผมโอ้สาธุสัตว์นักครับเนาะสาธุขนาดนักผมเว้าอีสานบ่ค่อยเป็นนะอาจารย์นะครับเนาะต้องขออภัยนะครับก็ถือว่าก็ที่จริงแล้วคำแปลมันเนาะพระอาจารย์นะพระอาจารย์พระอาจารย์นวันนะครับก็คือคำแปลเนี่ยจุลพลกับมหาพลก็คือตามแปลตามบาลีนะพระอาจารย์ก็คือป่าใหญ่กับป่าน้อยนั่นแหละครับพระอาจารย์ป่าเล็กกับป่าใหญ่นั่นแหละถ้าคำแปลมันนะก็คือจุลแปลว่าเล็กนะครับวนะแปลว่าป่านะพลแปลว่าป่านะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือที่ภาคอีสานบอกว่าเป็นป่าเล็กป่าใหญ่เนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับนะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็ทำนองโอ้โหผมก็เพิ่งจะฟังครั้งแรกเช่นเดียวกันครับอาจารย์เพราะผมไม่อยู่ภาคเหนือนะอยู่ภาคเหนือนี่อยู่ภาคเหนือนั่นเลยเหนือไปไกลเลยครับนะซึ่งก็ไม่ค่อยได้ฟังทำนองอีสานเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยได้มาฟังทำนองอีสานนี่ถือว่าสุดยอดเช่นเดียวกันครับอาจารย์ครับโอ้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับพระอาจารย์นะครับนานาวัดนะครับคือท่านอยู่ที่วัดสิริทรงธรรมนะญาติโยมที่กำลังรับฟังเพราะพระอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นนักเทศในอย่างในนั้นเลยครับในอีสานนี่คือว่ามีชื่อเสียงนะครับไปที่ไหนรู้จักหมด คือผมได้ติดต่อนะจากพระอาจารย์ดาวสยามนะพระอาจารย์พระมหาดาวสยามซึ่งเป็นพระอาจารย์เนี่ยเป็นผอ.นะครับวิทยาเขตนะครับมจร.ขอนแก่นนะครับโอ้โหถือว่าท่านบอกว่าคนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ท่านไม่พอนะพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับคือท่านยังสามารถที่จะเขียนภาษาตัวธรรมอีสานสวยมากท่านบอกงี้นะครับนะเพราะฉะนั้น1ในตองอูเลยนะครับโอ้พระอาจารย์มีคนชมมา1ในตองอูเลยนะครับนะครับขอนิมนต์พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์โสพลนะครับพระอาจารย์โสพลนะครับจากเชียงใหม่นะครับกำลังเข้ามานะครับพระอาจารย์เนี่ยเป็นเลขาจจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้ามาทักทายญาติโยมหน่อยขั้นเวลาน้อยๆพระอาจารย์ครับก่อนที่เขาจะไปในกันกุมารหรือว่ากันกุมารบัพนะครับซึ่งเป็นทำนองจิงตุงนะครับต่อไปนี่เขาที่ไปเข้าสู่ตำน้องจิงตุงนะฮะสไตล์จิงตุงนะพระอาจารย์ครับผม
เว้าอีสานจักหน่อย ขอบคุณหลายครับท่านอาจารย์นันทวัฒน์กิติวราวินยูครับพรหมจันทร์นะครับ เทศกันจุลพลกับมหาพลโอ้ยแซ่บอีหลีแท้ จะมีลี ครับผม แซ่บหลายแท้นะมีบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมันเอิ้นมาว่า โอ้ยแซ่บหลายแท้นะ1ในตองอู้ ครับ ถูกไหมเนี่ย ครับผม หนึ่งในตองอูต้องเป็นพม่าตองอูนะครับตองอูต้องเป็นพม่า โอ้โหจังซี่อยู่ซั่นว่าเนี่ยหนึ่งในอีสาน จะได้ เนาะ ของ หนึ่ อาง จารย์ครับ หนึ่งในเนาะ อาจารย์นันทวัฒน์ครับ อัน ครั ไอ้ บผม ที่บรรยากาศภาคอีสานเป็นจังไดนี่มื้อนี้ มื้อนี้ก็ฮ้อนแน่แหละครับ ผมเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ส่งเป็นสีร่มว้อยๆร่มเป็นสีหนาวๆครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่แดดออกเบิดมื้อฮ้อนเบิดมื้อครับ ผมคือฝนสิตกนี่แหละครับ อ๋อครับ พายุเข้าครับนี่ท่านอาจารย์อันไอ้หลวงท่านพระครูโพธิวิรคุณจากอัน101เพิ่นเว้ามาบอกว่าซื่นส้มหลายครับพุ่นน่ะเนี่ยโอ้โหนี่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนั่นอันหยังเหรออำเภอหยัง101นั่นน่ะโพธิกาลามเนี่ย อำเภอใดเนาะครับมื้อนี้ อำเภอใดเนาะ ขอสุมาอภัยท่านหลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูโพธิวีรคุณเนาะต้องในนามของบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณหลายกับท่านพระอาจารย์นันทวัฒน์กิติวรวินยูพรหมจันทร์ได้มาเทศน์กันจุลพลและมหาพลเนาะนี่ท่านอาจารย์มันก็อยู่วัดสิริทรงธรรมตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเนาะนี่เพิ่นก็บอกว่ากำลังศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิตสังคมสงเคราะห์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตขอนแก่นเป็นพิเศษเทศแลอีสานผลงานนี่ก็ได้รองชนะเลิศอันดับ2การแข่งขันบรรยายธรรมระดับประเทศเพิ่นมีตำแหน่งเลขานุการหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลโคกสำราญเขต2บ้านแฮดขอนแก่นแม่นบ่ แม่นครับผม แม่นว่าแม่นอยู่เนาะ ครับผม เว้าได้เว้าอีสานพอได้อยู่เนาะ ครับได้อยู่ผม ได้อยู่เนาะได้อยู่ครับผม ขอเล่าอย่างเดียวครับอาจารย์ ท่านอาจารย์มหาดวงทิพย์นั่งอ้าปากค้างเลยได้ยินพระครูโสพลเว้าอีสาน ผมนี่ได้แต่เว้าครับได้แต่เว้าอย่างเดียวได้แค่เว้าอย่างเดียวอย่างอื่นบ่ไปนะครับเว้าอย่างเดียวเลย ขอบคุณครับสาธุครับนะต้องขอบคุณพระอาจารย์ครับนันทวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้นิมนต์มานะครับถวายเป็นธรรมทานถวายเสียงให้กับผู้ฟังผู้ชมนะครับองค์กรทำเป็นทีมสากลนะครับเนาะทุกท่านนะครับผมต่อไปเนี่ยครับอาจารย์เนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นพระอาจารย์โสพลมีอะไรขั้นกลางไหมครับมีอะไรขั้นกลางก่อนไหมครับมีอะไรโฆษณาก่อนไหมครับอาจารย์ได้ครับผมครับก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรายการพิเศษในการเทศมหาชาติชาดกเวสสันดรชาดก4 ภาค 3 ชาติซึ่งวันนี้นั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเพราะว่าวันนี้ก็เป็นขึ้น14ค่ำเดือนเกียงเหนือเดือน11ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษาฉะนั้นก็รายการช่องธรรมะเป็นทีมของเราก็ได้มีกิจกรรมพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพลานิสงส์ที่ให้กับบรรดาท่านทั้งหลายได้อานิสงส์ในการที่ในเทศกาลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งปีนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยนึงซึ่งตั้งแต่5 โมงเป็นต้นมานั้นก็มีบรรดาคณะครูบาอาจารย์ธรรมะเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ไทยอิสระธรรมโมท่านอาจารย์พระมหาวรเชษฐ์มหาวิริโยท่านอาจารย์พระมหาพีรวัตรท่านยังไม่มีท่านอาจารย์มหาจันทร์ชัยยังไม่มานะ ท่านอาจารย์พระมหาดวงทิพย์ปริยัติธานีซึ่งก็ได้ร่วมกันประคับประคองในการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติของเราแบบนานาชาติด้วยทั้ง4 ภาคไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็จากสปป.ลาวพี่น้องประเทศลาวของเราแล้วก็จะมีจากเมืองยองแล้วก็เชียงตุงฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังที่เข้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน
แชร์ไปได้บุญยิ่งแชร์มากก็ยิ่งได้บุญมากนะหรือว่าต้องการจะร่วมอยากจะร่วมบริจาคกันเทศร่วมบูชากันเทศก็กองละ99 บาทนะซึ่งปีนี้ท่านอาจารย์มหาทิพย์รู้สึกว่าถ้ามีเทศเวสสันดรชาดก4 ภาคนะ3 ชาตินะ4 ภาคของไทยก็คือภาคใต้ภาคกลางอีสานเหนือแล้วก็สปป.ลาวเมียนมาคือเขมรัฐนครเชียงตุงนะแล้วก็เมืองยองซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกันเทศก็99 บาทนะหรือว่าตามกำลังศรัทธานะทางธนาคารไทยพาณิชย์นะ145244700-8นะซึ่งชื่อบัญชีก็พระอาจารย์ไทยพระไทยธรรมกิจนะซึ่งเราก็จะมีวิ่งตัวหนังสือวิ่งด้านล่างนี่นะฉะนั้นก็บัญชีเดียวกันนะซึ่งก็จะเป็นสาธารณกุศลนะเป็นสาธารณกุศลที่จะให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในการรับฟังรับชมในค่ำคืนวันนี้ซึ่งตอนนี้ถึงกันไหนแล้วครับท่านอาจารย์พระมหาหลวงทิพย์ครับผมครับผมตอนนี้ก็ถึงกันกุมารครับพระอาจารย์กุมารนี้จะเป็นทำนองของครับผมทำนองของเชียงตุงครับเชียงตุงครับผมเชียงตุงครับซึ่งทางเชียงตุงเนี่ยเด็ดท่านไม่ค่อยดีท่านก็เลยขออนุญาตส่งเป็นวิดีโอมาครับอาจารย์ครับผมครับครับฉะนั้นกันกุมารนะครับกันกุมารกันที่9นะครับกันที่1นี่ก็จะเป็นกันทศพรที่ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าที่ได้หวนกลับมาเกิดเมืองนอนก็คือเมืองกบิลพัสดุอยู่ที่ต้นไทรย้อยก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์แก่มวลญาติเกิดฝนตกลงมาหาใหญ่ซึ่งพระสาวกเห็นว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เลยกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นมาเป็นยังไงถึงฝนอย่างนี้ต้องมาตกแล้วก็เลยสอบถามพระพุทธเจ้าก็บอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายฝนชื่อฝนบกกระฟัดตรงนี้นะไม่ใช่ว่าตกเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวแม้แต่ครั้งอดีตชาติสมัยที่เราเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ก็ตกเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็กันทศพรนะครับกันทศพรซึ่งก็ได้เทศโดยพระอาจารย์บุญสมนะครับปุญญวัฒโนนะครับจากวัดบ้านแลเมืองยองนะครับก็เทศผ่านไปนะครับแล้วก็กันทศพรแล้วก็หิมพานต์นะครับหิมพานต์นี่ก็ท่านพระอาจารย์พระมหาพีรวัตรนะครับก็ได้เชื่อมไปนะครับว่ากันหิมพานต์นี่ก็เป็นกันที่พระเวสสันดรนะครับหลังจากที่ได้ถวายช้างนะครับถวายช้างประจำเมืองนะครับก็ประชาชนก็เกิดเมืองศรีพีโกรธแค้นนะครับก็พากันประท้วงนะครับเหมือนกับในยุคสมัยนี้เหมือนกันนะท่านอาจารย์มหาหลวงทิพย์เนาะการประท้วงขับไล่พระเวสสันดรเพราะอะไรเพราะว่าถือว่าเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะครับเพราะว่าเอาสิ่งที่เป็นมงคลหรือว่าสิ่งที่ร่มเย็นในเมืองเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเขานะครับฝนที่เคยตกก็ไม่ตกนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับทำไร่ทำนาทำสวนก็ไม่ได้เข้าป่าอาหารก็พากันประท้วงครับยกป้ายประท้วงบอกว่าออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จนต้องไปอยู่ที่ป่าหิมพานต์นะครับแล้วก็ซึ่งก่อนจะออกจากเมืองก็บอกว่าขอให้มหาทานถวายมหาทานหน่อยอย่างละ700นะครับ700นะช้าง700มา700ทั้งโคนมทั้งทาสีทาสานะครับอย่างละ700ม้วนเป็นสุรายาเมาอะไรต่างๆครบหมดนะครับแล้วก็ไปกันที่4นะครับวรรณประเวทนะครับ4กษัตริย์เดินดงนะครับซึ่งก็แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านอาจารย์พระมหาสมเกียรตินะครับกิตติทีโลนะครับกิตติทีโลนะครับนี่ก็มาจากไหนท่านอาจารย์พระมหาสมเกียรตินี่ท่านอาจารย์มหาหลวงทิพย์จากเพชรบุรีครับพระอาจารย์เพชรบุรีนะครับท่านอาจารย์พระมหาสมเกียรตินะครับกิตติทีโลนะครับจากวัดมหาธาตุวรวิหารนะครับตำบลคลองกระแซงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ก็นักเทศธรรมาสทองปี57นะครับตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆนะครับก็เป็นท่านกันที่กันชูชกนะครับกันชูชกนี้ก็เป็นกัน
ที่5นะครับซึ่งก็ได้พูดถึงชูชกซึ่งเป็นขอทานนะครับซึ่งชูชกซึ่งเป็นขอทานนั้นก็ได้ขอทานไปตามบ้านตามหัวเมืองอะไรต่างๆนะครับก็ได้เงินได้ทองมาก็ความจริงก็เป็นเจ้าเล่ห์เจ้ากลนะครับชูชกนี่นะในเรื่องนี้เป็นเจ้าเล่ห์เจ้ากลนะครับเพราะว่าเห็นลูกสาวนะครับของเพื่อนบ้านนะครับว่าสวยนะครับก็เลยวางแผนไว้บอกว่าอยากจะได้นางมาเป็นศรีภรรยาเป็นแม่บ้านนะครับก็เลยเอาเงินที่ได้รับการขอทานมาครับไปฝากไว้นะครับฝากเสร็จแล้วก็หนีไปที่อื่นนะครับหายไป 2-3 ปีนะเสร็จแล้วก็กลับมานะครับก็มาทวงอีกนะครับซึ่งแม่ของนางอมิตตากับคุณพ่อของนางนั้นก็นึกว่าชูชกพราหมณ์ชูชกตายไปแล้วนะครับก็เลยเอาเงินเอาทองที่ฝากไว้ใช้ไปหมดนะครับใช้ไปหมดนะครับแต่พราหมณ์ก็มาทวงนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยยกนางสาวอมิตตานะครับอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นนางสาวถ้าเป็นประเทศไทยนางสาวไทยถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เป็นนางสาวเชียงใหม่ถ้าเป็นเชียงตุงก็คงจะเป็นนางสาวเชียงตุงนะครับ นี่กันที่5นะครับที่6นี่ก็เป็นจุลพลนะครับซึ่งพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับนันทวัฒน์กิติวรวินยูนะครับนี่ก็พระอาจารย์ก็ว่าวอีสานนะครับว่าวอีสานเป็นภาษาอีสานนี่โอ้ยแซ่บหลายนะครับห้องได้ถึงลูกถึงคนนะครับอาจารย์ก็ท่านอาจารย์นันทวัฒน์นะครับอาจารย์นันทวัฒน์จากพระอาจารย์นันทวัฒน์กิติวรวินยูนะครับนามสกุลพรหมจันทร์นะครับวัดสิริทรงธรรมตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นบ้านเดียวกับท่านอาจารย์พระครูโพธิวีรคุณนะครับนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกันกุมารท่านอาจารย์ครับมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับนิมนต์ครับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มหาพิวัตรครับนิมนต์ครับโอเคก็ ขออนุญาตนะท่านตอนนี้อาจารย์ตรงที่ไปละวันครับตอนนี้ชัดแล้วครับอาจารย์ตรงที่ครับนะครับก็กันกุมารหรือว่ากันกุมารนะครับหรือว่าถ้าภาษาท้องถิ่นที่จริงตุงเฮานี่นะภาษาจริงตุงเฮาก็ห้องว่าเป็นกันกุมารบันนะกุมารบันหรือว่ากุมารบับเนาะการเจ้าตุปีพระมหาพีรวัตรนะครับนะที่ว่าจริงตุงนี่เป็นห้องว่าเป็นกันทำนองของกุมารนี่ครับเป็นกุมารนะเป็นคนเจียงตุงนี่อยู่ห่างจากแม่สายนะครับเชียงไฮ้ไป165 กิโลนะครับซึ่งสำหรับญาติโยมที่ยังไม่เคยไปเนาะญาติโยมที่ไม่เคยไปนะครับก็ลองมาฟังซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากพระอาจารย์นะครับชื่อว่าพระอาจารย์นะครับเสาพระอาจารย์เสาเนี่ยนันทิโยนะซึ่งท่านก็ได้เป็นผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเชียงตุงรูปหนึ่งนะครับที่เรื่องของการเทศนะครับมหาชาตินะครับนะท่านเป็นเจ้าอาวาสด้วยนะอยู่ที่วัดพระสิงห์หลวงหัวกาดเมืองเชียงตุงนะฮะถ้าว่าใครได้เคยไปเชียงตุงก็ไปแวะท่านได้ท่านอยู่ใกล้ๆกับสถานที่เรียกว่าที่เก็บอัฐิกระดูกของราชวงศ์นะครับของเชียงตุงมาอยู่ที่เจียงจันทน์นะครับอยู่ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ที่ไปแล้วทุกคนก็จะไปเจอแล้วก็ตอนนี้มันมีอนุสาวรีย์นะพระอาจารย์พีรวัตรนะครับมีอนุสาวรีย์ของท่านมหาขนานซึ่งเป็นผู้ประพันธ์นะครับเป็นเรียกครับซึ่งเป็นผู้ที่คอยที่จะแต่งคอยที่จะเอาประพันธ์เนี่ยจากล้านนานะครับจากล้านนาเนี่ยไปขัดเกลาให้เป็นทำนองของเชียงตุงนะพระอาจารย์ซึ่งก็จะได้นำมาเทศให้กับญาติโยมนะครับญาติโยมก็ลองฟังดูว่าทำนองเชียงตุงเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งหลังจากเอาฟังมาแล้วคือ3ทำนองแล้วพระอาจารย์เนาะทำนองเมืองยองนะครับทศพรไปแล้วทำนองของภาคกลางก็คือเพชรบุรีแล้วก็ทำนองของอีสานนะครับขอนแก่นเนี่ยก็ไปแล้วทีนี้เหลือทำนองอีก3ทำนองนะครับซึ่งจะมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีเชียงตุงนะครับมีเชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็มีครับมีภาคใต้แล้วก็สปป.ลาวด้วยครับอาจารย์เหลืออีก4ทำนองนะครับ4ทำนองซึ่งก็จะได้ฟังระดับต่อไปนะพระอาจารย์เคยฟังใช่ไหมครับทำนองเชียงตุงนี่ครับเคยฟังนะครับอาจารย์เนาะครับเคยฟังแล้วหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่ที่กัดเก่านะที่เขาเรียกว่ากัดเก่าอะไรนะใช่ไหมนะครับสาธุนะครับบอกว่าโยมจุฑารัตน์นะสาธุเจ้าค่ะร่วมบุญด้วยแล้วนะครับสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับเท่าไหร่ก็แจ้งมาด้วยนะทางทีมงานเราเนี่ยทำมาเป็นทีมเนี่ยจะมีออกแบบอนุโมทนานะโยมจุฑารัตน์เนาะอาจารย์จุฑารัตน์ก็
แจ้งด้วยเนาะก็เผื่อว่าจะได้สาธุอนุโมทนา คนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ณตอนนี้นะพระอาจารย์ธีรรัตน์ครับก็สามารถที่จะคือฟังแล้วก็เป็นบุญแล้วล่ะถ้าสมมติว่าเราถ้าอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ได้นะครับคือว่าไม่เป็นไรก็ฟังแล้วก็ถือว่าเป็นบุญแล้วไม่งั้นก็คือช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับอาจารย์นี่ก็เป็นบุญเหมือนกันเราเป็นธรรมทานเช่นเดียวกันนะครับนะ ใช่ครับ ซึ่งลำดับต่อไปครับพระอาจารย์ครับเรากำลังจะเข้าสู่นะครับ การฟังธรรมนะมหาเวสสันตระกันตีห้องว่ากุมารนะ กุมารละวัน ซึ่งเป็นเรียกว่าการหนึ่งในเทศมหาชาติที่ไพเราะนะครับ ไม่น้อยกว่ามัสซีนะพระอาจารย์นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เราจะได้ฟังเป็นลำดับต่อไปนะครับพระอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเราสองท่านก็จะขอยืนเบื้องหลังก่อนนะครับ ก็จะให้พระอาจารย์สอนขึ้นมาเทศเป็นลำดับต่อไปนะครับพระอาจารย์นะครับนะครับผมได้ข่าวว่ากันอะไรนะครับ ผมอาจารย์ครับแล้วเขาได้ข่าวว่ายังไงครับอาจารย์ครับได้ข่าวว่ากันนี่เป็นกันพิเศษเลยปอกซะเนาะปอกหนานยีเมาเราครับเพราะว่าท่านมีการใส่สร้อยด้วยนะพระอาจารย์มีการใส่สร้อยเขาเรียกว่าใส่สร้อยหรือว่ามีสร้อยด้วยครับพระอาจารย์นะครับสร้อยถือว่าไม่ธรรมดานะครับนะพระอาจารย์งั้นเอาไปดูนะครับ1 2 3นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังกันนะครับปอกบุญซักล่มบุญมา200 บาทครับสาธุอนุโมทนาครับพระอาจารย์ครับเนาะเอาโอเคนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดูรานังกันหาเฮยน้องลาดานีปัดผักนาเมมัทธีใจยินดีกำปอปล่อยเบาไหวหนักหน้าดอดีพันตีจ้าใจดุงน้อยให้ปอก็เบามาเอาลุงน้อยเงาปอก็เบามาเผาลุงอยากเขาปอก็เบาปันกินได้ยินกินลำบากลุงอยากนั้นปอก็เบาตั้งใจแม่นว่าแม่ไปไหนมาดอดยังอุ้มก่อนจุยจอมแม่ยังมาสังพร้อมและแต่งแย้มมาจุ่มแก้ม2 ด้านยามมือแม่มันได้อยู่ไกลดุงน้อยให้แม่ก็ยังเงาลูกน้อยเงาแม่ก็ยังดุงดอนเนื้อแม่ก็ยังกำสีบุญนำเอ้ยน้องเจ้าร่าอย่างเขาแม่ก็ยังปันกันหวาน2 ด้าอยากนั่นแม่ลิ้นสั้นตันใจใครไหลแม่ก็ยังด่างนอนป่างคางแม่ก็ยังจอมลาเป็นตอมแม่ก็ยังอาบน้ำเนื้อหนาวจำแม่ก็ยังยามันนี่2 คนได้ดอกเต้าตนปอก็เบาคุณนาโอ้ยน้อนางพญาตอนแม่ไปดีหน้าแก่หอนได้นั่นจ้ากันเนดูรานังกันหางามแย่ดาเบาไรหันหน้าแม่มาลานางจุงมาหาปีน้องลังตีสมสายลาจังตายอันหนักกันใจขาดเป็นผีในดองดีป้ากวางเบาอยู่สร้างเป็นคนจีบินสอนด้วยโตดเบาผ้าโยนดีแม่มันที่ปั้นผากแม่นบ่ได้ชีวิตห่างเสมอตายตุ้งหลงหลายยิ่งดำพามผู้ช้ำนำไปเท่าจังได้เครื่องขาดใจก้าอย่างปาลาบุญตีด้านมากเป็นหลังเด็กน้อยห่างตีโว
นะโมตัสสะภะคะวะก็ขออภัยนะสักครู่หนึ่งนะโยมนะก็จะให้ทุกท่านนะจะได้ฟังคันกุมารพอดีว่าจะมีเสียงทันนิดหนึ่งนะก็ เข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดี ภาวนาหาความสุขีสร้างบารมีไม่ให้มนมองทำใจเป็นกลางปล่อยวางในสิ่งยึดครองแจ่มใสในธรรมเรื่องรองเมื่อแสงสีทองได้ส่องใจฝึกภาวนาหาความสุขเย็นกันเถิดนะนี้โลกสับสนมายากิเลสตัณหาพาให้วุ่นวายชีวิตเกิดมาไม่ช้าก็แก่เจ็บตายรีบหาความนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดูรานังกันหาเฮยน้องลาดานิปักถักนาเมมัตติใจยินดีกำปอปล่อยเบาไว้หน้าดอดีดีพันตีจ้าใจจุ่มน้อยให้ปอก็เบามาเอาลุงน้อยเงาปอก็เบามาเขาลุงยังเขาปอก็เบาปันกินได้กินลำบากลุงอย่างนั้นปอก็เบาตั้งใจแม่นมาแม่ไปไหนมาดอดยังอุ้มก่อนจุยจอมแม่ยังมาสังพร้อมและแจ่งแย้มมาจุ่มแจมสองด้านยามเมื่อแม่มันได้อยู่ไกลจุงน้อยให้แม่ก็ยังเงาลูกน้อยเงาแม่ก็ยังลุงดอนแม่ก็ยังกำสีบุญนำน้องเจ้าร่าอย่างเขาแม่ก็ยังฝันกันหวานสองได้อยากนั้นแม่ริมสั้นตันใจใครไหลแม่ก็ยังดังนอนป่างทางแม่ก็ยังจอมลาเป็นตอมแม่ก็ยังอาบน้ำหนาวจำแม่ก็ยังยามันนี่สองคนได้ดอกเต้าตอนปอก็เบาคุณนาโอ้ยน้อนางขยาตอนแม่ไปดีหน้าแก่งอนได้นั่นจ้ากันดูรานังกันหางานแย่ดาเบาไรหันหน้าแม่มาลานางจุงมาหาปีน้องนั่งตีสมสายลาจังตายอันหนักกันใจขาดเป็นผี
ในดองดีป่ากว้างเบาอยู่สร้างเป็นคนชีวินสอนด้วยโตดเบาผ้าโยนดีดีแม่มันทีปั้นผากแม่นบ่ได้ชีวิตห่างเสมอตายจุงหลงหลายยิ่งดำพามผู้ช้ำนำไปเท่าจังได้เกินขาดใจกล้าอย่างปาลาบุญตีด้านมาเป็นหลังเด็กน้อยห่างปีโวถ้าเดือโหตอนก่อมีใจหมอสะท้านจึงเอาลาตั้งกูคือตั้งกูสิพานเดนาอิเมเตจุมปูกาลูคาวิติสาสิตุวาลิตาวิริตานิลูคาตาตานิตานิกันเนสหามาเสรูรานังกันหาในดองนาภายเกิดตั้งตอนเกิดจังกันไม่จุมพูหันที่คอยตอนใหญ่น้อยใหญ่ใหญ่ไม่ยังขายจริงก้อมอุ่นนอนน้อมน้องมาไม่นาหลายหลากเตียนตุ้งปางสาลาสองลาจังลาไว้ยังหมู่ไม่มองได้จ้าเดนออาสาธาปนาสาเจเมกันเนรูรานังกันหาอาสาธาไม่สาบาเปียงนี่เดือเดไม่ขนุนเทใหญ่ใหญ่ไม่โผสาไรร่อนความเตียนเตคางอาสมมากินความลุงย้อยไหลที่ถอยหน้านาสองลาตั้งลาไว้ลันป่าไม่ตามข้ามเดนาอิเมติทันติอาลามารูรานังกันหาเฮ้ยเจ้าปีเราตีนี้อารามสารางามเจ้ากูลาเลียนอยู่จังกันยังตานำหันเด้งดาบลาเลียนลานลอยไปนาที่ใสเย็นมากบัดนี้หาลูลำราจังไปตามข้างปูลาติวมองได้จ้าเลยนอวิริธานิปุพาจาตานิรูรานังกันหาเฮ้ยนอไทยอันว่าคุ้งดอกไม้ตั้งหลายคือจิงกายขี้ย้อยบานเป่งซอยอารูงามเนื้อร้อยจางจอนจืนราหือยืนยุ่นดองเคยตั้งตรองแต่ก่อนร้อนเบาผ่อนหอมเนึงมันนี่เกินใจมากจังไรได้ไว้ผ่านไปไกลจ้าเลยโนวิธานิปาราจาตานิรูรานังกันหาเฮ้ยหนุ่มน้อยไม่ที่ถอยหน้านามีปาราลุงย้อยลุงใหญ่น้อยแจ่มกันจอมเขาหันนี่มาลาพร้อมหางเคยกินตอนเนื้อรินดุงดอนหวานยิ่งดอนเอาใจราจังไปจินจากลุงไม่ห่างสูงได้จ้าเรโนอิเมโนหาติกาสารูรานังกันหาอิเมโนปาอันวารุมจ้างงานตัวงาดลุมมาลานอา
ชาปาริปาทาลุมโบถึงโบเมอันงามเย่เขาเดียวบ่ผู้เลี้ยวความแต่งฝันแห่งสองดาฝันมาปุ่มเดียนจังจึงเปลี่ยนเนื้อสายโอ้ยสิได้จังได้ราไว้ยังหมู่ไม่มองได้จ้าเรนอคุณนาทีผ่านเที่ยวไปคุ้มขาดตั้งเบารามคุ้มกอมเปลี่ยนเพิงตอมฟุ้งผาดดินทรายลานจันหินเท่าย้ายกินเบาจางเสกางางรายาคอยไข่หาตอนไม่แข็งเบาไหลหลุนซาเลไปผ่านจังได้หลุนปราบนาเข้าผ่านทะเลดินเสียงเรื่องยิงขาดฝันหลังตาลผะฝันหลังตาลพางห่างถึงแดงยามนั้นคือเขาแข็งลุ่มกาดจับมือร่างกุมมันสององการไว้วันมีก้อนสั่นไปมาเหมือนหลังกูตาเมไก่ตัวอันไข่เว้าจังนั้นเจ้ามันจังเก่งใหญ่ยักษ์ค้อนใส่ตีหลังซาเดสารันกังพันเตเตตีนั้นตีนี้เหมือนนานเหมือนหลังสองกุมารใบแมนร้องให้เล่นขึ้นมาป้าตีตาตีดาดสู่อาวันสองตีวันนั้นเนตามาทางปากาสินโทสัทธาอาสาตาสาปัญโยปาพุทธเจ้าย้อนดูเตาโลกาเตียนอาลาหันตาตอนวิเศษตั้งจีเด่นเดโมหะสาธาไกเทวาคุณเกรังปูจาเจคอนเดเทวราอันยิ่งข้าเจ้าจริงเทศนาเปลี่ยนกาถาวานิยามานาคุมาลาเตปัมมนาสาปามุนจิยาเตนาปัทธาวิงสุจารีกันหาจินาจุโปทิกาเวดุราภิกขุทั้งหลายตอนตรอมสินใสสารดอันภาษาจางตนคือตัณหาอันว่าสองบูตาไว้เวียนเจอเต้าเตียนบุญนี้คือจารีไว้เวียนฟ้าได้นั่งโนรากันหามีจิสาคิวเปผ่านเท่าเจนำไปดินเอาไว้ตาตัวตาร้อมผ่านตั้งจันไม่เต้ามันแหลมแกนขึ้นพันเนียนหูพันสองห้องลำตีน้องกันว่าก้อนจากบ้องก้องจึงจีพันเรียนมาสู่อารามตีไก่ต้องให้เกิดจึงพานาดินตอนก่ออันนำขอแหลมล้วนนั่นเองจูจ้าคูปีส่วนว่าปันจังได้ผีเพศรุ่งดาเด่นไฟปันเมื่อถือตันไม่เต้าดาริมเขาอายุเอายังเกิดเขาคอนโหดพานเต้าหล่นไฟปันกันถึงตั้งตีไก่แห่งแก้วแก่นไทยสองสีมายันจีผู้ใดเช่นหลังไฟใหม่เมื่อมานกำลงปันปงเขียนลุงเต้าร้องขึ้นเก่าคุณผู้
ว่าเว้ยเว้ยสองขาเคยเล่นปลายเบาป้อนง่ายมือกูตามเลี้ยงดูส่งนอกนาทันต่อตาคือเสียงน้องนั้นตูต้องดองลานที่ห้องสองกุมมารจังปากอยู่แขนหลังนำไปวันนั้นแลตามาตังปากาสินโตสัทธาอาสาขาพาย่อนซอยสายามผู้จนเปลี่ยนคู่ไตโลกสอนอัตตาวิมุขะเกผู้จาได้ชื่อว่าสันทาตอนน้องอาจสาสาตันบอกกิยาสาธุปัจจัยมาบ่งจากอาสวะขันหนุ่มเสสุนาเยมาโตจังสาโลจัมอาสุตาถึงมาเราบนกินเก่าหามันลองสิตามสาตาบอกเอาอ่อมเปลี่ยนหน้าเยนันโตทามาสู่สิเบาอยู่ลุ่มเสเปลี่ยนสาตาเดผู้รูปจังสำเนียงอาปุกปาริบทดังมีไปแจงข้าก็เสียงเทศนาเปลี่ยนในอากาถาวาอิยาเตสนายังกุมารวันกังโกสาเลจาโบลาบุญกาลาคุณขันเทียวเราตู้ลุงเกียวตั้งใส่ซอยอารมณ์ไปเจมุลาสถาตั้งหลายไปเมืองไทยเมืองมานความด้วยเร่เมืองลาวอยู่ไกลน้อยอยากสมัยนี้หามันไว้ทั้งตั้งอ่อนได้มันง่ายทั้งตั้งมือถือได้ตั้งความตอนเล่านาตั้งเก่าอย่าว่าตู้ใบเหงาโลเนอย่าว่าตู้โมเนสองขอกได้มาอ่อนได้อย่าว่าตู้เจเนซอกคอยว่ากันเรียนย่อยเว้าตันทั้งคอยพังเอาโตสตาตั้งได้นำอันดับพังอยู่นี่คืนนี้ก่อยพังเอาว่าด้วยเรื่องผ้าเด่นสันดอนกุมมาลาวันกันทุนแต่อันพยาวิสันตาห่างยอถอยยังสองกุมมันปีน้องคือจ้าดีเด้กันหาเก็บามจูจอกว่าอันหันเดผมยองสถาไปเมืองไทยได้เมืองมานได้เมืองลาวอันใดรับฟังทำข่าวผ้าวิสันตลาสิสานกันมีถึงตาสาปนกันจูจอดโตเต้ารอดหน้าก่อนไปเสียงลำทำนองก็แปลกว่ามึงหนึ่งก็เบาเหมือนกันเมืองไทยก็มีหลายภาคก็หมอถอนก็รีฟังเสียงขึ้นเสียงร้องก็รีความเหมือนเปิ่นจ้วยหมัดแด่เสินซ้อนไปเมืองลาวก็หมุนว่าด้วยเรื่องข่าวฟ้าเด่นสันดอนผมยอมศรัทธาไหลยินได้ฟังก็จอมจึนบาบันนี้ไหลฟังท่านเตกจังซ่องอ่อนได้เทพายไปจูโรกได้ฟังยังข่าวผ้าเด่นสันดอนก็ไรนี้สองผู้ยิ่งกว้างพัฒนาได้ก็ซ้อมนักไทยจุงน้อยใหญ่หญิงใจ
แม่นไปกล้าไปขายก็เจียวมากขึ้นเหมือนดังน้ำบ่อตื่นอยู่ต่างตั้งเอากูเงินคำไหลลำเขาคุ้งมากเขาแม่น้ำก็คือกำคือจานเย่คือไรเปลี่ยนสาธิในจูนี้เดจัดนาอยู่ตั้งกาเตตังตั้งปานอย่ามาไก่ตั้งไก่อย่ามาจำมีเงินคำนั้นได้กินได้ตานเลือเก่ามีใจนิ่มเต่าพันทำอันว่าเสียงเรานี่นาเบาดีเบาเหมือนหลังเสียงแมงว่างร้องปากว่าร้องนาอันว่าเสียงเรานี่นาเบาดีเหมือนดังเสียงกาบ้าร้องปากคาในหวยเสียงเรานี่นาเบาหมอช่วยเหมือนเป้ปาราปินคำเสียงว่าหวานเรารำเหมือนหลังน้ำพึ่งน้ำอ้อยยืนใส่ซอยมาได้ก็เบาหมุนเบาลีถอนดีพังเกินใจมาหาใจไหลขออย่าไหลเปลี่ยนป่าป้ากำเล่ตานมือก็มีองศรัทธาตีลำพังอ่อนได้อยู่นี่อย่าหือไรป้าหมันเกี่ยวเจ้าสามพากันมันนี่เราก็ขออำลากาสั่งยังยอมมีอำลาจังยามกาปัญหากยันจากนี้หอทำเราดูลูกนี่นาขออำลากาสั่งอายุก็จึงมันเกียรติยืนยาว120 ปีคงเขาเป็นเจ้าเก่งเงินคำโลกาสังก็จุมยานผากจังเสียงในขอจางเสตูอายุเนอยาวมาก120 ปางปีเมืองตั้งกึ่งสังยาไกเมียนว่าเฮียนาไหลสร้างเขานั่งจุงมีคุณส่วนเตียนเล่เราตู้รุ่งเกี่ยววัดหัวกาดจังลาเสหอป่าลองจากตุ้มป้าลากาจางหอทำคอยปัดดากังตีก่อยหอยตีก่อยว่องโตนาจังใส่ซอยก็เยี่ยวว่านานจังใส่สารก็เยี่ยวว่าราก็มีออกสตาก็นั่นไปอยู่ท่าพึ่งนั้นกาลาการพันเปียวก็สาเลียนเดียวโบราณบุญกาลาคุณเจ้านี้ควรเดสาธุสาธุสาธุในวันมื้อนี้วันตุคาพระภิกขุเสาได้มาเทศนาธรรมมหาวิสันตรากันทนตีเปียกชื่อว่ากุมารกุมารวันขอคือสุขกายสุขใจเจียวหลอดแห่งเจียวหยดอมตะมหาเนรปานเสกกันโดยเดสาธุไปต่อไปนิมนต์พระอาจารย์พระครูเลยฮะได้ดำเนินการต่อครับขอบคุณนะครับกับท่านพระอาจารย์เสานะฉายานันทิโยนะนามสกุลชัยวงศ์จากเขมรัตนครเชียงตุงนะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องกุมารบัณฑ์นะซึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์หลวงหัวกาดตำบลเวียงเขต3นะเขมรัตนครเชียงตุงนะซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะซึ่งในขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังติดตามการไลฟ์สดรายการพิเศษ
แสดงพระธรรมเทศนาเวสสันดรชาดก4ภาค3ชาตินะซึ่งก็4ภาคนั่นก็คือตั้งแต่ภาคเหนือนะภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ไปที่สปป.ลาวนะประเทศลาวแล้วก็ประเทศเมียนมานะก็มีพระอาจารย์จากเขมราชนครเชียงตุงแล้วก็เมืองยองซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะตะกี้นั้นกันกุมารบันซึ่งก็เป็นกันที่พระเวสสันดรได้ทรงฮือตาล2โอรสนะแก่พราหมณ์เฒ่าชูชกซึ่งก่อนที่ผู้พราหมณ์จะเข้าวันนั้นก็นางมัตสีคืนก่อนก็นอนฝันบ่ดีนะเหมือนเป็นลางบอกเหตุซึ่งพอแจ้งขึ้นมาก็ได้ได้เดินทางไปหาพระเวสสันดรนะก็ได้ฝากฝังลูกไว้บอกว่าวันนี้ดูแลลูกดีๆเด้อนะดูแลลูกดีๆเพราะว่าแต่คืนนี้ฝันบ่ดีนะพอลุงเจ้าก็เลยเข้าป่าเข้าดอยนะเข้าป่าเข้าดอยก็เข้าเพื่อที่จะไปหาหัวไม้ลูกมันนะเข้าป่าหาอาหารผลไม้หลักไม้เพื่อที่จะเอามาถวายเอามาเลี้ยงตึงกันหาชาลีตึงถวายตึงพระเวสสันดรซึ่ง2กุมารนั้นก็เที่ยวถ้อยฟังคำแม่นางมัตสีเป็นอย่างดีนะแต่พระเวสสันดรรู้ละ ว่าวันนี้จะต้องมีผู้ที่มาขออย่างสักสิ่งสักอย่างแก้วตาดวงใจนะเพราะว่าได้ยินนางมัตสีกล่าวเล่าให้ฟังนะฉะนั้นก็เลยบ่ปากนะจนพราหมณ์ชูชกนะก็เข้ามานะหลังจากที่รับหลังที่นางมัตสีได้เข้าป่าพ้นจากกุฏิไปเรียบร้อยแล้วยังสถานที่ปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วนะพราหมณ์เฒ่าชูชกก็เข้ามาซึ่งก็มากับพระเวสสันดรซึ่งพระเวสสันดรก็ฮือด้วยดีนะซึ่งกำลังช่วงสนทนากันอยู่นั่นก็ตึงกันหาตึงชาลีกันหาชาลีก็ได้ยินก็ป้ากัน2พี่น้องเพิ่นจะไปรบตั้งใดดี พากันไปที่ปุณสระน้ำก็มุดลงน้ำไปก้อยลงก้อยแล้วก็อีกกว่าน้ำขุ่นนะเสร็จแล้วก็เอาใบบัวโปกหัวไว้นะซึ่งระหว่างที่พราหมณ์ชูชกได้สนทนากับพระเวสสันดรนะหลังจากนั้นพระเวสสันดรก็ตกลงว่าจะยกกันหาชาลีนะเสร็จแล้วก็ห้องหากันหาชาลีนะกันหาชาลีก็เงียบปิงเย็นจ้อยก็เลยออกจากกุฏิออกมานะออกที่พักมาก็มาซ้อหาแล้วอีกตัวมีเสียงตอบนะแต่ด้วยความเป็นป่อที่เคยอยู่ด้วยกันนะก็สังเกตว่าตรงนี้มีน้ำขุ่นๆนิดหนึ่ง ก็เลยไปปลอบประโลมตึงกันหาชาลีบอกว่าขึ้นมาเถอะลูกนะไม่ใช่ป่อว่าฮักลูกนะแต่เพื่อเป็นการสร้างปุญญาบารมีที่ป่อจะได้ไปช่วยเจ้าโลกนะเพื่อเป็นเจ้าโลกนะซึ่งการกุมารบันนี้ก็มี101คาถาบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายซึ่งสิ่งที่ได้จากกันกุมารการฟังกันกุมารนี่ก็เป็นเรื่องการที่เป็นผู้ที่จักการละเทศะบอกพีพราหมณ์เข้าไปนะซึ่งก็เป็นผู้พราหมณ์เป็นผู้ที่ฮู้การละเทศะบ่เข้าไปจนกว่าที่นางมัตสีจะเข้าป่าแล้วก็เข้าไปขอนะเพิ่นบอกว่าจ้าได้ผ้าเล่มงามนะแล้วก็โดยจิตวิญญาณหรือว่าวิสัยของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยฮักลูกเหมือนกันแต่เป็นห่วงบ่เท่ากันห่วงหญิงนักกว่าห่วงใจเพราะอย่างพ่อเปรียบไว้ว่าลูกหญิงเหมือนข้าวสารลูกใจเหมือนข้าวเปลือกนะแล้วก็วิสัยของแม่หญิงนั้นแม้จะมากไปด้วยความเมตตาความกรุณาความปรารถนาดีนะชอบหนามุมแม่หญิงนี่นะชอบปลดเปลื้องตุกไขหันไขตุกหันไขตกยากลำบากบ่ได้นะปากันแม่หญิงนี่ใจอ่อนอย่างคนไทยเขานี่นะ ปากันบริจาคนะอย่างที่โดยเฉพาะในช่วงนี้ประเทศไทยเขาได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมอยู่นะตั้งภาคใต้พ่องเนี่ยตั้งภาคกลางตอนล่างพ่องก็ปากันนะถึงพระสงฆ์องค์เจ้าถึงอุบาสกอุบาสิกานะปากันไปร่วมบริจาคสิ่งของเป็นห้องว่าถุงยังชีพนะถุงยังชีพ
ฉะนั้นในคืนนี้ก็หลายท่านหลายคนก็กำลังบอกว่ากำลังห่อขนมอยู่เจ้า ห่อขนมเพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาวันออกพรรษาฉะนั้นก็แน่นอนนะคืนนี้ตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปนะซึ่งเขาก็ได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติชาดก4 ภาค 3 ชาตินะซึ่งตอนนี้ก็มาถึงกันที่มีความสำคัญแห่งกันหนึ่งนะมีความสำคัญแห่งกันหนึ่งก็คือกันมัตสีนะกันมัตสีนะซึ่งก็วันนี้นั้นก็ได้รับความเมตตานะจากนักเทศนะธรรมะทองนักเทศเสียงทองของเมืองเชียงใหม่ของเฮานะซึ่งรับภาระเกี่ยวกับเรื่องกันเทศมัตสีนะซึ่งกันมัตสีนั้นจะเป็นจังไดนะซึ่งวันนี้เฮาได้รับความเมตตาจากตะกี้นั้นต้องขอบคุณนะครับกราบขอบพระคุณอนุโมทนากับท่านอาจารย์พระครูโพธิวีรคุณนะครับวัดโพธิการามนะครับเจ้าคณะอำเภอปทุมราชนะครับจังหวัด101นะครับที่ส่งกำลังใจมาบอกว่าโอ้ยแซ่บหลายแท้ขอบคุณหลายเด้อว่าอีสานเข้ามาฉะนั้นก็บอกว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเว้าได้หมดนะเว้าได้หมดนะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามเด้อนะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะที่เขาจะต้องทำหน้าที่ก็คือกดไลค์กดแชร์นะและที่สำคัญคือกดติดตามยิ่งแชร์มากก็ยิ่งได้บุญมากนะเพราะว่าเทศมหาชาติเนี่ยมันมีอานิสงส์นะซึ่งสุดท้ายเขาจะมาอู้กันนะซึ่งบรรดาคณะครูบาอาจารย์ทำมาเป็นทีมตอนเนี้ยบางท่านบางรูปก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมที่จะทำพิธีออกพรรษาตะกี้นั้นนะหลายรูปหลายท่านฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้ก็หลังจากที่เขาฟังเทศของเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปรับไปนอนรับดีฝันดีแล้ววันพรุ่งนี้แม่เจ้าก็เวลาจนจุงลูกมือประสานหลานประสานแฟนจนพ่อบ้านไปตัวก็ได้นะแต่ก็อย่าลืมเรื่องวันพรุ่งนี้ไปวัดก็ต้องอยู่ในการควบคุมโรคระบาดโควิดนะเพราะว่าตอนนี้การฉีดวัคซีนของเขานั้นก็ยังบ่หนักหนาปานเตื้อนะฉะนั้นวันนี้ได้รับความเมตตาจากนักเทศธรรมะทองนะที่จะมาแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับกันมัตสีนะกันมัตสีนะซึ่งก็แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านอาจารย์พระครูประหลัดทีนวัฒน์นะยานสิทธิวาทีนะนี่จากจะมาเทศกันมัตสีนะซึ่งก็ศาสนศาสตร์บัณฑิตนะปริญญาโทสามเณรธรรมาส รุ่นที่1พระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่1นะจากวัดโลกโมลีตำบลสีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจะมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเดี๋ยวก็พ่ออาจารย์มาหรือยังตอนนี้พ่ออาจารย์มาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นก็ตอนนี้เราก็จะได้นิมนต์นะครับนิมนต์พระอาจารย์พระครูนักเทศนะครับได้ขึ้นธรรมาสก่อนนะครับได้ขึ้นธรรมาสนะเพื่อที่จะได้คือพ่ออาจารย์นะครับวันนี้เขาเพราะว่าการเทศตามประเพณีพื้นบ้านล้านนาเขาก็จะมีการนั่นมีพ่ออาจารย์ก่อนนี้ก็จะมีการอาราธนานะครับอาราธนาอย่างก่อนนะครับฉะนั้นก็ในโอกาสนี้ก็นิมนต์นะครับนิมนต์นั้นพ่ออาจารย์ได้ปฏิบัติกิจได้เลยนะครับเปิดเสียงหรือยังเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยหนึ่งโอเคครับต่อไปก็เป็นการอาราธนาธรรมกันมัตสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นธรรมมหาชาติที่เฮาได้ฟังแล้วก็มีความละเมาเอาใจแล้วก็ถือว่าเป็นการเทศนะครับเป็นการเทศการเอกการหนึ่งนะครับที่
ภาคเหนือของเราได้นิยมฟังนะครับ ต่อไปก็จะได้อาราธนาธรรมเป็นทำนองพื้นบ้านล้านนานะครับ มาทีปาปังมาทีกันทวนเก่านางโศกเศร้าโศกา เววนหาลูกเต้าไข่ตีเก่าลายตีตุกโศกีลุมเอาน้ำตาเต้าตกนายร้องห่ำไห้ยามคำเตียวภายพำกลางภายยินเหลือใจขนาดแทบตีไกบาทลาจา90กาถามีบ่ขาดขอนิมนต์ขึ้นธรรมาสแก้วแล้วเตศนาธรรมผู้ค้าขอใส่ระบำกับกาบแก่ผู้ค้าน้อยอันมานั่งถอยกราบดาฟังและนาอนุกรรมปิมังปะชังอลัตนังกะโลมา อังเจนสุเทพเจ้าเจพระเสตังขมันนีสารโลกไว้โกนพระธรรมคำสอนเจ้ามีไว้ปกห่มกาวโมบนกุณพระลิยสังฆเจ้ากำจุตนจุมเยสุขใจตัวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกลาขจัดภายมันเถิดโสนันโตโหนโตฟังลาจงฟังอังลามหาโมลา
สัทธาตังลาตังเดขาและยิ่งใจหลวงลายใหญ่น้อยแป่งจิตใจเนมเลียบมันโลจริงก้อยตั้งใจนอฟังอังไปอาตมามอนจะแก้ไขแต่น้อยเรื่องสงสารอ่านว่าสงสารนี้นั่นเลยมันบอกมาอ่านบทเตียงโลกความเงียงปามาโลเพดาแตกงามเพราะว่าสังขารมาแต่งตั้งสัตว์ใหญ่น้อยแบ่งตาไว้มันเป็นของเตมาเหลือวิสัยเจ้าโลกอันเตียวนายทรงสาบ่มีภัยปริมาณอายุคนเฮาแน่ได้ด้วยการเจ็บเป็นเมื่อยไข้สัพพโลกงานโมโลกาเพราะว่าพญามัจจุลจาตนแก่กามันบ่เลงพอหน้าแห่งโคอนได้
เบิดเนิงก็มาลายเฮ้อเกิดเบิดเนิงก็มาลายเฮ้อตาบ่เว้นเป่าสักหน่อแง่อำวานวานแลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปนะตังลัญญามหาปันตะเวงุณาเตตวาพระมัณณสาเปยามปุตเตสุเตเนโสญาวาพระมาโลกังเองกะโกละหัลลังจาตังโหดำธรรมเทศนามาดังมาเทกันตอนเก้าวันพระพุทธเจ้าแห่งเทศนามาส่วนนั้นว่าปัญญาสัมปัญญุตัญญาอันประเสริฐอันพระโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศหากปานท่านนางเอาเป็นยาปุตเตสุในเมื่อพญาเวสันตาลาตนปันเปวันประสาทโลกแก้วเป็นทานแผ่นดินดานนันดาสังกัญญาว่าได้240,000 โยชน์จะนางกันนั้นนาก็มันลองวันไหวไปมังโกละหนเป็นอันหนึ่งอันเดียวทลาบตอดถึงปุมมาโลกอโหสิก็เกิดมีปันทวีไหวว่าว่าโดยอันโลกลังอังกันลานเป็นตานแก่พระมัณณเจ้าโอเท้าอานาคมมาตาเข้ามาก่อนนั้นเล่นเทวดาทั้งหลาย
มวลโบสถ์รอนนายโยหิมมาปานได้ยินเสียงสารแห่พายแห่งแก้วแก่นไทยทรงสลีงันพรำบุบดีจำฝ่าพรำเท่าดาจำปาแต่วันดาเมงหัวใจปานจังแตกล้นไหลแลกังวลเป็นโกละหนมีมากจริงออกปากเจียนจาพิวานางมาเตนมเนาสะเด็นเข้าสู่สันละเมื่อยามวันหล่อนบ่หานสองโสปันเป็นน้องในแห่งห้องสาลานังปัญญาก็จังให้ทำให้เล่ากันว่านางลุลาวว่าพระเงินลูกเต้าเป็นตันก่อนจังเล่นไปตามลอยตีนอันใหญ่อันนากังคอยเล่นไปหานางพญาก่อนยังลำบากเสวยทุกข์ยากเหลือใจเทวดาผ่านสัตว์ไล่กันดังนี้แล้วจริงบังคับเทวบูชาตนว่าส่วนเจ้าจงไปไก่กำเป็นเนตจำตัวมีลูกปังกว่ากังกาบเงียบเป็นดังจังกำเต้นดิลิดตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงเดาอาจเอาโคแลโตเป็นดังเสียเหลืองโยนเป่าปาบตัวกาหยาบลื่นเรื่องไปนอนเนืองไขว่ควางตัดตีลังนางมาตีจังดังกิเลสเตียวตองอย่างนางแม่ยองเตียวแม่ก็มีแรงอาเตตายโยเทวาปุตตาเทวาบุจำตนสักสวัสดิ์ก็รับเอาโอวาทปาลิญาแห่งเทวดาทั้งหลายมนต์โมตรนายโยหิมาปานได้ยินเสียงสารพิลามสังอื่นอาบน้ำตาควนคุณนาใจน้อยแห่งยอดซอยสองสลีคือจะลีงามเลิศแล้วกำนังดอกแก้วกันหาเทวดาเมหัวใจจมจืนเทวาบูจำตนตื่นจมบานก็มันนี้ลามินเป็นเนื้อยังการจำสิ่งใหญ่ลำยิงเปิงกลัวนังหัวปองเกิงคาบเงียบเป็นดังจังกันกามเต้นดิลีมาตีพิโกส่วนวันนางลาจามาติสันติเยาวายอดนางขานิ่งลอนกำปันปุนาสัจจันเป็นโตดปันไลสุดเตนดิลีกวงกัวลาจามาติหาเงินได้ยังหัวมันแต่โลกมาจางปันมาสู่ในแก้วกูสัตลาลิบเดินนางมาตีมีตนอันสันหล่อนไหลปันไปมาเจ็ดน้ำตาโยจะใจนางก็มาล
หายไปมาเข้ามาสู่ศาลายดยิ่งนางเต้าจริงพุทธองกาเจ้างันใส่ลูกไม้หอยบ่าวไว้เพื่อนจังฉันนั่งก็มาเล่งหันพนังทำตนปมบอกไว้นั่นรอเจนจ่าบอกหันทรงพุทธาลูกเกนางมาตีปันเปลวก็ซ้ำลองหายทานนาเจ้าน้ำตาไหลอาบนาพระโสภาเจ้าป่าพิวตานบ่ปากจิ้มข้าเมื่อยาอัมวันการปอนลอยที่คืนนี้และลงสายฟ้าปุงดังลายขาดเตียงจังตายมรณะใจขาขาดเป็นพี่ยามปอนดีผูกเจ้าตาพระราชเจ้าก็ห่างจังหันบ่อยากจะเล่นนางอัตตมหาสันโตเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็คันเองในใจว่ามาตีสันลีนอนเนาหักลูกเต้าเลือขนาดกูจังตาโศกาอันหยาบจังกำดาบนังพญาเพื่อให้สิ้นในหางอันใหญ่ก็ตันถอยใส่ลายคำว่านันนุมาติวันลาลูกหารันจำพุทธิญาสันนิดาดูลาราชมาตีถ้าลงสมดีสังสารเป็นลูกเต้าลาดเลือสารนังนี่ไปป่าแต่เจ้าเตียวไต่เต้าตนเดียวเมืองจริงเตียวมายำคำตะวันทุกตำปนเวลาดังเปปิจาลาแนนดูนิโสจังเป็นต้นแก่กูเลวานจังได้แก่เมืองนางอันจะเดินตั้งกังป่าไม้ทุกแหล่งไหลดงคลายอยากมีคนได้ไปรู้เม่นว่านางไปเล่นจูจังมีไผ่หันในหิมเมาวันปากกว้างกลางประเทศต่างดงดอนเมตังเทพาญาดอนและละสิจรบรันป่าลอยว่านางไปเล่นจูลามาญาลอยให้ว่านางบ่อเน่งแน่เกิดลอดจง
จอดดูยังลูกใส่ใจเริ่มเกินลูกผัวไปเล่นจูดหลวดเริ่มผัวสานุสมหัววอนยิ่งคำแล้วจริงดำมาผู้ใดนา จางหันเมืองนางแม่ลำเลแก่ดงนาเมืองนางจุงมานีกูเชื่อเก่าจีเหือมึงฟังกำไปหลังอันคนเราไว้ว่าจังปังจังนี่เสียเรือนก็เพราะจังผู้เปื้อนบ่มีลายแก้วคนใจรวมลูเมียไปเล่นจูก็เพราะว่าผัวใจดีลาจะสีจากนี้เสียดอยก็เพราะว่าดอยอันนั้นบ่มีลูกเปียวปองทำปาจากนี้เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำอันนั้นบ่มีปดดมสาลมจังนี้เสียกูก็เพราะว่ากูนั้นใบนกจากนี้เสียต้นไม้ก็เพราะต้นไม้บ่มีลูกหลวงลายกวางดาลายจังนี้เสียเราก็เพราะเสือคงเท่าไตเตียวจงลาจะหงจากนี้เสียสันลาก็เพราะสันลางานนั้นบ่มีดอกบัวแม่ยิงเปิ้นว่าจากนี้เสียผู้ก็เพราะว่าผัวขี้ลายหาเข้าของบ่ได้แม่ยิงดูแควนเมียกายแกนแหน่งไหนก็เพราะว่าผัวบ่จางเบี่ยงบายแล้วคงควายกำโบราณคนทั้งหลายกล่าวไว้ก็มาได้แก่ตนกูนี้และนางเฮยตีนี่จักจะเก่าแก่เรื่องมาเตไปเตือน้อยขอพ่อแม่ศรัทธาท่านผู้ฟังจงก้อยโอดใจแล้วฟังไปวันนั้นและนางแม่เป็นพรหมจตุภักดิ์พิทักษ์ลูกท่านสอนผิดสอนถูกเป็นครูใหญ่เป็นอรหันต์ทองคำผ่องอำไพเป็นผู้ให้ใครมิปานขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงปรากฏบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยนบกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งทั้งขอเจริญพรเจริญสุข
สวัสดีจงปรากฏมีแก่บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้กำลังติดตามรับฟังและรับชมทางช่องรายการทำเป็นทีมพร้อมภาคีเครือข่ายซึ่งวันนี้ทางด้านรายการมีคณะเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ทำเป็นทีมก็ได้จัดตั้งให้มีกิจกรรมสำคัญนั่นก็คือกิจกรรมเตดมหาจาตุ4 ภาค 3 แผ่นดินหรือว่า3 ชาติซึ่งกันนี้ก็เป็นกันพิเศษเป็นเนื้อธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกเหมือนกันระบำทำนองวัฒนธรรมล้านนาเจียงใหม่ซึ่งได้รับการประสานศรัทธาจากหลวงพ่อท่านพระครูโสพลปริยัติได้เมตตาให้โอกาสอัตมภาพพระครูปรัตถินวัตญาณสิทธิวาทีสำนักโลกโมลีตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นองค์พระธรรมกถึกผู้แสดงพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตุเวสสันดรจาดกกันท่วนเก้าชื่อว่ากันมัททีในช่วงเวลานี้เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองกุศลเจตนาบรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้กำลังติดตามรับฟังก็ดีรับชมอยู่ก็ดีณขณะนี้พระธรรมเทศนาที่จบลงไปเบื้องต้นเป็นวรรณกรรมล้านนาธรรมล้านนาไทยแสดงให้หันถึงวัฒนธรรมทางด้านภาษาที่เป็นอัตลักษณ์ประจำนบบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่1 ในล้านนาประเทศซึ่งในเบื้องต้นก่อนที่จะแสดงธรรมก็มีการกะโลงแล้วก็ใส่กาบแล้วจึงค่อยเดินธรรมเนื้อมหาจาตุแต่การแสดงธรรมในวันนี้มีเวลาที่จำกัดจึงบ่สามารถที่จะแสดงให้จบสิ้นในเนื้อธรรมทั้งหมดได้แต่ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระทัดรัดต่อเวลาและได้ใจความในเนื้อธรรมมีอานิสงส์ปรากฏต่อท่านผู้ฟังจึงขอโอกาสพระเถระครูบาอาจารย์ที่เคารพยิ่งทั้งขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนท่านผู้สดับว่าวันนี้ขอแสดงธรรมแบบผสมก็คือมีทั้งกะโลงกาบเนื้อธรรมมหาจาตุและการบรรยายเพื่อตบท้ายในการแสดงพระธรรมเทศนาค่ำคืนนี้เพื่อสำเร็จบริบูรณ์เพื่อได้ทั้งอรรถรสพระธรรมได้สารธรรมแล้วก็ได้อานิสงส์แห่งธรรมเนื้อธรรมมหาจาตุที่ได้แสดงไปในเบื้องต้น ก็ได้ปรารภกล่าวถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ท่านผู้ฟังบอกว่าจะเป็นพระเถรเนนนายรวมไปถึงญาติโยมทั้งชายหญิงบ่มีภัยที่บ่มีแม่และเมื่อกล่าวถึงแม่ย่อมมีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่เหตุนี้เองเนื้อธรรมมหาจาตุกันนี้จะขอกล่าวว่าเป็นการปรารภถึงพระคุณน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของบุพการีมารดาคือแม่โดยว่าพระแม่มัททีนี้มีลูกอยู่2 คน
คือพระกันหาแล้วก็พระจารีกลางคืนยามสงัดนั้นเมื่อตะกี้ฟังไปแล้วกันกุมารนั่นก็ครับพระอาจารย์ตะกี้เทศกันกุมารต่อจากกันกุมารก็คือกันนี้กันมัททีเมื่อตะกี้ทำกุมารได้ปรารภถึงความฝันอันโหดร้ายพระแม่มัททีมีนิมิตที่ฝันร้ายจึงสะดุ้งตื่นในกลางคืนถึงแม้ว่าจะลับลงแต่ก็ลับบ่ลงหมายความว่าเป็นกึ่งลับกึ่งตื่นด้วยความอาลัยรักแล้วก็กลัวอย่างสุดหัวใจถามว่ากลัวในที่นี้กลัวหยังไม่ใช่กลัวตายแต่กลัวลูกทั้งสองจะหายจากหนีแม่ไปวันรุ่งลุ่งเจ้าแม่มัททีปฏิบัติปัตถูทำหน้าที่ของแม่และสีแก้วภรรยาก็เข้าสู่ป่าไปเสาะหาหัวมันและลูกไม้ตามหน้าที่ของผู้เป็นแม่ที่ได้ตั้งใจอุปถากพระสวามีเจ้าคือพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์และตั้งใจจะดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสองคือกันหาจารีอย่างดีมื้ออดมื้ออยากจึงเข้าป่าหาผลหมากหักไม้หาของคบของฉันและฟืนมาเป็นเครื่องกันหนาวในกลางคืนทั้งนี้วันนี้การเข้าป่าของแม่มัททีบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายไม่ได้เกิดความโสมนัสดังทุกวันที่เป็นไปโดยว่าวันนี้แม่เข้าป่าก็เข้ามาด้วยความหนักใจคือเป็นห่วงลูกเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ญาติโยมจะหันได้ว่าหันถึงความรักความผูกพันของผู้เป็นแม่ว่าถึงแม้ว่าแม่จะอยู่ที่ไหนตั้งใดแม่นั้นบ่ลืมลูกแม่ปิกมาแล้วบ่หันหน้าลูกอันนี้นักเหลือเก่าด้วยความอาลัยอย่างที่สุดแท้ที่สุดไปถามหาพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็ตอบกลับด้วยความอาลัยหึงแต่ทั้งนี้ก็ความถนอมกลัวว่าแม่มัททีทราบความจริงและจะตั้งตนอยู่บ่ได้จึงอู้เลาะไปทางอื่นหักหามน้ำใจของสตรีผู้เป็นเมียพระแม่มัททีได้ฟังคำตัดพ้อของพระเวสสันดรอย่างนั้นก็บ่สามารถจะตั้งตนอยู่ได้ลูกก็หายจะเป็นตายไร้ดีอย่างใดบ่สามารถอาจรู้จึงก้อยสลบต้าวตังยืนมาในการนี้พระเวสสันดรจึงเรียกขวัญแม่มัททีญาติโยมท่านผู้ฟังการเรียกขวัญของแม่มัททีนั้นตามทำนองลำนำแห่งล้านนาประเทศจะเป็นอย่างใดเนี่ยขอบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ก้อยสดับรับฟังแล้วเป็นกำลังใจให้พระเวสสันดรให้ห้องขวัญแม่มัททีให้ตื่นพระเวสสันดรตานาถาก็มาเรียกร้อง32ขวัญแม่มาเตวามาว่าฮือมาตึงขวัญแก่สาตึงขวัญมุขทวลากูแก้มอันงามฉะแหลมเจอจูว่าเฮมาตึงขวัญโหและเดนาขวัญตามาตึงขวัญหน้าผากแก้มหนอเจอ
เอ้ยโยมจงมาเติงขวานนิ้วมือน้อยอันเลวงามสะลอนอังกุลีเล็บงามสาสะวังอันกูก็โยบสองปังข้างลูกหลักลานดูวงไรนางมะละโกเป็นนาวาอยู่กับไผ่ใจว่ากูเป้บ่อะไรและบ่มีจิตใจไฟห้อยใจกูเป้บ่ขาดกันยังอยู่น้อยน้ตาเอาใหญ่บัวโกเปตอนเป็นนาจักอยู่กับไผ่เลือได้กันว่าบ่ได้นางน้องไทยกูปีจะเงียจะดาไอเดียตาวก็เอาน้ำร้อนกันตีมาหลอกเมียแก้วนอสายจ้าน้ำเย็นสายลูบน้ำเมียกำพร้าก็ได้สติตื่นเกิเอินมาวันนั้นและนามันเดปังเนดิตังเกญาสังวันนาเวเสจาเหตุยังมาตีอันประดาไปด้วยกา
ได้เก้าสิบพรางกาดาก็บังกมสมเลศสันเดช สาธุสาธุสาธุต้องขอบคุณอนุโมทนากับท่านพระครูประหลัดทีณวัดญาณสิทธิวาทีจากสำนักวัดโลกโมรีตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งวันนี้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายหลายท่านหลายคนก็กำลังจะเข้ามา เพราะว่าของเฮานั้นวันนี้เฉพาะเพราะว่ามันเทศใช้เวลาจำเพาะนะเพราะว่าเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาค 3 ชาติ3 ชาติด้วยกันก็คือภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางนะแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูประหลัดณทีณวัดนี่ก็เป็นตัวแทนของภาคเหนือของเฮาเทศกันมัตซีฉะนั้นก็ตอนนี้ก็กับนิมนต์ขอนิมนต์ให้ท่านอาจารย์พระครูได้ปั่นปอนกระเมืองเข้าไปอย่างน้อยคณะศรัทธาญาติโยมรอกำปอนเปิ้นก็ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกันหลายท่านหลายคนฉะนั้นก็ขอปอนสักน้อยหนึ่งครับผมท่านอาจารย์พระครูประหลัดที่ณวัดขอปอนสักน้อยหนึ่งลูกสั้นๆใจความสักกึ่งนาทีหนึ่งเอาเจ้าปอนแล้วก็ครับการเทศไม่ไหนก็โมโห ลำดับต่อไปขอบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านให้น้อมจิตโมทนาตั้งใจรับพรถวายการเทศด้วยเหรอว่าเล่นบ่ได้นะสาธุโมทนาโยมแม่ด้วยนะจ๊ะสาธุสาธุเดี๋ยวขอโอกาสสาธุโมทนากับบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาชาติให้ได้สำเร็จประโยชน์อานิสงส์ทุกประการและด้วยอานิสงส์ในการรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาชาติเวสสันดรจาดกกันมาทีนี้ก็ขอเป็นพระวะปัจจัยกำจูอุดหนุนสมณะศรัทธามูลศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้สดับเมื่อมีความสุขกายสบายใจมัดแม้นจะปรารถนาเอาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยกุศลเพื่อสมมโนรสปรารถนาทุกประการบ่อดบ่อยากบ่จนตั้งแต่นี้ไปบ่ต่ำกว่าคนบ่จนกว่าไผให้เหลือกินเหลือทานเข้าพระนิพพานชาตินี้ด้วยจงทุกประการยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโจติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
อาจารย์พระครูโสพลปิดเสียง ขอ อบ ยู่นะครับ คุณนะครับอนุโมทนานะครับกับท่านอาจารย์พระครูประหลัดทีณวัฒน์นะครับญาณสิทธิวาทีนะครับที่เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องกันเทศกันมัตสีนะครับซึ่งพระอาจารย์พระครูประหลัดนี่ก็เมื่อครั้งเป็นสามเณรก็ได้เข้าอบรมสามเณรธรรมาสทองนะครับรุ่นที่1นะครับนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงนะครับรุ่นที่1จากสำนักวัดโลกโมลีนะครับตำบลสีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของภาคเหนือของเราเพื่อที่จะได้ส่งเสริมนะครับรักษาจารีตประเพณีปืนบ้านล้านนาของเรานะครับซึ่งในค่ำคืนวันนี้ก็คณะสัตยาญาติโยมก็ได้ฟังนะครับได้รับฟังจากหลายภาคหลายภาษานะครับซึ่งต่อไปก็จะเป็นทำนองตังภาคใต้นะครับภาคใต้นี่ก็ท่านกันเทศกันมหาราชนะครับกันมหาราชนะครับฉะนั้นก็เป็นอย่างไรบ้างครับท่านอาจารย์พระครูนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้ภาคใต้พร้อมหรือยังครับผมถวายความเคารพครับพระอาจารย์บังเอิญว่านักเทศยังเข้าห้องส่งไม่ได้ครับตอนนี้ต้องนิมนต์ท่านอาจารย์จตุรงค์แล้วมั้งเนี่ยครับผมนี่ก็ท่านพยายามเข้าอยู่นะเพราะวันก่อนนี้เคยคุยในรายการก็เครื่องนี้ครับผมมาวันนี้เข้าไม่ได้ครับผมลิงก์เดียวกันนะครับลิงก์ที่ผมส่งให้กับลิงก์ที่ให้ท่านเข้ามาเอาลิงก์ใหม่นี้ไปส่งอีกทีเดี๋ยวอาจารย์พระครูเอาที่กลุ่มเอาที่กลุ่มใหม่ของเราเอาที่กลุ่มส่งไปเลยครับอาจารย์เป็นธุระด้วยครับเอาลิงก์ที่ในกลุ่มคณะทำงานส่งใหม่เลยครับครับลิงก์ล่าสุดเลยนะครับครับผมลิงก์ล่าสุดเลยครับผมเพราะว่าใช้โฮสต์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแม่ข่ายนะครับซึ่งวันนี้นั้นก็ได้รับความเมตตานะครับจากท่านอาจารย์เจ้าคุณนะครับพระศรีศิลปาจารย์นะครับพร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงปู่นะครับพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะครับได้ถวายนะครับโน้ตบุ๊กนะครับคอ7นะครับใหม่สดๆจริงๆวันนี้นะครับมาทำการไลฟ์สดนะครับทั้งเสียงทั้งภาพนะครับของเทศมหาชาตินะครับเทศมหาชาติเทศเวสสันดรชาดกนะครับ4 ภาค 3 ชาตินะครับซึ่งก็เป็นการส่งเสริมนะครับการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับเรื่องเทศกาลที่จะออกพรรษาวันพรุ่งนี้นะครับฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรายการพิเศษเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก4 ภาค 3 ชาตินะซึ่งก็เราได้ฟังตั้งแต่กันที่1นะก็คือกันทศพรนะกันทศพรกันที่2ก็หิมพานต์กันที่3ทานขันธ์นะกันที่4ก็วรรณประเวทนะครับกันที่5ชูชกนะครับกันที่6นั้นก็เป็นจุลพลนะครับแล้วก็กันที่7ก็มหาพลนะกันที่8นั้นก็กันกุมารนะครับแล้วก็สดร้อนๆเพิ่งจบไปนะครับก็เป็นกันมัดซีนะครับมัดซีนะครับซึ่งก็ท่านอาจารย์พระครูประหลัดทีณวัฒน์นะครับญาณสิทธิวาทีนะครับจากสำนักโลกวัดโลกโมลีนะครับตำบลศรีภูมินะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาตัวแทนของภาคเหนือของเรานะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะรอจากนักเทศจากภาคใต้นะครับซึ่งวันนี้นั้นก็ได้รับความเมตตานะครับจากใครเอ่ยครับท่านอาจารย์จตุรงค์ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราสนทนาคุยกันพระประหลัดสุริยะเมธีครับผมอ๋อครับผมก็เป็นพระนักเทศที่มีชื่อของปากใต้ในการเทศมหาชาติแล้วก็เคยเข้ารายการนะครับนักเทศมีทอล์กมาแล้วด้วยครับผมครับผมครับซึ่งลองให้ท่านพยายามเข้ามาอยู่ครับผมลิงก์ใหม่ไปแล้วครับผมลิงก์ใหม่ซึ่งวันนี้ต้องแรงตายนะแรงตายกับผมกับวันนี้ฟังนักเทศปากใต้เพราะว่าเมื่อกี้ผมว่าวิสารไปเมื่อกี้ท่านอาจารย์ท่านดร.มหาดวงทิพย์ตกใจเห็นพระครูโสพลว่าวิสารเดี๋ยวท่านอาจารย์จตุรงค์ต้องแรงใต้นะแรงได้ไหมแรงใต้เนี่ยก้าวไม่ได้แล้วผมแรงได้ครับอาจารย์แรงได้ครับได้นิดน้อยแรงได้ครับไม่ได้เลยเหมือนเดิมก้าวไม่ได้แล้วทำไมดีครับ
ชนี้ ต้อง วันนี้ท่านอาจารย์ตุลงค์มีอะไรที่จะมาคุยกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในขณะที่ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรอสัญญาณจากมาจากที่ไหนเอ่ยวันนี้สัญญาณจากสงขลานะครับสงขลานะครับจากนาหม่อมนะครับนาหม่อมนะครับใช่ไหมอาจารย์พระครู นาหม่อม ธรรม นา เท หม่อ ศ มครับนาหม่อมอำ นา เภอ หม่อม นาหม่อม นะครับฉะนั้นก็ หรือว่าเดี๋ยว เป็น อาจารย์นั้นจะสลับกันไปก่อนดีไหมครับผมไม่จะได้ผม ได้ครับได้มีตอนนี้เมื่อกี้เห็นพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์จากทางสปป.ลาวนะครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์ครับมาหรือยังครับเมื่อกี้จากสปป.ลาวของเราครับ เห็นว่าท่านอาจารย์คำสุขเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับหรือว่าท่านอาจารย์มหาลุงทิพย์ช่วยประสานหน่อยครับผมครับผมก็เมื่อกี้ท่านเข้ามาอยู่ครับพระอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยครับผมกำลังท่านก็นิมนต์เข้ามาก่อนเลยครับท่านนครนะครับนะครับก็ขณะที่เฮารอนี่ก็ขอนิมนต์นะพระอาจารย์สุนทรแล้วก็พระอาจารย์จตุรงค์แร่งตายครับเรื่องเล่าก่อนกระถึงกันอะไรนะครับอะไรนะกันมหา ก็ รา มั ช ด ครับ ชีแล้วก็อะไรมัดชีแล้วก็สอกกับสอกกับไม่สอกกับอะไรนะสักกะบับครับกันสักกะบับที่จะเข้ามหาราชครับ ครับ เอาเป็นตายนะครับเอาเป็นตาย ครับวันถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาออกรายการนะครับก็มีหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมนิเทศนะครับทีนี้หัวข้อที่ได้รับใช่ไหมอาจารย์พระครูกับหัวข้อเรื่องสักกะบันว่าด้วยเต่าสักกะทีนี้ในมุมมองของอาจารย์พระครูนี่มองเพื่อกับเรื่องเต่าสักกะที่ว่าเป็นกันที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีการได้กล่าวถึงเรื่องราวที่ประเวศสันดรท่านหลังจากที่ว่าได้มอบคณาจารีให้กับตาจูจอกไปแล้วนี้ก็ยังที่เหลือก็คือพระนางมัตสีไตรอินนี่กลัวลาวเลยว่ากลัวว่าถ้ามีคนมาเอาพระนางมัตสีไปนี่ประเวศสันดรนี่จะลำบากเพราะว่าขาดคนดูแลการช่วยเหลือประทากทุกอย่างจะว่าไปหานามาผลไม้หลากหลายมาก็จะต้องอาศัยนะการที่ว่าจะต้องมีผู้คอยปฏิบัติตรงนี้เองพระอินทร์ก็เลยได้ดำริขึ้นมาว่าถ้าปานนั้นเดี๋ยวต้องดักเสียก่อนก็คือข้อเสียก่อนพระอินทร์ข้อซะเอง นะในการที่ว่าแปลงร่างมาเป็นพราหมณ์นะแล้วก็เข้าไปห้าประเวศสันดรนะโดยการบอกกล่าวว่าตัวเองนี้ต้องการปรารถนาจะได้พระนางมัตสีนะพระเวศสันดรท่านก็ตั้งใจจะบริจาคท่านอยู่แล้วนะท่านก็ได้มอบให้กับพระอินทร์แปลงไปก็คือให้กับพราหมณ์ทีนี้พราหมณ์นี่พอได้รับแล้วก็เลยแปลงร่างกลับมาเป็นที่นี่ประเด็นนี้น่าสนใจกับอาจารย์ครับผมถ้าเราครับค้างไหมครับโอเคครับอาจารย์เล่นไม่ได้ครับเล่นเรื่อยๆครับอาจารย์กับผมก็คือว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าพระอินทร์นี่ก็ได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของการที่จะทำให้ความไม่สะดวกของประเวศสันดรนั้นหายไปนะครับก็คือการที่ว่าได้ตัดสินใจเพื่อจะข้อพระนางมัตสีไว้เสียก่อนนะแล้วก็ถือว่าเป็นการควักใครจะมาข้อก็จะข้อไม่ได้แล้วพระก็ช่วยดูแลประเวศสันดรแต่ว่าถ้าใครมาข้อลาวประเวศสันดรไม่มีสิทธิ์จะมอบให้แล้วเพราะว่าคือเป็นสิทธิ์ของพระอินทร์แล้วตอนนี้ก็ถือว่าประเวศสันดรก็ถือว่าหลับข้องฟากใช่ไหมอาจารย์หลับข้องฟากต่างๆแต่เป็นข้องพระองค์เองแต่ว่าพระองค์ก็ได้ถือว่าบริจาคไปแล้วนะเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคนที่จะสละลูกสละเมียได้แต่ถ้าคนปัจจุบันก็คิดว่าไม่หลักลูกไม่หลักเมียจริงๆมันเป็นการเขาเรียกว่าสร้างทานบารมีที่ว่าทำได้ยากมากไม่ใช่ไม่รักนะเพราะรักจึงต้องพยายามจะหาความ
สุขที่ยิ่งกว่านั้นให้กับคนที่รักก็เหมือนตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังจะบอกว่าไม่รักไปนั่งพิมพ์ผ้าคือหลาหุ้นก็ไม่จ่ายนะจะลำพึงลำพันเหมือนกันว่ารักเธอก็รักนะแต่อิสระนั้นสุ่งทรงดอกนอกหน่อยในกรอบกรุงหรือลูกาฝ่าเสรีคิดถึงก็คิดถึงและซาบซึ้งคุณความดีแต่งานยังมากมีอาจติ่งอุดมการณ์อันนี้ก็เช่นเดียวกันคือความหวังคือโพธิญาณพระสัมมาสัมโพธิญาณที่จะพาลูกพาเมียพาพ่อพาแม่พาทุกคนให้ข้ามพ้นวัฏสงสารแต่ว่าด้วยความเสียสละตรงนี้ได้กลับมานี้ยิ่งใหญ่มากครับเป็นพรถึง8ประการที่พระอินทร์ประทานให้ซึ่งตรงนี้เองเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้พระองค์สามารถจะสร้างสิ่งที่ปรารถนาได้พรข้อแรกกับผมให้พระบิดามารับพระองค์กลับไปครองราชย์เหมือนเดิมซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ว่ามันจะต้องอะไรก็เรียกว่าได้กลับไปทำหน้าที่ของผู้ที่จะบริจาคได้มากกว่านั้นเลยก็คือช่วยเหลือประชาชนได้ต่างๆได้เต็มที่แล้วก็ทำให้พ่อกับแม่ก็ได้กลับมาอยู่รวมกันแล้วข้อที่2ให้พระองค์นั้นได้มีพระกรุณาและพระปัญญาที่จะไม่ต้องเค้นฆ่าผู้ทุจริตครับก็เรียกว่านักโทษนั่นเองครับนะคือไม่ไปประหารนักโทษคือทำลายนักโทษแต่ว่าการสามารถจะให้เขากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ไม่ว่ามาเป็นกษัตริย์แต่ไม่เปื้อนเลือดไม่ทำลายผู้อื่นให้เสียชีวิตประการที่3พรข้อที่3ให้พระองค์ประกอบด้วยพระเมตตาและพระอำนาจเป็นที่พึ่งและเป็นที่รักแก่ปวงชนคือจ่ายอำนาจโดยธรรมแล้วก็เป็นที่รักของประชาชนพรข้อที่4ก็ให้พระองค์พ่อพระทัยตั้งมั่นอยู่แต่ปัจจยาองค์เดียวรักเดียวใจเดียวเป็นยิ่งอื่นก็ไม่มีความปรารถนาแม้สตรีเป็นที่รักมากเพียงใดก็อย่าให้พระองค์เนี่ยลุกแก่อำนาจของราคานะอำนาจของสตรีเพราะว่าสตรีนี้มีอำนาจมากต่อบุรุษในการที่จะยั่วยวนให้ก่อเกิดเป็นความรักใคร่จนเป็นเหตุให้กระทำความผิดได้อันนี้ไม่ความว่าคือพระองค์เองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าใดนะอันนี้ก็คงจะนึกว่าเพื่อความมั่นใจก็พรข้อนี้ว่าอย่าให้เปลี่ยนใจเด็ดขาดหลักเดียวใจเดียวมีพระนางมัตสีนี่แหละจะเป็นคู่ชีวิตนะเพียงคนเดียวประการที่5พรข้อที่5ข้อให้พระโอรสได้ปกครองแผ่นดินทรงอำนาจโดยธรรมปฏิบัติอันนี้ไม่ถึงว่าถ้าพระชาลีได้ขึ้นครองเมืองก็ขอให้ปกครองโดยธรรมนะให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขในพรข้อที่6ให้เกิดปักษาห้านมากเพียงพอที่จะบริจาคทานไม่ให้ขาดแคลนไม่ความว่าให้แล้วครับมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพียงพอที่จะให้กับผู้ที่ต้องการไม่ขาดแคลนอันนี้ก็ปรารถนาประวัติพระองค์ตั้งใจคือการให้นะปรารถนาที่จะให้สำเร็จประโยชน์ในพรข้อที่7ให้มีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องอุดหนุนเป็นเครื่องทายธรรมการกุศลพระองค์มีแต่เพิ่มพูนไม่รู้สิ้นเช่นเดียวกับนามพระทัยในทางกุศลของพระองค์ก็คือนะแม้กระทั่งว่าจะทำบุญทำกุศลก็ไม่มีคำว่าหมดนะมีแต่เพิ่มขึ้นในพรข้อที่8เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วค่อยบังเกิดในสวรรค์ชั้นสูงมีบารมีไม่เสื่อมถอยนะจากการสร้างการบำเพ็ญบารมีเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆก็เลยหลงหลังจากนั้นแหละก็จะได้กลับมาสำเร็จพระโพธิญาณตรงนี้ก็คือความตั้งความปรารถนาในสิ่งต่างหมดต่างเพศก็คือเพื่อผู้อื่นนะครับนะเพื่อให้สำเร็จแก่ประโยชน์ให้คนอื่นมีความสุขตรงนี้เป็นพรที่พระองค์ได้แต่ถ้าเกิดตอนนั้นพ่วงนางมัตสีวายนี่พร8ประการนี้ก็ไม่สำเร็จการตั้งปณิธานเพื่อเป้าหมายสูงสุดก็อาจจะไปไม่ถึงก็ได้ครับผมอันนี้ก็เกิดขึ้นในการสักกะบับเนี่ยครับผมครับการสักกะบับกันที่10นะครับต่อไปจะได้เจอกับพระอาจารย์อีกรูปนึงนะครับตอนนี้พระอาจารย์สุริยะเมธียังเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเจอพระอาจารย์คำสุขก่อนใช่ครับเดี๋ยวจะได้เจอผมจะลองช่วยเลือกกันดูนะครับอาจจะมีวิธีได้มั้งครับโอเคต่อไปจะได้ครับอารันนิมนต์พระอาจารย์คำสุขนะพระอาจารย์คำสุขนะครับผม
สามารถจะให้เขากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ไม่ว่ามาเป็นกษัตริย์สามารถจะให้เขากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ไม่ว่ามาเป็นกษัตริย์ กราบนมัสการครับ มันคือบ่มีเสียงขึ้นทางนี้เนาะ ท่านเนี่ยนะครับเป็นพระนะครับนักเทศน์เสียงแหล่นะครับของสปป.ลาวนะครับทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยท่านถือว่าเป็นมีช่องของตัวเองนะญาติโยมที่กำลังรับฟังนะครับว่านะครับสบายดีนมัสการ ลา ครั ว บ ท่านจะมาเทศน์นะครับกันนครซึ่งปกติเป็นกันสุดท้าย แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ดร.เราสุริยะนินทรีท่านติดเรื่องของการเข้าซูมเข้ามานะครับการเข้าสู่ในรายการก็เลยมีการสลับปรับเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับซึ่งสปป.ลาวเนาะพี่น้องชาวลาวเนอนะครับสวัสดีขน้อยทั้งหลายนะครับฟังอยู่ที่ไหนก็มาฟังเนอทำนองลาวสปป.ลาวนี่เป็นลาวจริงนะครับไม่ใช่ลาวอีสานนะลาวจริงนะครับเนาะซึ่งเราก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระอาจารย์นะครับคำสุขนะครับพิมพ์พสอนเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับวัดอัมมรสปป.ลาวพระอาจารย์ครับพระอาจารย์อยู่นี่ใช่ไหมครับอยู่เวียงจันทร์หรือว่าอยู่หลวงพ่อบางครับพระอาจารย์ครับครับอยู่นี่ใช่ไหมครับอยู่เวียงจันทร์หรือว่าอยู่หลวงพ่อบางครับอาจารย์ อยู่เวียงจันทร์ครับ พระอาจารย์ฟังจาก อยู่ ใน เวียงจันทร์ นี้ดีกว่าไหมครับอาจารย์ถ้าฟังจากในเน็ตมันจะช้ากว่านะครับอาจารย์ อยู่ พระอาจารย์ฟังจากในนี้ดีกว่าไหมครับอาจารย์ มัน ฟังจากในเน็ตมันจะช้ากว่านะครับ มัน ครับ เปิ นิ ด มนต์เลยครับ ทางไหน อย่างนั้นนิมนต์เลยครับ ไม่ อาจารย์ครับนิมนต์เทศเลยครับผมอย่างนั้น มั นิ น ม ไม่ นต์ ได้ เท ยิ ศ น เลย เสี ค ย รั ง บ โอเคครับ ก่อนอื่นขอกราบนมัสการพระอาจารย์ที่ได้มาร่วมเทศน์นิทานธรรมสาดกในมื้อนี้แล้วก็ขอสุขีเจริญพรทั้งออกตนญาติโยมเด้อที่ได้มารับชมรับฟังในมื้อนี้อาตมาเองอาตมาภาพก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้นิมนต์มาร่วมเทศน์ในเรื่องพระเวสสันดรหรือว่าเทศน์และนิทานธรรมะ4ภาคก็สิมีหลายๆองค์ได้เทศน์ไปก่อนแล้วบัดนี้อาตมาได้รับหน้าที่ตำแหน่งได้มาเทศน์อยู่ในกันนครเนาะถือว่าเป็นกันสุดท้ายอยู่ในเรื่องพระเวสสันดรเพิ่นว่านครเป็นกันสุดท้ายเพิ่นว่ากันที่13เพิ่นว่าผู้ใดได้ฟังบรรกันชื่อนครไข่มีแต่ความสุขใจอยู่สบายเบาเนื้ออันว่าเว้นเกียนของสิหนีไกลเฮือนห่างมีแต่สุขอยู่สางสบายเนื้อสิสูมเย็นซั่นเด้ก็ขอโอกาสได้ขอหน่อยเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้
ยยังสีสันบ่ได้เทศดุลนะข้ามปานเสียงการจามพาพื้นเนืองเสือวามกับปาเสียสายพายพายเพื่อนเสียนพายเลิศด้วยใยบัวเสียงสายหัวสอนแซวเหลื่อมเลือดแล้วด้วยไม้ข้ามนายนาคอนกวางขอเป็นปืนบังสบายบาเพียงผลค่าคำแสนคำกันตะวาเว้นซึ่งสร้างใหญ่เยื่องโยเขาต่อเปลี่ยนเพื่อนบางกิวพองกะทำด้วยพายเลือดเหลืองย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 องโปงเปียวปงยี่หยกยี่ยามลายกาเพียงพันทีเปยปีละถูกแต่งกาแก้วแข็งเข็นกาวเป็นแสนแลบเหลืองยาวยาวใหญ่ย้อนสาวใส่สดสนกันใส่ผ้ากันและประตำเพียมพร้อมคำวันคืนก็เปลี่ยนเพื่อนยี่สุดกานาที่ลาดด้วยลายดอกและดวงคือจุ่มจิตเจอเจ้าจอและเป็นซอเหลืองหลายวันสาปสันมีทุกเสียงต่างหนึ่งโอบมามิงให้งอนตาหนึ่งโอบมาย่อยองไว้ตาหนึ่งอดโนดนดให้กวยกงมางตาหนึ่งลู่หลายหลากด้วยคนยางทั้งเตียนยอมให้เกียงงอนนอนให้ป่าพรคืนนี้ตาหนึ่งหูปราศกุณตาหนึ่งหูปบริสุทธิ์ด้วยหูปนักตาหนึ่งลู่หลายดากด้วยตัวมนต์สังหอมกะไตตีตาหนึ่งหูกะไตดินหัวกะลมตาหนึ่งหัวกำยองย่อยกแลนตาหนึ่งหูแก้วแก้นดวงทองตาหนึ่งมาสมุทรที่ปองอยู่ในวัดนิลานตาหนึ่งลาสสีเพื่องกองสร้างตาหนึ่งหูผู้สาวอยู่แย้มแย้มแย้มบ่ต่อใส่นี้ตาหนึ่งหูผู้หญิงติวคำให้หาสู่ตาหนึ่งหูยุ่งปัวมายุ่งมือตาหนึ่งหูปินเบือนเจิดเปียนตาหนึ่งหูผู้สาวยังแว่นและพี่ผมมือใบนมและหลบไหลตาหนึ่งหูผู้สาวทัดดอกไม้และมาญาตาหนึ่งหูสักกุณาบินเบิ่นเจิดปีกเจียละวีของแก้มมูสังกามตาหนึ่งหูนกน้อยจับไปอยู่เส้มซ้อนเจียละวีจอนแก้มกิ่งตาหนึ่งหูมามิงอาสาในตาหนึ่งหูดนบให้ไกวกองมากตาหนึ่งหูบยุ่งหยาดตาสุมพูตาหนึ่งหน่อยโสละพี่จำปีจำปากันอีกากันเกณฑ์ทานที่เหลืองก็เหลืองดูหลายหลากทานที่เขียวก็เขียวดูสะอาดทานที่แดงก็แดงปานน้ำค้างเหลื่อมไหลลางลังสินตานที่เขียวก็เขียวอยู่ยี่ยับยี่ยับคือดังปีกแมงขับเหลื่อมยี่ยับยี่ย้อ
องเหมือนดังบุษบาบานแยมเฮาระโจไว้เนียนครกันบันคำประสงค์ธรรมมับดอกไม้ประสาไทยยืนถวายน้ำลาสิกาจากไข่ละสีเพศได้ละสินหักกะสาพื้นเพียงป่าแม่แจ้งจัดก่อนความบังหอนมาดีลาลาสิกาคงเต้าสาวภาษาพี่น้องในห่วงว่าสุนสุมฟังเสียงแตกตุ้มต้มมาสมเจตนาปองไฟก็ห้องห้องใสในเที่ยวไฟเรื่องหน้าพากันนอนเยี่ยมยังในวันเดือนหนึ่งกระเทียงมวลหาวาดงดาวและสุนสุมไฟไปก่อนพากันนอนเนียมยางในวันนั่งอีกเตือหนึ่งในคณะองค์พระเวทก็จึงได้ว่าเอิ้นสั่งภูมิสถานขอให้สำนันหุมโยสถานเสถียรมันพวงมาลัยอ้อยแก่นเป็นย้อยเนียละดาดสมปรึกษาศาสตร์สันในยืนมานหมื่นวัดสามเยี่ยมศิลาขึ้นนองปาเสใสแก้วคู่ก้อนไอ้ก็อยู่เตียงมันมาดงดาวจูเสมอให้อยู่ดีเด้อมาเองสัตว์เสือกวางพัดและมุมบางทั้งกระเดกะออกหน่อยว่าลอยน้ำไม่ปงเขียวเสียดายเด้สมน้อยบ่อนเคยนั่งบำเพ็ญเสียงไก่บ่มีวันได้ไว้อันคืนกองเคยได้หลวงสาลางอยู่ในวังสาบุกบาดานีศิลาบเจ้าหางเยียจางว่าบุพเพสร้างสนัยน้อแต่ดำน้อยได้เพิ่งพาเพียงเล็กน้อยศิลางก่อนลาเนื้อนอนบัดนี้ตกไหลย่อเสียย่อก่อนจอดเลืองประเวทกับน้อสู่เมืองว่าเมืองเขาว่าเก่าหลังเกินนครอีกกลางว่าเป็นเตือที่สองปองภาษาบ่มีทุกได้อยู่สุขกเสริมสร้างกวากสมบุญด้วยบ่ละบวนทุกสิ่งอย่างลาบเลือนทุกที่ตวนในเรื่องด่วนเจ้ามวลยินนาคมกันกะส่วนเสียน48ปาคาตาเวทสันตาของเมืองราชธรรมเต็มต่างนิติตังบนจอมฟ้ามอลนาพ้นผ่าน100วัฏการอาวสานโนสุภาก็จบทวน
สุกามบวนนันละนาสันทายุนอมนะจังว่าฟันคาถาล้วนว่าในส่วน13กันยุ่มเอ้ยปันละนามากุบสุปากันว่าสันเสียนนะวงมวลเฮียนนอจอมฟ้าภาสัตตาติดปูดสะดุกตัดประกาศสิ้นประสุมเรื่องไว้ก่อนการนะพิกาเวดูก่อนทานว่ามวลหมู่ปิสุสงแต่ละวงนั้นคือไปบาสาทเนาเดียวนี้กวงสนสายแต่เข้ากี่ปีตุลงผู้โลกสาได้แก่ปาสุโธนตานาพระบิดาสุมือว่าคือทานประเสริฐสมนาพุทธสดียอดอมการก่อนสนละนี้คือสิริมหามายาผู้ยอดยิ่งมาจีนหวงนางแก้วแววมานี้เสียสังยุมคือยาโสตาลามเหลือเพียงพามิงแก้วผู้ไก่เกียงเจ้าพำเพียงสาลีลาปาดเบื้องนั้นได้แก่ปาลาวนส่วนอุบลวรรณาสง่าเสียงามกว่าสวยสะโกกับพมายกับกายเป็นคู่แข่งเทวทัตผู้กันแก่งว่ากำเกี่ยวเจ้าเกี่ยวพันนาอามิตาโนศาสตร์นั้นนะกับเกิดอุบัติมากเป็นนางจินจานาวิกาบ่ลาเว้นตองคนตั้งพ้องแต่เข้าเกี่ยกับเกินหาแม่นพวกทานได้เคยทำก็รวมกุศลสร้างเจ้าหัวมาเวทสันดรโนเจ้าฝ่าภูเขาป่าวงกรกาเกือตาตาโกเทศนาจาวามจับสำเนาพ่อบรมคูเทศประกาศปริวัติศาสตร์ไว้ระเพียงน้อยว่าบ่ลายนั่นละนาสันทายุนอนจังว่าในตอนนี้นั้นฟังกติตอนตายจากน้อยพ่อเป็นยาเดือยุ่มเดือฟังเทศมา13กันได้ปากเปลี่ยนเรียนหนัวให้ฟังดูแล้วเอาเยี่ยมนะให้จับสำเนียงอย่าฟังเป่าให้เอาอย่างเปล่าเอ็ดอย่าประวังว่าการสร้างกุศลอีกอันหนึ่งป่ามิงตนพระยาพอสิโกตาบ่ถือสากะนิ่งน้ำด้วยว่ากรรมเจ้าของสร้างผู้หลังคนที่มาอ่างกะดีแดงนี่ละเทศองค์พระเวทบ่เกียรติในว่าเตือไว้เหตุและผล
ควรที่พามิงตนใส่เลดกษัตตาใส่ภาษาที่ปัตไตยต่อภาษาชาวบ้านพระผู้บ้านน้อยยินเสียงชาวเมืองนั้นเป็นใหญ่เพิ่นว่าไปบ่พร้อมว่าแปลงบ้านบ่เนืองยอมลำบากบ่มักเรื่องหน้าที่สรรเสริญก็เสินสวนต้นปกครองให้ใจต้องตามด้วยบ้านสิสวยงามกูว่าโศกกันบ่ขัดแย้งฟังแสดงมื้อนี้อย่าฟังที่ไม่อิ่มใจสาธาโยมไม่เจอไว้เทียมอย่างนั่งมาทีแน่ดื้อปฏิบัติต่อสามีอย่าเทียกเทียงไงเทียเทียงทางสัวเจ็ดเทียงเดียเจ็ดกังเพื่อนกะยังเบาไว้อยู่สุขทุกโมเพียนปั๊มสู่ได้เพียงพร้อมจังเม่นควรเอารัสรูปมวลบ่มวลก็จำเป็นเพียนสิสาววาสานได้ไว้ลงเพียงนี้ฝากกะเตียตอนตายเศร้าบรรยายไว้นี้ก่อนเรื่องพระเวทนอสันดอนนาคสิจูบลงนอตอนนี้กันที่นาจึงคอยฟังนั่นละนาสันทายุยังโอ้ยนอสาธุถือฮัลโหลครับพระอาจารย์นั่นแล้วเหรอครับอาจารย์ครับเรียบร้อยครับจบเสียงสุดยอดมากครับอาจารย์พระอาจารย์คำสุขนะครับโอ้เลยมาเทศนะครับ เรื่องของกันนครนะครับ เป็นทำนองที่ผมหรือว่าญาติโยมหลายท่านไม่เคยฟังนะครับ ไม่เคยฟังนะทำนองของสปป.ลาวนะครับซึ่งว่าถือว่าเป็นทำนองที่น่าฟังนะครับ แล้วก็พระอาจารย์คำสุขเนี่ยยังถือว่าท่านมีช่อง YouTube แล้วก็เทศแหล่ธรรมะนะครับเทศธรรมะนะครับท่านถือว่าเป็นนักเผยแผ่พระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับที่ได้มาตามมาให้กับธรรมะเป็นทีมนะครับองค์กรธรรมะเป็นทีมสากลแล้วก็คณะภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งกันนครในที่นี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการที่พระเวสสันดรเนี่ยได้ออกไปนะครับไปอยู่ในป่าแล้วก็นะครับพระเจ้าสัญชัยนี้ได้มีความสำนึกว่าเราควรที่จะนะครับเชิญกลับมาในวังนะครับก็เลยต้องไปเชิญกลับมาแล้วนะครับไปถึงวังนะครับก็ได้มีการจัดฉลองกันยิ่งใหญ่นะครับจัดฉลองเหมือนกับการเข้าเมืองมานะครับถ้าเป็นทางเชียงตุงเนี่ยเวลาเขามีธรรมาสครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์คำสุขครับเขาจะเอาไอ้ม้ากับช้างเนี่ยเวลาตอนที่เขาเทศการทศพรเนี่ยถึงศักดิ์ชกษัตริย์นะครับเขาจะหันหน้าเขาออกไปข้างนอกนะครับแต่เมื่อไรก็ตามนะครับถ้าถึงกันนครมาเนี่ยเขาจะหันหน้าช้างม้าเนี่ยกลับเข้าหัวเข้ามาในธรรมาสนะครับเป็นการเรียกว่าคือกลับเข้าเมืองนั่นเองนะครับนะนี่ก็ต้องสุดยอดมากครับอาจารย์เสียงดีมากนะครับนะมาจากสปป.ลาวนะครับตัวแทนจากเมืองลาวนะครับซึ่งเราเนี่ยมีตัวแทนจากของลาวนะครับเนาะของลาวแล้วก็ของเชียงตุงของเมียนมาด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทำนองที่หลากหลายมากนะครับตอนนี้พระอาจารย์นะครับดร.นะครับพระอาจารย์ปรัชญ์สุริยะเมธีเนี่ยท่านก็ได้เข้ามาแล้วนะครับซึ่งก็จะอาตมาภาพเองก็จะส่งต่อไม้ให้กับพระอาจารย์สุนทรแล้วก็พระอาจารย์จตุรงค์นะครับซึ่งถือว่ากว่าที่จะเข้ามาได้ก็ไม่ธรรมดานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ขอบพระคุณพระอาจารย์คำสุขนะครับพระอาจารย์คำสุขมาก
สาธุครับอาจารย์ธรรมะจัดสรรครับอาจารย์ให้วันนี้ต้องให้ครบทุกกัน ครับ ผม ครับ ได้กล่าวมาแล้วนะครับของท่านอาจารย์วรัตน์สุริยเมธีปิยะตัมโมด็อกเตอร์จากปากใต้ท่านก็ ได้ความเรียกว่าตั้งใจนะตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนเย็น ซึ่งตอนนี้ก็นึกแล้วก็ยังอารมณ์ดีนะยันนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันให้ญาติโยมได้ปลื้มนิยมก็รอมากันตั้งแต่ตี 5วันเย็นยังไม่นอนกันที่นี่ครับตอนนี้เพราะว่าถ้าฟังไม่จบนี่นอนไม่หลับนะครับ นะเลยต้องฟังให้จบนะครับ ตอนนี้ก็จ ได้ ริ โอง ๆ กาส นี่เทศอย่างเดียวเทศโดยตึ้งกันเดี๋ยว12 13แล้วก็จบไปแล้ว ถ้าทำได้จบแล้วครับแต่ว่าถ้ากันมาลาดไม่มานี่คือกลับยังไม่ได้ที่ครับ ต้องฟังมหาราชสักทีนะภาษาใต้คือว่าสักทีคือฟังมหาราชกันสักนิดสักหน่อยประมาณนี้ จากจาวัดโคกพยอมสุการามอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลานะก็เป็นพลังนักเทศน์ในรายการมีเทศน์มีทอล์กนะซึ่งก็ได้จัดช่วงนี้ก็ห่างเหินไปสักนิดนึงเพราะว่าโควิดเข้ามาแทรกนะแต่ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ก็วัดอาจารย์เองก็ยังมีงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่31ตุลาคมนี้นะก็คือการจัดกฐินด้วยเพื่อสร้างอุโบสถแล้วก็โรงครัวอันนี้ก็ญาติโยมก็สามารถที่จะรวมอนุโมทนาบุญกันได้สำหรับวันนี้รายการของการเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกก็คงจะได้ครบทุกกันวันนี้ท่านอาจารย์ปรัชญ์ สุริยเมธีปิยะตัมโมด็อกเตอร์นะก็จะได้ทำหน้าที่แสดงในการมหาราชซึ่งก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจฟังนะเพื่อจะได้อานิสงส์ส่วนอานิสงส์จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็จะได้แจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็อาจารย์จะเกริ่นอะไรบ้างนิมนต์เลยครับเพื่อให้กระชับกับเวลาที่ได้อันนี้ทดเวลาบัดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ว่างจะเข้าได้ นิมนต์ครับถวายเวลาครับครับก็ถวายความเคารพพระเทรานุเทระทุกๆรูปนะครับขอเจริญพรญาติโยมพี่น้องสาธุชนทุกท่านคือโดยความที่ว่าไม่เคยชับในการดีข่าวว่าเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กหลุดไหมไม่เคยจับแต่ได้พอเข้ามาก็ถือใช้เวลาสักทีแต่ว่าเขาพยายามตั้งใจประมาณนั้นจันทร์พระครูได้นิมนต์ไว้ประการที่สองก็คือเทศในลักษณะของไล่ประเทศด้วยฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นเกียรติของผู้ที่ได้ทำการแสดงธรรมฉะนั้นในการมหาราชที่ว่านี้ก็คือมีทั้งหมด69ประกาศท้า69ประกาศท้าเขาบอกว่ามหาราชกระจัดใหญ่มหาพลคนไม่ไหวมหาราชกระจัดใหญ่มหาพลคนไม่ไหวฉะนั้นใครที่ได้เป็นเจ้าภาพในการที่11กันมหาราชท่านกล่าวไว้ว่าจะมีอานิสงส์ก็คือจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติเมื่อเกิดเป็นมนุษย์จะได้เกิดเป็นพระราชาเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจากโลกมนุษย์ไปแล้วก็จะเสวยทิพยสมบัติในชกามาปจรสวรรค์ก็คือวนเวียนอยู่ในสวรรค์ทั้ง6ชั้นนั่นแหละมีนางเทพอปสรเป็นบริวารชั้นบารมีแก่กล้าก็จะได้นิพพานสมบัติอันเป็นที่ตัดเสียซึ่งชาติชราพยาธิมรณะพ้นจากโอคะทั้ง4มีกามุคะเป็นต้นฉะนั้นในการมหาราชนี้เขาว่ากันถึงตอนที่ตาเฒ่าชราตาชูชกได้พา2กุมารก็คือชาลีและกันหาเดินทางไปยังเขากิริยาวงศ์เดินทางกลับจากเขากิริยาวงศ์กฎเพื่อจะกลับบ้านกลับเมืองของตัวเองก็ปรากฏว่าพอไปแล้วก็หลงทางกลับบ้านไม่ถูกแต่กลับเป็นว่าเป็นโชคดีของกุมารน้อยทั้งสองก็คือชาลีและกันหาที่จะต้องกลับไปยังนครสีพีนั่นเองปรากฏว่าพอไปแล้วก็พระเจ้าปู่ก็ได้ไถ่หลานกลับคืนแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่ชูชกเฒ่าชราตาชูชกจะเดินทางไปถึงกรุงศรีพีนครนั้นคืนนั้นเนี่ย
พระเจ้ากรุงสันชัยก็ฝันเรียกว่าจริงๆการมหาราชเนี่ยมันมีแหล่เขาเรียกว่าอะไรประโคมแหล่ประโคมตรงนี้มีอยู่2แหล่หนึ่งคือสุริเยสองก็คือแหล่ประโคมนั่นเองฉะนั้นผู้ใดที่ฝึกในการนี้การมหาราชนี้เขาบอกจะต้องว่าตรงนี้ให้ได้แต่ด้วยที่ว่าโควิดกินเวลานานมาก กินเวลานานมาหลายเดือนถึงพระนักเทศน์นี่ก็พอได้บ้างไม่ถึงกับว่าชั้นระดับชั้นเซียนเหมือนครูบาอาจารย์ที่ได้มาถ่ายทอดเมื่อกี้นี้หรือว่าระดับปรมาจารย์ชั้นเซียนอะไรทีเดียวเพราะฉะนั้นก็จะได้แลในส่วนของประโคมสักเล็กน้อยเอาเท่าที่ได้เพื่อจะได้เติมเต็มในการเทศมหาชาติทั้ง13กันแล้วก็หลายภาคหลายประเทศต่อไปเราสังขิตดิดนันสินตีระดมดังทางถามรับนันจังหวะจะจริงนิ่งนิ่งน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 งจริงนิ่งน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 งจริงนิ่งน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 งนิ่งทิ้งทิ้งทางทิ้งทางต่างทิ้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 งทางบันดอสักบันดอดิดนันสายพินดังฟังวิ่งเวงแววคือแหล่ประโคมเนี่ยว่ากันถึงตอนที่พระเจ้ากรุงสันชัยนอนคือจะบรรทมยังไงก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็ในที่สุดก็เลยต้องให้เราผู้ขับร้องทั้งหลายเนี่ยเล่นดนตรีให้ฟังมั่งอะไรมั่งแต่ในที่สุดท่านก็พอหลับไปพอหลับในที่สุดก็จริงๆแล้วเนี่ยประโคมที่มีเด็ดกว่านี้นะ มีเด็ดกว่านี้แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำเสียงอะไรประมาณเนี้ยครับถ้าแรกในภาษาใต้ก็คือการทำเสียงดนตรีก้องเครื่องเล่นต่างๆมีบันดอมีชิงมีชาบมีโหงมีลันนาดมีตะโพนอะไรต่างๆพอแรงพอแลไปแล้วว่าไปถึงตอนที่ตะโพนตะโพนแตกมางส่อคาดมางก็จะทำเรียกว่าเป็นอรรถรสของการฟังมหาชาติญาติโยมก็จะได้ทำบุญสุนทานในส่วนตรงนี้ด้วยนั่นเองฉะนั้นคือเมื่อพระเจ้ากรุงสันชัยได้ฟังเสียงกับร้องกับค้านบ่รับเกิบเกลิ่มไปก็ฟันหวามีไปได้ดอกไม้มาซ่องดอกดอกไม้ซ่องดอกไม้สวรรค์ก็คือดอกนึงเป็นดอกบทตูมดอกนึงเป็นดอกบานปรากฏว่าพอตื่นจากบรรทมก็ให้ก็ทำนายพอทำนายได้ทางมากก็ถามว่าเนี่ยจะได้ข้องหลักที่จากไปซ่องอย่างซ่องสิงปรากฏว่าตาเท่าจราตาจุดจบก็ได้พากุมารทั้งสองก็คือชาลีกันหาเนี่ยเดินเข้ามาเดินเข้ามาในปราสาทราชวังแล้วก็ปรากฏว่าเทวดาเขาได้ปิดตาปิดบังสายตาของคนทั้งหลายแม่เห็นแต่ว่าพระเจ้ากรุงสันชัยสามารถแลเห็นมองเห็นอยู่คนเดียวในที่สุดก็เรียกตาเท้าตาจุดจบเข้ามาหาเมื่อเข้ามาแล้วก็ได้ส่วนด่วนถามแต่ว่าเห็นเด็กทั้งสองเนี่ยมันขับไกลกับกล้ามโลกเคยที่มาโลกเคยใจมันขับไกลกับกล้าอยู่ว่าล้านเรามันจ่ายไม้ก็เลยเรียกตาเท้าจุดจบมาถามปรากฏว่าพอถามจุดจบแล้วจุดจบก็ตอบว่าเนี่ยเด็กทั้งสองคนเนี่ยข้าพเจ้าได้มาพระเวสสันดรให้พระเวสสันดรประทานให้ถึงพระเจ้ากรุงสันชัยก็จึงถามต่อว่า
เอาไปสั้นดอนนี่แกให้เด็กหนังซองมาแกให้มาเปล่าๆหรือบันปื้อโจจอกแกบอกทันทีว่าพระเวสสันดรไม่ได้ให้เด็กหนังซองมาเปล่าๆเฉยๆแต่ว่าตั้งราคาค่าตั๋วเด็กหนังซองนี่ไหวด้วยก็คือชาลี1,000 ดำลึงทองส่วนกัน5 คนนองเนี่ยสิ่งของย่างละร้อยเจ็ดอย่างจากมาโพทึกมะลึกกี้ถาดซีเงินทองต่างๆปรากฏว่าพระเจ้าคงสนใจจึงตัดบอกว่าจูจบแต่ท้าวเด็กต่างซองนี่มันกลับกลายละหมายมันล้านเราแต่เราใช้ได้หมายจูจบกินดีในที่สุดก็ใช้ล้านต่างซองเมื่อได้ล้านต่างซองแล้วจูจบเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันทีนั่นนะก็เลยโบราณอาจารย์หรือว่าคนแต่แลเขาเลยคิดว่าการที่ได้ทำบุญในกันเนี้ยในกันมหาราชเจอกับเพราะมหาราชสองก็คือจู่จกตาวจะล่าตาจู่จกคอดท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองเพราะว่าการที่พระเจ้าคุณท่านใจได้ให้ร้านหนังซ้อมจู่จกร่ำรวยอย่างมากร่ำรวยอย่างแรกไม่รวยเอาเบียร์ไปจำมาแล้วมากไม่เหลือเกินแต่ว่าสิ่งที่จู่จกไม่เคยได้พบเลยถึงแม้ว่าได้เบียร์มากแต่ว่าก้องกินไม่เคยได้กินดีไม่เคยได้กินอาหารดีไม่เคยได้กินของดีในที่สุดตาเท้าจะลาดตาจู่จกก็ได้กินอาหารหรือว่าสมมติอาหารเข้าไปมากไม่จนในที่สุดตรองแตกตายจู่จกตายในกันที่11ในญาติโยมพี่น้องทุกท่านถึงทีนี้เมื่อจู่จกได้สิ้นชีพไปแล้วประกาศหาว่าใครเป็นญาติของเท้าจะลาดตาจู่จกประกาศหาอยู่หลายวัน7 วัน15 วันเดือนหนึ่งก็ไม่พบในที่สุดสิ่งของทั้งหมดก็เข้าในครั้งล่วงเช่นดังเดิมฉะนั้นพี่น้องญาติโยมทุกท่านนะที่ได้รวมตำบุญหรือว่าได้รวมบุญกับการเทศน์มหาชาติในครั้งนี้ญาติโยมพี่น้องได้ฟังไล่ภาคได้ฟังไล่ตอนได้ฟังไล่ภาษาได้ฟังหลายภาษาสบายใจทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอีสานภาษาเหนือภาษาใต้ด้วยนี่คือกำไรของญาติโยมถ้าวันนี้ม่นปลาไปที่บ้านได้ฟังภาษาเดียวบ้านเราได้ฟังภาษาเดียวบ้านเราแต่พอฟังอย่างนี้นี่จะฟังทั้ง13 กัน13 องค์ก็ยังได้ถึงว่าพระเถระมหาเถระท่านที่เมตตามาแสดงธรรมมาเทศน์ให้ฟังนี่คือสุดยอดเรียกว่าสุดยอดสุดดีที่สุดคัดมาอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นเองฉะนั้นก็ขออนุโมทนาพี่น้องญาติโยมทุกท่านเมื่อได้ฟังแล้วก็อย่าฟังเฉยฟังเปล่าร่วมกันติดกันเทศออนไลน์ซะด้วยเขามีบัญชีเขามีเลขอะไรเรียบร้อยเราก็ช่วยกันสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์เชื่อได้ว่าการฟังเทศของโยมในครั้งนี้1ได้เป็นบุญหู2ได้เป็นบุญตา3ก็ได้เนี่ยได้เจรจาปราศัยบางท่านบางคนก็ทักมาในเมสเสจบ้างอะไรบ้างต่างๆนี่ก็คือการได้พูดได้คุยได้เห็นนั่นเองฉะนั้นญาติโยมพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนไม่ว่าจะเป็นทำนองใดแต่ก็เป็นมหาชาติที่สร้างบุญกุศลได้อย่างมากทีเดียวญาติโยมทุกท่านกันนี้เป็นกันใหญ่มหาราชกระจาดใหญ่มหาผลกดไม่ไหวอาจจะใช้สำนวนสำเนียงเล็กน้อยแต่ก็พูดให้ญาติโยมได้เข้าใจว่ามหาชาติมีทั้งแบบเล่าเรื่องก็ได้หรือว่าเดินคาถาเป็นคาถาแบบทำนองกลางก็ได้หรือแล้วแต่ทำนองของแต่ละภาคก็ได้นั่นเองจริงๆตรงนี้นี่จะมีแหล่เกี่ยวกับตาเท่าชราตาจูชกขอทานอะไรต่างๆประวัติตาเท่าชราตาจูชกเป็นมายังไงนั่นเขาก็เปรียบให้เราได้เห็นว่าจูชกเนี่ยกลับชาติมาแล้วก็มาเกิดเป็นพระเทวทัตเป็นผู้ที่คอยถ้าบอกว่าจองล่างจองผ่านก็ว่าได้จองล่างจองผ่านพุทธเจ้าพยายามจะหาทางให้ตัวเองชนะพระพุทธเจ้าในที่สุดก็ไม่สามารถชนะแม้แต่ชาติสุดท้ายที่ตัวเองไปเกิดเป็นพระเทวทัตก็ไม่มีทางที่จะชนะพระพุทธเจ้าได้ฉะนั้นบุญก็คือบุญบาปก็คือบาปญาติโยมทั้งหลายเราเห็นพระเวสสันดรเนี่ยบริจาคทานให้ทานไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขตัวเองนั่นคือสิ่งข้างนอกแม้แต่ร่างกายตัวเองดวงตาดวงใจหัวใจเลือดเนื้อทั้งหลายใครต้องการ
อยากจะมาตัดมาเฉือนมาเชือดเอาไปถ้าเป็นประโยชน์พระองค์ยินดีจะให้ลองมามองนึกถึงมุมของเราว่าเรานั้นกล้าที่จะให้ดังพระเวสสันดรไหมได้สักครึ่งท่านหรือเปล่าหรือได้สักนิดหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกถึงเรื่องของการให้ทานบริจาคทานเราต้องมีปัญญาพระเวสสันดรไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ทอดทิ้งลูกไม่ได้เป็นผู้ที่ทอดทิ้งพระมเหสี แต่พระองค์คิดว่าถ้าบุคคลเหล่านี้ยังอยู่ในป่าก็ย่อมอยู่กับพระองค์อย่างนี้ตลอดไปแต่ชาลีกันหาเป็นโอกาสของชาลีกันหาที่จะเท่าชลาตาจุชกจะพามาแล้วก็รู้แน่ว่าคนที่จะถ่ายหลานได้ก็คือพระเจ้าปู่แน่นอนนั่นคือสิ่งที่มองการไกลของพระเวสสันดรเราต้องดูวิสัยทัศน์ต้องมองเห็นว่านี่คือสิ่งที่พระเวสสันดรนั้นคิดไว้ว่าตาเท่าชลาตาจุชกกลับไปบ้านยังไงก็ไม่ถึงบ้านแต่ต้องไปกรุงศรีปีก่อนแน่ๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในที่สุดก็ชาลีก็ได้เป็นผู้ที่นั่งช้างปัจจยนาเคนกลับมารับพระเวสสันดรที่เขากิริยงกดทั้งพระเวสสันดรทั้งพระนามสีกลับยังกรุงศรีพีนั่นเองฉะนั้นญาติโยมทุกท่านทุกอย่างบางครั้งมันต้องใช้การรอคอยเมื่อกี้ก็เหมือนกันอาตมาก็รอแล้วเราอีกเมื่อไหร่จะเข้าอะไรได้สักทีเมื่อไหร่จะมาได้ในสุดก็มาจนได้ก็ได้มาเจอกันก็ได้มาเอาเสียงนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ว่าร่วมบุญร่วมกุศลกับทางคณะสงฆ์ตรงนี้ย่อมได้บุญมากแล้วก็ทำจิตใจของเราเป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่จาคะเหมือนพระเวสสันดรเอาพระเวสสันดรเป็นที่ตั้งว่าพระองค์นั้นได้บริจาคทานด้วยดีมาโดยตลอดฉะนั้นก็หวังว่าญาติโยมพี่น้องทุกท่านตลอดจนถึงท่านผู้ฟังทุกท่านจงได้รับสาระคงได้รับสาระจากการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติชาดกหลายภาคหลายจังหวัดหลายประเทศในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องญาติโยมทุกท่านขออนุโมทนาพี่น้องชาวใต้ของเราด้วยที่ได้ฟังการแสดงธรรมมหาชาติแต่ว่ามีโอกาสก็จะข้อน้อมต่อไปแก้ตัวหรือว่าได้เทได้ฟังไหมอีกทีก็ขอพระคุณอาจารย์พระผู้ด้วยที่ได้เมตตานิมนต์กับผมได้มารวมในการนะครับขอพระคุณเป็นอย่างสูงขออนุโมทนากับทุกท่านจะมีแร่สักนิดไหมอาจารย์ทิ้งกายเวลาหมดเวลาสักนิด5 นาที10 นาทีอาจารย์นั่นคือจริงๆนี่ในส่วนของการเล่ล่านี่มันเล่ป้อนก็ได้ยันเล่ป้อนเล่ป้อนคือที่นัดอยู่มีในห้องกันจุลพลเนี่ยกันขัดช่างโตก็คือตะเตาอยู่จกเข้าไปในป่าในไรมันครับสักนิดอาจารย์โยมตั้งตาคอยฟังก็ออกเดินทางในท้ายกันจุลพลกันแล้วกันแหล่ลาพอดีเป็นนานแล้วไม่ได้ลามีแต่หนมลาอย่างเดียวภาคใต้หนมลาขาดฉันโตไต่เต้ามันดมเดาสันโดดเดินนันยกยามใหญ่สะพายเพลินขึ้นสู่เนินนั้นตามแนวพันดาเท่ายองกอบเงยจงกอบเกียบนั้นเย็นใหญ่เยียบทุกยอมยาเขาดงสากเสียงปากสางคนลกสาทั่วอินทรีนั้นยกมือป้องดังแต่ก็มองคำเป็นนั้นเท้าแทบเป็นนึกกลัวพี่มองคำเป็นไม่เห็นมีจูจกที่นังแกก็มีโดนเดินสักนิดนะอดีตพระคุณนะเอาแค่พอเป็นเบอร์สายขอบคุณครับอาจารย์ครับผมอาจารย์ครับถวายความเคารพขอบพระคุณมากครับอาจารย์วันนี้ได้เมตตาเข้ามารายการ
พระอาจารย์จตุรงค์ครับผมอาจารย์ครับก็เรียกว่าผ่านไปกับเรียบร้อย ครับขอบคุณพระอาจารย์มากเลยพระอาจารย์พระประหลัดสุริยาสุริยเมธี ครับขอบคุณครับผม ด้วยความเคารพครับอาจารย์ครับผมด้วยความเคารพครับผมด้วยความเคารพมีโอกาสคงอยาก ผมต้องใช้อาจารย์จตุรงค์นี้เร่งตายจับเนาะไม่ทราบ เร่งจับจุด ครับ อยู่จังหวัดไหนกับนี่ อยู่สงขลากับอาจารย์อยู่หัดใหญ่ เอ้า ครับ วันแล้วกัน อยู่ที่วัดไหนครับผม วัดมงคอมวัดอาจารย์อุเทนครับ เอ้าวัดเจ้า อ๋อ นาเปิด วัดเจ้านาเปอร์อันใหญ่ อ๋อครับผมแหมผมนึกว่าอยู่ทางอีสานด้วยซ้ำนะเนี่ยเพราะว่าโอ้เร่งจังเร่งตายได้แต่ว่าเคยมาอยู่ ผมกินบาอยู่แถวอเมริกาเลยโจม อ๋อ ครับผมครับขอบคุณอันนิมนต์ครับถ้าไว้เวลาขึ้นครับผม ครับขอบคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวจะได้สนทนากับปะกู้ต่อในการเผื่อล่อท่านอื่นๆจะเข้ามาในปะกู้เมื่อกี้อาจารย์ปะกู้ยังพูดค้างอยู่นะเราพูดเรื่องสักกะบันกับอาจารย์ปะกู้ครับผมสักกะบันนี่ถ้าเราเริ่มแต่ต้นเมื่ออีกนิดนึงอาจารย์บางที่เราลืมพูดเรื่องคุณธรรมของการเป็นเต่าสักกะใช่ไหมอาจารย์ครับผมก็มันตอนถึงเพราะว่ามีไปอินก็มาเกี่ยวข้องด้วยเมื่อกี้ใช่ครับครับก็ไม่ถึงว่าการที่จะเป็นไปอินนะครับนะคนเด็กคุณธรรมนะครับผมอาจารย์ไม่ถึงว่าไปอินเนี่ยคุณธรรมของทานในการที่ว่าคือเป็นปกติเหมือนกับคนที่เขาก็มีคุณธรรมเนี่ยใครเดือดร้อนนี่ทนไม่ได้ แต่ว่าประวัติพอถ้าผู้ที่กำลังทำความดีเดือดร้อนนี่เขาเรียกว่านั่นนะไปอินนี่ก็เหมือนกับตีหนังยับหลอนๆเหมือนกัน ต้องมาช่วยเหลือแต่ว่าต้องส่องทิพยเนตรดูว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมามั่งนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ตานได้เห็นว่าพระเวสสันดรกำลังเจอปัญหาแล้วตอนนี้นี่ก็ไม่ใช่ว่าการแต่ว่ารักว่าการพึ่งตัวเองก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะต้องมีผู้สนับสนุนนะครับในการที่จะทำให้ห่านประสบความสำเร็จได้นะมันว่าเป็นเหมือนกับว่าเกื้อกูลกันนะครับนะเป็นการเกื้อกูลอาจารย์จะไม่ถึงว่าคุณธรรมด้านไหนครับของท่านองค์อินองค์อมรินทร์ท้าวสักกะมั่งบางทีก็เรียกมั่งแต่อินมั่งก็คือคนเดียวกันครับบางที่เขาเรียกได้ชื่ออาจารย์เมื่อกี้ที่อาจารย์แรงนิดนึงกับอาจารย์ว่าเวลาใครทำความดีใช่ไหมอาจารย์เต่าสักกะนี่หรือปลาอินนี่ก็จะมาช่วยเมื่อคนเราอาจารย์เหมือนว่าไม่ว่าทำดีทำชั่วมันย่อมมีคนเห็นอาจารย์เราไม่เห็นก็มีคนมองเห็นใช่ไหมอาจารย์ครับใช่แน่ๆเดี๋ยวก็ว่าไม่มีใครเห็นแต่เทวดานะเห็นนะบางคนพูดถึงฟ้าดินเนาะนะก็มีความเชื่อว่าเทวดาฟ้าดินมองเห็นสิ่งที่เราทำอาจารย์เดี๋ยวจะขออนุญาตเติมนิดนึงนะก็ปฏิบัติของไตรอินทร์เทวาเทฐานได้เกิดเป็นไตรอินทร์เนี่ยเพราะว่าก็เรียกว่าวัตวัฏ7ประการอาจารย์นะเทวาทำให้สามารถเป็นไตรอินทร์ได้คือ1เราพึงเลี้ยงบิดามารดาตลอดชีวิตนะครับเนี่ยนี่คืออานิสงส์นะอย่างนอกจากเป็นคนกตัญญูกตเวทีแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เกิดเป็นพระอินทร์ด้วย อันอย่าคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ตุลานี่ไม่ได้เลยนะโดยธรรมชาติแล้วเรามีพอมีแม่ได้นี่ก็คือก็ถือว่าเป็นบุญของเรานะนั้นญาติโยมได้ติดตามรับฟังก็คือว่าและการที่เราได้ปฏิบัติดีต่อพ่อต่อแม่นั้นพระเจ้าตรัสว่าเป็นความประเสริฐของชีวิตด้วยประการที่2แต่อยากเป็นพระอินทร์เนี่ยต้องประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิตปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาผู้รักผู้ใหญ่ต้องให้ความเคารพให้ความนอบน้อมอย่ากระด้างกระเดืองเตี่ยวเตี้ยง ไม่ได้นะฮะแต่เตี้ยงนี้ตกสวรรค์แน่นอนไม่ได้ขึ้นสวรรค์ประการที่3ก็คือพูดว่าจะอ่อนหวานตลอดชีวิต คงอันนี้ก็ค่อนข้างจะอยากสักนิดนะบางคนนี่เรียกว่าอารมณ์เข้ามา
ก็จะพูดจาหยาบๆอาจารย์สังเกตไหมจะมีเด็กคนหนึ่งเด็กผู้หญิงแต่ว่ามีม้า2ตัวหลุดออกไปจากบ้านแล้วมีคนขับมอเตอร์ไซค์เอาม้าไปแล้วเด็กคนนี้ผมชื่นชมมากนะอาจารย์นะคืออายุประมาณสักเด็กราวสัก4 ขวบตรงนั้นน่ะเขาไม่แสดงความรู้สึกหงุดหงิดอะไรขึ้นมาเลยเขาเพียงแต่บอกว่าฝากลุงป้าแต่ได้เอาม้าก็ไปเนี่ยช่วยเลี้ยงดูให้ดีนะอย่าให้ม้าอดอย่าให้ม้าลำบากคือเป็นห่วงเป็นใยเนาะคือเห็นแล้วแหละในภาพมีคนเอาไปสุดท้ายคนที่เอาไปเนี่ยใจไม่ดำพอเอาม้ามาคืนให้เด็กก็กล่าวขอบคุณนะแต่ว่าเอาม้ามาคืนให้ประวัติเด็กอุตส่าห์เก็บเงินไว้เสือม้านี่มานะเด็กที่ควบเนี่ยยันต้องเก็บเบี้ยไว้เสือม้ามาเลี้ยงนะด้วยความรักนี่ก็ถือว่าคำหยาบนะจะไม่รู้จักปากเด็กคนนี้เลยนี่โอ้ผมว่ามีโอกาสเด็กคนนี้นะผู้หญิงก็สามารถเป็นไปอินได้ใช่ไหมอาจารย์คือไม่ถึงว่าพอไปเกิดก็เกิดจะมีเปลี่ยนภาวะนะเหมือนกับพระพุทธมารดาเนี่ยจากเทวาหลังจากประสูติพระสิทธัตถกุมารแล้วก็ไปอุบัติเป็นเทวดาก็คือเป็นผู้ชายได้อันนี้คือกลับได้นะครับกลับเปลี่ยนได้แล้วก็ประการที่4ไม่พูดวาจาส่อเสียดด้วยครับคำหยาบแล้วไม่พอนะส่อเสียดด้วยต้องพูดอ่อนหวานไม่พูดส่อเสียดแล้วประการที่5มีใจปราศจากความตระหนี่นะคือไม่ขี้เหนียวอันเป็นมนทินของผู้อยู่กล่องเรือนมีการบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละควรแก่การขอยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิตคือสรุปก็คือไม่ขี้เหนียวเลยก็พร้อมที่จะให้ได้เสมอนะนี่คือการสร้างทางไปสวรรค์จะได้ไปเป็นพระอินทร์ก็ต้องทางนี่ประการที่6ต้องพูดคำสัตย์ตลอดชีวิตโกหกไม่ได้ แต่ขี้ฮกนี่หมายความว่าหมดสิทธิ์เป็นพระอินทร์เหมือนกันนะประการที่7คือต้องไม่โกรธตลอดชีวิตอันนี้ค่อนข้างยากๆตะนิด ไม่โกรธต้องเป็นคนไม่โกรธเก็บความโกรธได้แสดงว่าถ้าจะให้ความโกรธมันเบานี่ต้องเติมเมตตาเข้าไปเยอะๆนะครับก็ถ้าแม้มีความโกรธเกิดขึ้นก็พึงกำจัดเสียให้เร็วอย่าให้มันออกฤทธิ์ อันนี้ก็คือคุณงามความดีอดิจาตของพระอินทร์ซึ่งจะได้บังเกิดมังกรพระอินทร์ตรงนี้ก็คือมขมานพนะครับอาจารย์เทวาทางสวรรค์ตั้งใจว่าขอให้ตนเนี่ยได้ไปเกิดบนสวรรค์แต่ไม่แน่ว่าจะปรารถนาเป็นพระอินทร์ไหมนะแต่การกระทำความดีตรงนั้นเองทำให้ได้อานิสงส์ไปเกิดเป็นพระอินทร์นะนี่ก็คือผลของการทำความดีทีนี้พระอินทร์เนี่ยเมื่อเห็นคนอื่นทำความดีก็อยากจะสนับสนุนอยากจะส่งเสริมนะอยากจะช่วยเหลือจึงก็เรียกว่าเป็นการให้การปรารถนาอย่างของพระเวสสันดรเนี่ยได้ประสบความสำเร็จและก็ให้อุปสรรคก็คือมันก็เป็นการตรวจสอบนะจันนะแต่เข้ามาอยู่ไรบัดเนี่ยก็ถือว่าหลงเลที่ว่าข้อแล้วนี่ง่ายไหมถ้าไม่ง่ายนี่แสดงว่าขี้เหนียวมัดฤทธิ์กันนะ ไปนิพพานได้เปลือยไปบรรลุโพธิญาณได้เปลือยเนี่ยอย่างแต่ห่วงลูกห่วงเมียอย่างแต่ห่วงสมบัติห่วงนู้นห่วงนี้นะสุดท้ายนะก็เลยพิสูจน์แล้วว่านี่คือบุคคลที่ควรจะสนับสนุนนะครับก็เลยได้สำเร็จประโยชน์พระอินทร์ก็ถือว่าได้สร้างบุญรวมกับพระเวสสันดรไปด้วยครับนะคือต่อบุญด้วยนะเพราะว่าอยู่บนสวรรค์นี่เสวยบุญถ้าไม่ต่ำเพิ่มนี่ก็บุญก็เรียกว่าหมดลงเรื่อยๆครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวเพื่อว่าท่านในที่สะดวกนะครับจะได้มาสรุปเนื้อนะพระอาจารย์ไทยพระอาจารย์ดวงทิพย์นะช่วงท้ายรายการบริใช้เวลากันมาพอสมควรเลยพระอาจารย์จะเริ่มนั่นมาทีนี้อยากให้พระอาจารย์ส่งท้ายนิดนึงรายการพระอาจารย์เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเวสสันดรใช่ไหมไม่ว่าภาคใต้เราภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าเชียงตุงเชียงของประเทศไทยประมาณกัมพูชาเรานี่เรามีวัฒนธรรมเรื่องเวสสันดรทีนี้ในมุมมองของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์คิดว่าคุณค่าที่เกิดจากหรือประโยชน์ที่เกิดจากเรื่องนี้ได้พระอาจารย์ก็คือเวสสันดรนี่มันมีประโยชน์อะไรเป็นตัวอย่างเป็นวิธีชีวิตเป็นมุมมองให้เราอยู่รวมกันได้บ้างพระอาจารย์ประโยชน์ตนประโยชน์ฐานได้พระอาจารย์ประโยชน์สังคมประโยชน์สังคมก็ได้เห็นแล้วว่าพระเวสสันดรเนี่ยตั้งใจทำทานเพื่อประโยชน์ไม่ได้คิดว่าเฉพาะเมืองเองเมืองอื่นเดือดร้อนก็ยอมที่จะแม้กระทั่งข้อช้างปัจจยานาเคนก็ยอมให้ต่างๆได้รู้ว่าให้ไปเนี่ยผ
ลที่ตามมาก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าถือว่าเป็นความตั้งปณิธานตั้งความปรารถนาแล้วถ้าจะให้ก็คือให้ไม่ปฏิเสธเพื่อประโยชน์ของคนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่อันนี้ก็ถือว่าการสร้างบารมีนี้มันต้องเด็ดขาดและก็เด็ดเดียวด้วยนะหลังเล่นี่ไม่ได้หลังเล่จะไอ้ความตอนนี้ที่เหนี่ยวเข้ามาแทรกแซงทันทีนะนี่ก็ไกลเหมือนกับไกลกระติดแหละเหมือนอาจารย์ที่ว่าทำอะไรนะอะไรต้องเร็วๆไวๆช้าไม่ได้ช้าแล้วจะไม่สำเร็จนะเหมือนกับคนนายอะไรไอ้ที่ว่าลำบากเนี่ยก็ตัดสินใจเอาปลาไปถวายเอาเลยตัดสินใจเลยปลานุ่งพื้นเดียวก็ปลาอุ้มพื้นเดียวก็เอายอมถวายไม่ยอมจะให้ความจนมันเกิดพ้นในชีวิตต้องจนต่อไปให้มันจนจากนี้พอจากหน้าอย่าจนแล้วนะฮะในที่สุดก็ตัดสินใจสละการสละครั้งนั้นทำให้เรียกว่าวงการเทวดาสะเทือนเหมือนกันนะว่าโอ้คนปานนี้ก็มีด้วย นี่คือผมมองว่าการได้รับฟังเรื่องเทศน์เวสสันดรนะครับมันยังพูดเรื่องความสามัคคีด้วยนะครับในการให้คนได้มารวมกันเพราะกว่าจะจัดอ่านขึ้นมาได้เนี่ยต้องใช้กำลังคนนะกำลังสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยถ้าให้สมบูรณ์จริงๆอาจารย์นะจะเห็นผลหมากหลากหลายเต็ม ในงานเทศน์นาชาติแต่คนก็จะได้เอาไปกินไปทานกันโดยความรู้สึกว่าเป็นมงคลนะแต่ว่าในส่วนของการรวมกันนี่ก็คือทุกคนได้มารวมกันเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยได้ฟังเรื่องพระเวสสันดรก็ได้ส่งเสริมการให้ทานด้วยคนที่พอมีอยู่บ้างก็ช่วยเหลือเจือจุนในคนที่เขาขาดแคลนนะแล้วก็สามารถที่จะทำให้จิตใจเนี่ยสละความเห็นแก่ตัวลงได้ประโยชน์กับสังคมจริงๆก็คือทำให้สังคมเกิดความเสียสละนะแล้วก็ได้เข้าใจนะคือบางทีเราจะเอาจิตของเราไปวัดว่าใส่พระเวสสันดรทำปานนั้นปานนี้นะเหมือนกับคนไม่มีหัวใจและเป็นเรือนะคืออันนี้ระดับภูมิธรรมของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะแต่เราได้เรียนได้ศึกษาตั้งแต่ต้นจนจบเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของความปรารถนาการตั้งปณิธานที่จะให้สูงสุดคือพระโพธิญาณคือความเป็นพระพุทธเจ้าด้วยครับผมกับอาจารย์ถ้าตัวเองและผู้อื่นด้วยครับผมอาจารย์กับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นช่วงวาระวันสำคัญนะอาจารย์ครั้งเดียวของปีนี้ครั้งเดียวของช่วงเวลาอาจารย์ใช้เวลากันมา90กว่าวันเลยอาจารย์90วันเกือบจะ90อาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ไงบ้างบางคนลดละเลิกบางคนอบายมุกได้แล้วออกพรรษาตำคือให้มันต่อไปเลยอย่าพึ่งไปบอกได้เวลาจะร้องแล้วคือมันจะกลับไปเหมือนเดิมทันทีเลยนะคือเราสามารถลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันหรืออะไรที่เป็นอบายมุขทางแห่งความเสื่อมนะทางแห่งความหายนะนี่มันจะกลายเป็นโอกาสที่เราจะได้ตั้งต้นชีวิตในการที่จะดำเนินเขาเรียกว่าต่อยอดความดีกับตั้งอกตั้งใจตั้งไหวให้ดีตั้งแต่บัดนี้ก็จงตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งตนตั้งมันฝึกฝนไฟฟันฝ่าฟันฟันไฟอบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดใส่ส่วมใส่คุณธรรมนะเอามาแล้วก็5เพิ่มเลยอาจารย์5เพิ่มความดีอื่นๆเข้ามาเลยมาเสริมกำลังให้มันแข็งขึ้นนะอย่าถ้าว่าเพื่อนไม่ดีตัดออกไปมั่งก็ได้อย่าไปเสียดายไปกินเหล้าว่าออกร่าแล้วเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณนะถ้าเพื่อนอย่างหลักกันก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนเลิกได้เหมือนเราก็ดีแล้วนะชวนเพื่อนให้เลิกได้ยิ่งดีเลยเพื่อนเลิกเหล้านี่ดีจังนี่สุขภาพก็ดีนี่โควิดก็ยุ่งอยู่เลยอย่าไปเที่ยวอะไรแล้วก็ช่วยกันประหยัดทรัพย์ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและในส่วนของการออกพรรษาแล้วอย่าออกจากความดีงามนะเพราะว่าแล้วก็เป็นวันที่เราจะได้แสดงการข้อขมาลาโทษกันด้วยนะครับนะครูบาอาจารย์พระในพรรษาเมื่อออกพรรษาก็มีการปวารณานะให้เรียกว่าข้อขมาลาโทษกันด้วยอาจจะเกิดคัดข้องมองใจอะไรกันมาจะด้วยได้ยินมาก็ตามเล่นมาก็ตามแต่ว่าชาวบ้านก็เอาไปทำได้อาจารย์นะนั่งกันในครอบครัวพ่อแม่ลูกมีอะไรที่จะปรึกษาหารือกันพูดกันด้วยความเข้าใจนะเนี่ยพูดในหวานๆพูดใน
นิ่มนวลเนี่ยจะได้ไปเกิดเป็นปลาอินเป็นอะไรนะเมียปลาอินมั่ง ในครอบครัวของปลาอินก็เนี่ยจะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันต่างชาตินี่ชาติหน้าด้วยนะเช่นว่าบางคนเนี่ยตั้งใจแล้วยันเข้าพรรษานี่ไม่พูดโกหกนะไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเลยรักษาศีลนะตั้งใจรักษาศีลนะให้บริสุทธิ์ออกจากพรรษาแล้วก็รักษาต่อไปอีกขยับไปเป็นศีลอุโบสถก็ได้ยิ่งดีล่ะนะในวันปลานะครับนะก็คือทำได้อย่างตั้งความปรารถนาฉันเนี่ยผมก็อนุโมทนาญาติโยมด้วยนะก็คุณติดตุกตานได้เมื่อติดตามรายการทำเป็นทีมมากกันตลอดพรรษานี้ญาติโยมไม่ทิ้งจริงๆนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนใจนะเวลามีตุกการสามารถจะช่วยเหลือได้ครับผมก็รายการทำเป็นทีมก็ยังคงดำเนินต่อไปอาจารย์นะได้เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมด้วยครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับครับผมขอบคุณพระอาจารย์ครับคำคืนนี้ก็ใช้กันเวลากันมานานเดี๋ยวอาจารย์ดวงทิพย์มีอะไรจะปรารภมั่งจริงๆก็มีประเด็นนี้ประเด็นนึงอาจารย์ปะคู่ถ้าไม่รีบนะผมก็อยากสนทนานิดนึงได้ครับอาจารย์ปะคู่ครับพรุ่งนี้วันตักบาตรเทโวนี่อยากให้อาจารย์ปะคู่พูดถึงประโยชน์ของวันนี้บ้างไปอาจารย์ปะคู่ครับเดี๋ยวถ้าปัญหาการก่อยเสริมนะมีอะไรบ้างก็คือมันเป็นเรื่องของการที่เราได้เห็นว่านี่คือการรอคอยอาจารย์เรียกว่าวันที่พระพุทธเจ้าท่านได้ไปโปรดพุทธมารดาซึ่งอยากจะพูดถึงลูกๆล้านๆคนที่ว่าอยู่กลางล่างด้วยว่าเราแต่ยังมีพ่อมีแม่อยู่นี่รีบดูแลเจ้าก่อนนะไม่ต้องรอให้ท่านเป็นไรเจ้าก่อนนะคือพระพุทธเจ้านี่ท่านไม่สามารถจะปฏิบัติเช่นนั้นได้เพราะว่าแกจะทุกวันแม่ก็ต้องจากไปแล้วในขณะที่เรานี่ขณะที่พ่อแม่อยู่นี่รีบดูแลเจ้าก่อนพระเจ้านี่ท่านตามไปแสดงความกตัญญูกับพระพุทธมารดาคือในการก็เรียกว่าข้ามปอบข้ามจาดกันเลยเดี๋ยวขึ้นไปสวรรค์เนาะเพื่อที่จะได้ไปโปรดแม่ให้สำเร็จประโยชน์เราเป็นชาติสุดท้ายของทานด้วยแล้วครับแม่เองก็เหมือนกับว่าเป็นโอกาสได้ตอบแทนการนำนุ่มทานด้วยอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องการแสดงออกกตัญญูกตเวทีเด็กชนิดเรียกว่าข้ามปอบกันเลยในขณะเดียวกันเราอยู่ในปอบเดียวกันนี่อย่าพยายามนิ่งดูได้ถ้ามีพ่อแม่ก็รีบให้ความรักความเคารพและการช่วยเหลือท่านให้ท่านก็เราคงจะไม่มีฤทธิ์พอที่จะข้ามปอบมนุษย์เลยขึ้นไปตะวันไปโปรดแม่เลยครับมาได้ลาวไม่แน่ทีนี้ก็ขอให้ทำจะตั้งแต่นี้ให้เราหลักพ่อหลักแม่นับแต่นี้ยังจะดีกว่ารักพ่อแม่ยามแก่เฒ่าให้ท่านได้ประจักษ์รักของเราดีกว่าเฝ้าตะบุญให้เมื่อวายชนนะครับผมก่อนในส่วนของวันออกพรรษาจะมีวันตักบาตรเทโวนะก็เป็นการแสดงออกถึงการรอคอยขังใยของพระด้วยของโยมด้วยเกี่ยวกับการเสด็จลงมาจากสวรรค์ของพระพุทธเจ้าเป็นการวันเปิดโลกด้วยนะอันนั้นก็เรียกว่าวันเทโวโรหณะที่ทำให้เห็นถึงการที่พระเจ้าให้คนต่างหลายได้ปิติได้ยินดีกับการเสด็จลงมาและก็ทำให้โลกได้เห็นว่าการทำความดีนั้นนะเป็นที่ชื่นชมของมนุษย์และเทวดาต่างหลายนะคนที่ตั้งใจจะมาเฝ้าก็ยังพยายามเอาของไปถวายพระพุทธเจ้าเอาไม่ถึงก็เลยทำเป็นต้มหลบโยนเข้าไปก็ว่าของทั้งหมดก็ตกลงไปในบาตรของพระพุทธเจ้านะไม่ได้เรียกว่าเป็นปานไรโดยบุญบารมีอันนี้ความดีโยมนะทำแล้วอย่าคิดว่ามันไม่มีผลอยู่จะอานิสงส์ก็จะยิ่งใหญ่เต็มใจชีวิตมีความสุขต่อไปนะก็เป็นเรื่องของการได้ทำความดีออกพรรษาต่อจากนั้นก็ยังมีบุญกฐินต่อไปอีกนะอาจจะไม่สะดวกไปก็เดี๋ยวนี้ก็มีออนไลน์แล้วด้วยคนออนไลน์ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านแต่ละคนนะช่วยกันอย่างประโยชน์ให้ประสบความสำเร็จตั้งแก่ตนและก็ประศาสนาด้วยครับอาจารย์จะเสริมตรงนี้บางกับนิมนต์เลยอาจารย์ตรงทิศนิมนต์ไปกันใช่อาจารย์ฟังออกไหมอาจารย์ฟังครับฟังออกครับอาจารย์ก็ผมอยู่วัดชลประทานหลายปีอยู่กับครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมมาอยู่วัดชลประทานตั้ง 6-7 ปีครับอาจารย์ครับผมฟังได้แต่ว่าพูดไม่ค่อยได้ครับแรงบ่ได้แรงแต่งตายนี่ครับแต่ฟังพอได้ครับอาจารย์ครับเพราะว่าไปภาคใต้ก็บ่อยอยู่ครับอาจารย์ครับก็คือภาคใต้ปกติผมตอนที่ผม
ไปยุวชนใหม่นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเพื่อนกันเขาก็ได้ตอนนั้นสอบได้ประโยค6ยังไปฉลองที่ใต้นะผมไปฉลองที่จังหวัดตรังนะครับวัดย่านตาขาวนะอาจารย์ อ้าวใกล้สตูลแล้วอาจารย์ ครับสตูลใกล้ครับเพราะสตูลนี้คือยังไม่เคยไปครับ แต่ว่าก็ได้ยินชื่อพระอาจารย์จันทรีอยู่ตลอดจังหวัดประเรียนธรรม9เหมือนกันนะอาจารย์รุ่นเดียวกันไหมอาจารย์ได้จันทรีครับรุ่นเดียวกันครับอาจารย์ครับจันทรีโอ้ท่านประวัติแล้วผมเคยนำข้อสอบไปสอบที่นี่ครับวัดโคกสมานคูณครับสงขลาอีกโอ้อาจารย์เฉียดสตูลดังนั้นสงขลาก็ติดกับสตูลนะครับตรังก็ติดกับสตูลครับผมนี่ครับมีโอกาสเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์เผื่อว่ามีโอกาสไปสตูลก็ถือว่าผมว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเราได้ฟังหลายอย่างนะพระอาจารย์สุนทรแล้วก็พระอาจารย์จตุรงค์ครับเราได้ฟังเป็นบุญหูของโยมด้วยนะเป็นเมืองยองนะครับลาวอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางผมว่ามันครบรสมากเลยครับโอ้โหถ้าว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะการผมนี่กังวลมากอาจารย์เมื่อกี้ทำยังไงให้อาจารย์ดร.ปรัชญาเมธีเข้าให้ได้ผมพยายามอาจารย์เข้ามาไม่มีไลน์ขออาจารย์ตั้งไลน์เลยด่วนเลยตั้งไลน์เสร็จนิมนต์เข้ากลุ่มเลยจะได้ช่วยกันครับผมก็พยายามส่งลิงก์ให้ท่านคือพระอาจารย์ใช้เครื่องใหม่เปล่าเมื่อกี้เข้าไม่รู้ใจว่าใช้เครื่องใหม่น่าจะเป็นเครื่องใหม่ครับแต่ลิงก์เพราะว่าอันนี้ก็คือการพยายามสื่อบางครั้งเราก็ต้องอาศัยกันเรียกว่าลองไปเรื่อยๆไปยันบางทีมันก็นะครับบางครั้งคือที่จริงไม่ใช่อะไรยันท่านเคยเข้าบรรยายในรายการธรรมะเบาใจมาแล้วก็ใช้ได้อยู่ไปยันผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าพอเจอเหตุการณ์เราก็แก้กันไปครับน่าด้วยอำนาจธรรมะจัดสรรพยันทำให้ท่านสามารถได้เข้ามาเห็นตอนนี้เห็นไหมท่านลองใช้อีกเครื่องเก่าตอนนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมก็ยังเข้าไม่ได้อีกไปยันนะครับครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พระอาจารย์พระครูโสพลแล้วก็พระอาจารย์ไทยที่อยู่ในห้องไม่มีอะไรจะเสริมไหมครับเราจะถ้าไม่มีเสริมก็พระอาจารย์เราก็จะปิดรายการของเราตอนนี้ครับมีอะไรจะเสริมไหมครับอันนี้สงครับอาจารย์ผมอันนี้สงของการเทศมหาชาติอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าฟังเนี่ยต้องฟัง1 กันเนี่ยให้อะไรนะครับให้ครบแค่วันเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เราได้ฟังครบทั้ง1 กันในแค่คืนเดียวแล้วอาจารย์ไม่ได้นะครับ5-6 ชั่วโมงเองนะตั้งแต่ทศพรจนถึงนครซึ่งเพราะว่าถ้าที่ครูบาอาจารย์ไม่เทศเนาะเราก็ใช้อะไรนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมใช่ไหมครับซึ่งถือว่าครบนะครับวันนี้หรือว่าครบนะครับทีนี้ก็ที่แต่ละท่านแต่ละคนที่พอเสร็จแล้วอาจารย์ที่ว่าพอในพระเวสสันดรเนี่ยหลังจากสิ้นพระชนกันไปแล้วตายกันไปแล้วก็จะมีเกิดมาในชาติภพปัจจุบันก็อย่างที่ท่านอาจารย์ปรัชญาเมธีพูดไปแล้วบ้างก็คืออย่างตาชูชกนี่ก็มาเป็นปฏิวัติทัศน์อะไรเงี้ยอาจารย์ใช่ครับส่วนพระเวสสันดรก็มาเป็นพระพุทธเจ้านะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอาจารย์ก็พอดีเพิ่งพูดไปในรายการธรรมะปัจจัยเหมือนกันก็คือกันหาอาจารย์กันหากับชาลีเนี่ยมาเป็นพระราหุลนะอาจารย์ก็ใช่ชาลีกันใช่ชาลีนี่ผู้ชายก็เป็นพระราหุลส่วนกันหานี่เสียใจว่าพ่อไม่รักเอาตัวเองไปมอบให้ตาชูชกก็เลยขอไม่เกิดเป็นลูกในชาติภพต่อไปก็เลยไปเกิดเป็นนางอุบลวรรณาครับผมซึ่งนางอุบลวรรณาเทวีเนาะครับผมแล้วก็เป็นนางที่สวยงามมากอาจารย์มีผิวพรรณเหมือนดอกบัวแล้วก็สุดท้ายเพราะสวยบาดใจจึงต้องพ่อตัดสินใจให้ไปบวชซะเลยเป็นภิกษุณีเพราะว่าพระราชาจะมาขอไปเป็นมเหสีให้ไม่ได้เพราะหลายองค์เหลือเกินลูกคนเดียวครับผมครับอาจารย์พระครูมาแล้วครับส่วนมากแล้วนะถ้าเรามาดูนะครับอาจารย์ว่าในชาดกหรือว่าในไอที่เป็นเกี่ยวกับพวกอรรถคาถาพวกนี้ส่วนมากก็คือจะมีการสรุปเนาะสาธกอาจารย์ใช่ไหมครับสาธกว่าคนนั้นเป็นอย่างงู้นคนเป็นอย่างนี้ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาสรุปกันว่าเนี่ยครูคนนี้เนี่ยในชาติก่อนเป็นคนนี้แล้วก็ในชาติปัจจุบันเป็นใครอย่างเงี้ยก็คือในนครก็จะบอกนะเนาะตอนที่เขาว่าถ้าบ้านผมเนี่ยเขาจะมีการปืนโปรยข้าวตอกครับอาจารย์เรียกปืนฝนหาแก้วนะครับคือเข้าเมืองเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะต้องมีการโปรยข้าวตอกโปรยอะไรเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับพระเวสสันดรพร้อมด้วยคือเขาเรียกว่าช็อกกษัตริย์เนาะ6 กษัตริย์ก็มีพระเจ้าสัญชัยใช่ไหมครับกับ
พระแม่เนาะแล้วก็พิสันดรนะครับนางมัตสีแล้วก็กันหาชาดีเนี่ย6 คนเข้าเมืองเนี่ยจะต้องมีการฉลองมีการจัดยิ่งใหญ่อย่างนี้ครับคือที่บ้านผมนี่มันจะมีการเรียกว่านิมนต์พระเนี่ยก่อนกันสุดท้ายเนี่ยจะนิมนต์พระมาแล้วก็มีการโปรยข้าวตอกนะครับแล้วก็มีการเรียกฝนหาเกี่ยวเนี่ยฝนก็ตกลงมาซาฝนตกลงมาซาสวัสดอะไรประมาณนี้ครับอันประมาณเนี้ยภาคเหนือน่าจะประมาณนั้นนะพระอาจารย์สุพล แล้วก็ ภาคใต้ ผ มีไหม ล ค ห รั มา บ กรากไม้นี่พยันที่ว่าก็จัดในการเทศทั้งหมดเนี่ยโยมถือว่าเป็นมงคลเลยนะพยันนะเขาจะขอไปให้ลูกให้หลานได้กินกันกล้วยมั่งอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกลายเป็นว่าเหมือนกับเสกแล้วเรียบร้อยเป็นของที่ว่าเป็นมงคลกับชีวิตครับ ซึ่งถ้า พระอาจารย์สุพลนะครับที่ภาคเหนือมีไหมประมาณนี้ครับ ครับถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนี่ก็คงจะเกือบทุกวัดนะครับวัดใหญ่ๆต่างๆเขาก็จะจัดเป็นช่วงคืนเนี้ยแล้วก็นครกันสุดท้ายก็จะพอดีเลย ก็จะออกพรรษาพอดีก่อนนะครับหรือว่าตรงประเพณียี่เป่งนะครับก็จะจัดกันนะครับก็คล้ายๆกันครับซึ่งวันนี้เราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับของการเทศมหาชาตินะครับ4 ภาคกับอีก3 ชาตินะครับซึ่งถือว่าเป็นสร้างมิติใหม่นะครับที่พวกเราทางช่องธรรมะเป็นทีมก็พยายามที่จะจัดสรรรายการดีๆมาให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับซึ่งก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นนะครับมาหลังจากที่เสร็จงานแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่ออกพรรษาเสร็จพวกเราก็คงจะหาโอกาสมาคุยกันนะครับอาจารย์เนาะได้ปีหนึ่งครับก็ก่อนที่จะจบผมว่าเราจะน่าจะอนุโมทนาญาติโยมที่ทำบุญมาครับอาจารย์ว่าญาติโยมที่ทำบุญในวันนี้ก็มีที่ทำบุญก่อนๆก็มีนะครับอาจารย์ครับผมนิมนต์นะครับท่านจะมาหาหลวงพี่ครับนิมนต์ถ้ามีบัญชีก็นิมนต์เลยครับเดี๋ยวยังมีข้อมูลยังไม่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ครับว่าแล้วก็ญาติโยมนะครับที่รับทำบุญมากับงานเทศมหาชาติ4 ชาติ4 ภาคนะครับ3 ชาติหรือว่า3 แผ่นดินในครั้งนี้นะครับก็มีหลายท่านด้วยกันครับอาจารย์มีด้วยกันนะครับก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับก็มันจะมีอย่างวันก่อนๆนะครับเนาะมีพระอาจารย์จตุรงค์ครับพระอาจารย์จตุรงค์ก็ทำเนี่ยครับนะพระอาจารย์จตุรงค์นะครับแล้วก็มีวัดไทยไบตันครับพระอาจารย์นาทีแล้วก็มีโยมนะครับรัชดาพรมีดาบตำรวจชาญพิสุทธิ์นะครับปทุมใจโพแล้วก็มีคุณเอ็มออนครับอาจารย์เอ็มออนฟองศักดิ์คุณวลัยลักษณ์นะครับผลงามแล้วก็พระอาจารย์พระอาจารย์หลวงปู่เขียวครับพระครูสาธรสันติวัฒน์นะครับแล้วก็มีโยมชื่นใจอ่วมทองครับอาจารย์แล้วก็มีโยมสุธารัตน์ทองอินจันทร์แล้วก็มีคุณบนศักดิ์เกียรติชัยครับแล้วก็คุณอนุรัตน์ธรรมอัญญาครับอาจารย์อันนี้ก็เป็นที่รายชื่อที่เรารู้กันอยู่นะรายชื่อที่ตกหล่นไปยังไงโยมแจ้งมาในอินบ็อกซ์ของทำเป็นทีมด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ออกไปอนุโมทนาครับอาจารย์ครับครับมีข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนี่ก็วันที่24 ตุลาคมเนี่ยนะหลังจากออกพรรษาผมเองก็จะได้นำกฐินสามัคคีนะครับไปทอดถวายที่วัดบ้านเกิดนะครับถึงได้สร้างวัดไว้นะครับที่จังหวัดแพร่นะครับครับฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี2564นะครับก็กอง299 บาทนะครับเพื่อที่จะสร้างอุโบสถวิหารศาลาการประเรียน 3 in 1นะครับในวันอาทิตย์ที่24นะครับตุลาคม2564เวลา 9 นาฬิกานะครับที่วัดอินทปัญญารามนะครับบ้านกองฝ่ายตำบลบ้านปิ่นพลองจังหวัดแพร่นะครับโทรศัพท์ก็0833247984ครับนิมนต์ครับท่านอาจารย์พระครูอาจารย์สุนทรนะครับกฐินที่วัดเมื่อไหร่ครับอาจารย์บอกบุญโยมได้กฐินที่วัดเป็นกฐินของพระราชทานครับกฐินครับผมพระราชทานก็วันที่13 พฤศจิกายนครับก็เรียกว่าก็จำกัดผู้ที่จะเข้าร่วมด้วยพระอาจารย์เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดงอยู่ครับครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับครับส่วนร่วมทำบุญได้ครับแต่ว่าคงเข้าไปไม่ได้นะพระอาจารย์ครับผมส่วนที่วัดพระสิงห์นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนี่ก็เป็นวันที่6
นะครับ6พฤศจิกายนนะครับ6พฤศจิกายนนี้ก็กฐินพระราชทานนะครับที่วัดประสิงห์วรมหาวิหารนะครับตำบลประสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับฉะนั้นก็เชียงใหม่ของเราก็ยังอยู่ในมาตรการคุมเข้มอยู่นะครับซึ่งก็มีคัตเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นก็แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็ต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าจะได้รับเข็มที่2ที่3อะไรก็ตามนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ลำบากหน่อยนะครับนิมนต์ครับท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยก่อนที่เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็4 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ปิดรายการครับเนาะครับผมครับนะครับก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับนะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้มาเมตตาได้มาเทศนะครับเนาะตั้งแต่ภาคใต้ก่อนก็ได้ครับนะครับภาคใต้หรือว่าตั้งแต่เมืองยองนะครับเมืองยองก็คือพระอาจารย์บุญสมนะครับนะบุญญวัฒโนเนาะเมืองยองนะครับแล้วก็มาที่กันนวนาประเวศนะครับภาคกลางนะพระมหาสมเกียรตินะครับกิตติธโรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็มาภาคอีสานนะครับของพระอาจารย์นันทวัฒน์นะครับเนาะจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็พระอาจารย์เสานะครับจากเชียงตุงนะครับพระอาจารย์แล้วก็มาต่อมาก็คือเป็นพระอาจารย์อะไรครับพระอาจารย์กันพระอาจารย์สปปลาวเนาะพระอาจารย์เนาะสปปลาวนะครับแล้วก็กันนครแล้วก็พระอาจารย์นะครับดร.นะครับปรัชญ์อริยเมธีนะภาคใต้นะครับอาจารย์ที่ได้มาเทศในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยครับที่ได้มาเทศในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับธรรมะเป็นทีมแล้วก็ญาติโยมนะทุกท่านนะครับที่รับฟังเนาะธรรมะเป็นทีมของเราตั้งแต่ 5 โมงเย็นครับอาจารย์ครับจนถึงณปัจจุบันก็คือ5 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออยากจะนิมนต์พระอาจารย์สุนทรแล้วก็พระอาจารย์โสพลนะครับให้พรนะครับเนาะเอาเป็นสำเนียงภาคเหนือแล้วก็สำเนียงภาคใต้ก็ได้ครับให้ญาติโยมได้รับกุศลแล้วก็ในการเอาพรรษาด้วยครับเริ่มจากภาคเหนือก่อนนะครับมาเหนือแล้วลงใต้ครับอาจารย์ครับขอนิมนต์ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พระครูสุนทรก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมปิดรายการไปเลยนะครับนิมนต์นะครับอาจารย์ครับก็ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับได้เมตตาแสดงธรรมเทศน์5 ชาติให้โยมได้ฟังทั้ง4 ภาคและก็3 ชาติที่ได้ฟังวันนี้ผมกับอาตมานี่ก็เพิ่งครั้งแรกด้วยนะที่ได้ฟังติดตามมาตั้งแต่5 โมงเย็นนะมายังไม่ไปไหนเหมือนกันนะทั้งฟังอยู่หน้าจอติดตามตลอดแล้วก็ขอบคุณอนุโมทนาญาติโยมได้เป็นกำลังนะตั้งส่งแชร์ต่อด้วยนะเป็นการถวายกันเทศแล้วก็ส่งปัจจัยผ่านมาทางบัญชีด้วยนะส่วนหนึ่งอาตมาด้วยก็ทำทางส่วนติดถวายมาทางบัญชีแล้วก็ทำบุญโดยการแชร์ต่อวันนี้ย่อมที่จะตัดรายการธรรมะบ่ใจไปทาง3 ช่องนะให้เข้ามาอยู่ในรายการทำเป็นทีมนะเพื่อฟังเทศน์5 ชาติเพื่อจะเชิญชวนญาติโยมให้ได้มารวมฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังแต่ฟังแล้วก็จะได้มีความรู้สึกสบายอกสบายใจเป็นบุญเป็นกุศลนะก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ติดตามวันนี้เจ้าว่าไล่ตานยังมีอยู่หน้าจอเลยตอนนี้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเน้นว่าอย่างนั้นอยู่อาจารย์ประจันล่ามจากละนองเนี่ยพระครูวิมลกิจจาภรณ์นี่ก็ยังติดตามกันมาตลอดแล้วก็ขอบพระคุณด้วยครับแล้วก็ขออนุโมทนาให้ทุกท่านได้สำเร็จประโยชน์จากการได้ฟังพระธรรมเทศนาเทศน์มหาชาติเวสสันดรจากครูบาอาจารย์แต่ก็ถือว่านี่คือธรรมนาการจากทำเป็นทีมที่ตั้งใจให้ทานญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นรางวัลในการติดตามรายการทำเป็นทีมมาโดยตลอดก็ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยครับสาธุครับผมครับในนามของคณะกรรมการจัดงานนะครับเทศน์มหาชาตินะครับเวสสันดรชาดกนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับอนุโมทนากับพระมหาเถรานุเถระนะครับเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับพร้อมทั้งพระนักเทศน์ของเรานะครับที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญนะครับในการเผยแผ่นะครับฉะนั้นตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่5 โมงเป็นต้นมานะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ท่านบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ติดตามนะครับอย่างไม่ขาดสายนะครับฉะนั้นบุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายนะครับปรารถนาสิ่งหนึ่งนะครับประการใดอันเป็นไปโดยชอบนะครับประกอบด้วยธรรมะนะครับไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนะครับไม่ผิด
จารีตประเพณีก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นพันสำเร็จนะครับหากท่านทั้งหลายมีความทุกข์นะครับก็ขอให้พ้นจากความทุกข์นะครับหากท่านมีความสุขนะครับก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปนะครับฉะนั้นก็ในค่ำคืนนี้ก็ขอนำรายการพิเศษนะครับเทศเวสสันดรชาดกนะครับ4 ภาค 3 ชาตินะครับจากเป็นบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับหลับฝันดีนะครับมีเงินใช้นะครับไร้โรคาพยาธินะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยทุกท่านนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ขอกราบคำว่าธรรมะสวัสดีเข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดีภาวนาหาความสุขีสร้างบารมีไม่ให้มนมองทำใจเป็นกลางปล่อยวางในสิ่งยึดครองแจ่มใสในธรรมเรื่องร้องเมื่อแสงสีทองได้ส่องใจฝึกภาวนาหาความสุขเย็นกันเถิดนะนี้โลกสับสนมายากิเลสตัณหาพาให้วุ่นวายชีวิตเกิดมาไม่ช้าก็แก่เจ็บตายรีบหาความสุขทางใจฝึกกันเอาไว้จะได้ปล่อยวางทุกลมหายใจเข้าออกบอกใจให้รู้ชีวิตเหลืออยู่ทำดีมากพอหรือยังทบทวนผ่านมากี่คราที่เคยพลาดพลั้งกี่คราวที่หวังสมดังใจไม่บังไหมเข้าวัดฟังธรรมน้อมนำจิตใจให้ใสเย็นทุกอย่างที่มีและที่เป็นสร้างความลำเค็ญให้แค่ไหนไม่นานก็หายสุดท้ายก็แค่เชื้อไฟมั่นคงนั้นคือความตายความหมายแห่งสัจธรรม